ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็มีเมมเบอร์ของเรามาไลฟ์ด้วยคนหนึ่งนะครับคือหมอเพียวนั่นเองนะค่ะสวัสดีเดี๋ยวเราค่ะเดี๋ยวเรารอคนมาสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยเริ่มคุยนะวันนี้ก็คงจะลองคุยในสิ่งที่ปกติเราไม่ค่อยรู้เรื่องนะเรื่องสุขภาพช่องปากเรื่องฟันอะไรพวกเนี้ยเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วทันตแพทย์เขาทำอะไรบ้างเรียนยังไงมีกี่สายอะไรพวกเนี้ยเนาะถ้าใครอยากจะเรียนก็เดี๋ยวได้รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างโอเคได้ค่ะนี่ วันนี้เราก็สามารถที่จะดูในจอได้ด้วยว่าเฮ้ยมันมีคนส่งคำถามอะไรมาเดี๋ยวเราก็จะเลือกเฉพาะคำถามที่ดูแล้วมันน่าสนใจนะครับอ่านี่แหละเป็นไงบ้างวันนี้ตีแบดเสร็จสนุกไหมครับสนุกค่ะชนะอยู่แล้วก็บอกเขาว่ามีธุระขอไปก่อนนะอ๋อนึกว่าบอกเขาว่าเดี๋ยวคราวหน้าพยายามใหม่นะยังไม่เก่งพอที่จะชนะเราได้อะไรเงี้ย ชนะอยู่ค่ะเออแต่ถ้าชเกิดนะ2ครั้งติดอะใครที่ไม่รู้นะครับคือที่สนามแบดของคุณเพียวเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือในสนามแบดเนี่ยแทนที่ปกติคนเราไปก็มีสนามแบดเป็นคอร์ตแบดหลายๆอันมีอาจจะมีร้านน้ำมีห้องน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สนามแบดของที่คุณเพียวเตรียมเนี่ยมันมีห้องทำฟันอยู่ข้างในมีโรงพยาบาลอยู่ข้างในด้วยเจ๋งเปล่า ใช่ไปตีแบดได้ใช่ทำฟันพอดีเลยแทนที่ปกติในโรงพยาบาลจะมีสนามแบดนี่ในสนามแบดมีโรงพยาบาลไม่เคยเจอละสิบังเอิญเป็นโรงพยาบาลพิเศษที่ต้องมีกิจกรรมให้ผู้ป่วยช่วยในการฝึกตัวเองก็เลยมีสนามกีฬามีสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยให้อยู่ทำกิจกรรมค่ะทำโอเคกิจกรรมบำบัดดีแล้วงั้นตอนนี้คนก็มากันพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษซึ่งเป็นเมมเบอร์ของเราด้วยนะครับก็อยากจะให้คุณเพียวแนะนำตัวเองหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่ในตอนนี้อะนะครับอ๋อเป็นทันตแพทย์ค่ะตอนนี้รับราชการอยู่โรงพยาบาลรัฐบาลในสมุทรปราการเนี่ยแหละค่ะเป็นในเครือกรมจิตกรมสุขภาพจิตแล้วก็มีทำเอกชนบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นอาจารย์พิเศษมหาลัยทางภาคอีสานค่ะอืมภาคอีสานนี่มีมหาวิทยาลัยทันตแพทย์เยอะไหมครับ เท่าที่ทราบมีขอนแก่นสุรานารีค่ะใช่มี2ที่ก็ทำงานน่าจะทำงานหลายงานเลยเนาะทั้งทำงานตัวเองด้วยงานโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็เป็นอาจารย์ภาคอีสานอ๋อใช่ค่ะเพิ่งได้รับเชิญกลับไปเป็นอาจารย์อืมเพราะเขาดีขาดทันตแพทย์ สำหรับเป็นแนะนำตัวก่อนเป็นทันตแพทย์จบปโททันตกรรมสำหรับเด็กค่ะก็เลยได้ไปสอนท่านสาขาทันตกรรมสำหรับเด็กค่ะแล้วทันตกรรมสำหรับเด็กเนี่ยมันเรียนต่างจากทันตกรรมปกติยังไงครับก็คือตอนแรกเราจะต้องเรียน6ปีก่อนแล้วก็ค้นหาว่าเราชอบสาขาไหนแล้วเราก็หรือไม่ชอบก็ค่อยๆตัดช้อยส์ออกว่าสาขาไหนเราทำได้ดีเราชอบมีความสุขอะไรเงี้ยเราก็ค่อยไปสอบเข้าซึ่งถ้าจะสอบเข้าของทันตกรรมอะค่ะก็จะต้องสอบข้อเขียนแล้วก็มีใบ recommend แล้วก็สอบสัมภาษณ์ค่ะแล้วก็บางบางคณะเขาก็จะมีให้สอบปฏิบัติด้วย อันนี้คือต้องเรียนเพิ่มกี่ปีครับเอ่ถ้าสาขาทางธนตกรรมก็จะแบ่งเป็น PG PG สานก็คือ Postgrad เรียน1ปีอันนั้นก็จะเป็นแบบ practice ของเพียวจบปโทก็จะเรียนขั้นต่ำ2ปีก็ต้องทำวิจัยแล้วก็เอ่อทำคนไข้ร่วมด้วยแล้วก็ resident ค่ะแล้วก็มีปอย่างงี้เอกด้วยอย่างงี้หมายความใช่ว่าถ้ามีขั้นต่ำมันก็ต้องมีขั้นสูงสิครับถ้าขั้นต่ำ2ปีขั้นใช่สูงนี่คือ10ปีไหมครับขั้นต่ำขั้นสูงคือ4ปีก็คือ maxillofacial ค่ะตอนนี้เรียน4ปีอาโอศัลเคยกรรมก็คือ ช่องปากทางทันตแพทย์นี่มีใช้ทุนเหมือนแพทย์ธรรมดาไหมครับมีค่ะเดี๋ยวใช้3ปีทุนเหมือนกันไหม3ปีก่อนใช่ ใช่อันนี้ค่ะไปใช้ทุน3ปีก่อนที่ไหนครับใช้ทุนอยู่ที่ชัยภูมิค่ะชัยภูมิใช่เป็นค่ะเป็นสถานที่ที่เอาไว้ต่อสู้กับคนอื่นนะเอาไว้รบตามชื่อเลยใช่ไหมครับมันเป็นจังหวัดที่แบบเป็นชัยภูมิอะคือเอาไว้มีชัยสำหรับเวลาที่ต่อสู้กับคนอื่นอันนี้เราในทางทันตกรรมเราเจออย่างงั้นไหมครับคือคนไข้เนี่ยมันโหดสลัดมากเลยเราต้องแบบต่อสู้กับเขาทั้งวันทั้งคืน ไม่คนไข้น่ารักมีเยอะอยู่ค่ะคนไข้น่ารักนะครับไม่ใช่เป็นคนไข้นักรบเนาะอันนั้นก็โอเคใช่ค่ะ
แล้วใช้ทุนที่นั่นน่ะ3ปีแล้วก็กลับมาเรียนปริญญาโททางด้านของทันตกรรมเด็กเนี่ยนะครับใช่ค่ะก็เอาทุนที่โรงพยาบาลตอนที่อยู่ชัยภูมิไปแล้วก็ค่อยย้ายเข้ามาใกล้กรุงเทพมากขึ้นค่ะทำไมถึงเลือกทันตกรรมเด็กครับชอบตั้งแต่ตอนเรียนแล้วว่าเป็นภาคเหมือนที่คณะจบมศวด้วยปตรีก็คืออาจารย์ใจดีแล้วก็เหมือนภาคทันตกรรมสำหรับเด็กในมศวนะคะเป็นภาคทันตกรรมที่สบายอาจารย์น่ารักอาจารย์ใจดีเราไม่ต้องแบบมานั่ง manage คนไข้เองใช่ ก็คือเราขาด requirement อันไหนขาดงานอันไหนเราก็จะต้องไปลงไว้เดี๋ยวเขาก็จะหาคนไข้มาฟิลให้เราเราไม่ต้องไปโทรนัดคนไข้เองหรือบริหารตารางเองแล้วอืพอจบมมาเราก็มาได้ใช้ทุนที่ชัยภูมิแล้วเขาก็มีเวรให้เราอะทำเด็กแล้วก็ทำรักษารากฟันเด็กอะไรอย่างงี้แล้วทำไปทำมาก็รู้สึกว่าเราทำได้ดีแล้วก็ชอบแล้วก็อืมประทับใจอันหนึ่งก็คือผู้ปกครองอะเขาบอกว่าเขาพาเด็กไปทำฟันที่คลินิกแล้วพอผ่านคลินิกอะเขาเด็กร้องแล้วพอมาทำกับเราแล้วหลังจากทำกับเราอะเขาก็ดีขึ้นเขาก็อยากจะกลับมาอาทำฟันเขาไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกมันก็คงเป็นทางที่ใช่สำหรับเราแล้วการที่เหมือนเป็น challenge หนึ่งด้วยว่าการที่ทำให้เด็กคนหนึ่งอะหายกลัวฟันหายกลัวการทำฟันน่ะมันเป็นความสุขเป็นความอิ่มเอมในใจว่าเฮ้ยฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อดีเลยดีเลยเดี๋ยวคุณเพียวปรับกล้องลงนิดหนึ่งเหมือนตอนนี้เรากำลังจะดำน้ำอยู่ เอออันนี้ตลกดีแต่ว่าดีนะครับคือก็อย่างที่เขาบอกนะถ้าเราอยู่กับเด็กเราก็จะเป็นเด็กได้เหมือนกันนะถ้าเราอยู่กับคนแก่เราก็จะแก่ไปเหมือนแก่ไปพร้อมกับคนไข้นั่นแหละดังนั้นถ้าเราอยู่กับคนที่เขายังมีไฟยังเป็นเด็กอยู่เนี่ยเราอาจจะทำให้ชีวิตของเรามันโอเคอยู่ตลอดเวลามีความรู้ว่าเด็กสมัยนี้เขาต้องการอะไรเนาะจะไม่เหมือนกับผู้ใหญ่อยู่ไปนานๆเราก็ลืมว่าเด็กเขาคิดยังไงบ้างบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจเขาอะเนาะแต่ดีแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่สงสัยคือปกติเนี่ยทันตกรรมผู้ใหญ่อะ ตอนเราไปหาหมอฟันมันก็มีหลายทางเลยมีหมอจัดฟันใช่ไหมรักษารากฟัน maxillofacial อะไรต่างๆมากมายoral pathology แล้วหมอฟันเด็กเนี่ยมันต้องแยกอย่างนั้นด้วยไหมหรือมันคนเดียวดูทุกอย่างเลยก็หมอฟันเด็กก็จะทำเด็กได้จริงๆเราเรียน6ปีอะสามารถทำได้ทุกงานใช่ค่ะทำผ่าฟันคุดศัลยกรรมช่องปากแต่พอไปเรียนต่อเราก็สามารถทำเคสที่ advance ได้อย่างเช่นเด็กพิเศษเด็กเล็กมากที่ไม่ให้ความร่วมมืออาจจะต้องดอืมยามทำหรือว่าดม Nitrous อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถไปทำตรงนี้ได้ เด็กเล็กมากนี่เล็กแค่ไหนครับถึงว่าต้องมาปรึกษาหมอฟันเพราะฟันตอนแรกเกิดมันก็ยังไม่งอกเลยเนี่ยก็จริงๆ ถ้าตามแนวทางตอนนี้ก็คือให้ตรวจฟันตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นช้าสุดไม่เกิน1ปีให้พบทันตแพทย์แล้วก็ทันตแพทย์ก็จะประเมินความเสี่ยงในการเกิดฟันผุแนะนำการดูแลสุขภาพช่องปากการรับประทานอาหารแล้วก็ช่วงเวลาในการเลิกนมขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอืมแต่ละช่วงจะต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นไกด์ไลน์ในแต่ละช่วงวัยแล้วทางทันตแพทย์เด็กเนี่ยมีคำแนะนำในการเลิกนมขวดยังไงครับคือมันควรจะเลิกเมื่อไหร่แล้วดูดนมจนานๆแล้วริงฟันมันจะหย่นเหมือนที่เขาบอกกันจริงเปล่าครับๆอันนี้ก็เพิ่งเจอมาก็คือจริงๆแล้วเราต้องเลิก1ขวบช้าสุด1ปี6เดือนค่ะ ก็คือวิธีการเลิกก็จะมีหลายแบบอย่างเช่นหักดิบเลยเท่าที่สอบถามผู้ปกครองบางคนก็จะแบบเลิกแต่เด็กจะงอแงมากสุด2อาทิตย์แต่เท่าที่ถามส่วนใหญ่2-3วันเขาก็จะเลิกก็คือมันก็ต้องอยู่ที่ใจผู้ปกครองด้วยว่าพร้อมที่จะเลิกหรือเปล่าก็แต่ก็ถ้าเลิกไม่ได้จริงๆก็ขอให้แปรงฟันไม่ให้หลับคาขวดอะไรอย่างงี้เพราะว่าการที่เด็กดูดนมแล้วก็หลับคาขวดจะทำให้เกิดฟันผุมากกว่าค่ะ อย่างที่เด็กหลายคนบางคน2ขวบ3ขวบก็จะเหลือแค่รากฟันแล้วตรงฟันหน้าบนซี่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักเด็กก็จะกินข้าวยากลำบากเป็นหนองขึ้นมาอืม อย่างนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับเด็กเนี่ยควรจะมีการแปรงฟันหรือทำความสะอาดช่องปากตั้งแต่ครั้งแรกที่เกิดมาเลยหรือเปล่าครับแบบนั้นเลยไหมหอ่ารือต้องรอจนฝึกได้เอา กระทั่งเขาดูดนมก่อนก็คือให้ฝึกให้เขาชินในช่องปากก่อนก็ได้อย่างเช่นตอนที่เกิดมาแรกๆอาจจะใช้ผ้าก๊อซ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือผ้าอ้อมชุบน้ำอุ่นๆเช็ดรอบช่องปากตอนที่ฟันยังไม่ขึ้นพอฟันขึ้นแล้วอะค่ะฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นก็เริ่มแปรงได้โดยเราก็จะใช้ยาสีฟัน1,000 ppm บีบเท่ากับเม็ดข้าวสารนิดเดียวแล้วก็จับนอนแปรงแปรงแป๊บเดียวนับ1แค่นั้นนับ2แล้วก็เช็ดฟองออกเสร็จนะยาสีฟันนี่เราก็คือของค่อยเข้านวด ของเด็กทั่วไปหรือของผู้ใหญ่ได้ครับของเด็กส่วนใหญ่ที่จะให้ใช้ก็คือเริ่มต้นที่1,000 ppm แต่ถ้า6ปีขึ้นไปแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ก็จะเริ่มใช้ 1,500 ppm แต่ถ้าในเด็กอายุ6เดือนถึง6ปีอะค่ะก็จะต้องประเมินความเสี่ยงในการเกิดฟันผุก่อนว่าถ้าเสี่ยงสูงมากก็จะใช้ 1,500 ppm ร่วมด้วยทันตแพทย์ก็จะเป็นคนแนะนำเอไอ้ งว่า ppm นี่มันดูตรงค่อยๆ ไหนของหลอดยาครับมันเขียนไว้ไหมมีค่ะข้างกล่องเลยข้างอ๋กล่องยาสีฟันอ ว่าจะเขียนหรือว่าอยู่ที่ตัวหลอดยาสีฟันว่า1,000 ppm หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนสมัยผมเด็กๆอะมันจะมียาสีฟันเด็กกับยาสีฟันผู้ใหญ่พอเป็นยาสีฟันเด็กมันจะมีรสชาติอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนผมเป็นเด็กนะบอกเลยว่าผมไม่เคยอ่านคำว่า ppm ไม่เคยดูเลยว่ามันมี ppm เคยดูแต่ว่ามีรูปยีราฟรูปตัวอะไรเงี้ยแล้วแทนที่จะเอามาแปรงฟันเราก็จะเอามันมากินใช่อาผู้ปกครองส่วนใหญ่ที่ไม่แปรงฟันเพราะว่ากลัวลูกกลืนยาสีฟันเราถึงใช้ปริมาณเล็กมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างเม็ดข้าวสารหรือว่าถ้า3ขวบถึง6ขวบก็จะเท่ากับความกว้างของยาสีของแปรงสีฟันแล้วก็เช็ดฟองเอาแปรงเราจะแปรงแห้งแปรงเสร็จแล้วก็เช็ดฟองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะไม่กลืน อาสีฟันครับเพราะเด็กๆผมไม่เคยกลัวการกลืนยาสีฟันเลยนะผมกลืนมันลงไปเลยก็ได้ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยบางอาจจะไปฟังหรือได้ยินอะไรมาว่าอาจจะมีพิษเป็นอะไรอย่างงี้โทษต่อร่างกายซึ่งจริงๆการเกิด toxicity dose อะค่ะเกิดได้ยากมากเด็กต้องกลืนฟลูออไรด์ทั้งหลอดเลยยาสีฟันทั้งหลอดเพราะว่าถ้าคำนวณก็คือ PTD probability toxic dose ก็คือ50คูณน้ำหนักตัวอันนั้นอืก็จะทำมให้เกิด toxic โดยอาการเริ่มแรกก็จะเริ่มปวดท้องท้องเสียวิงเวียนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอใช่า ไหนๆก็พูดถึงเรื่องฟลูอไรด์เราก็ได้ยินมาว่าคุณพีโอเนี่ยทำเรื่องฟลูอไรด์มาตั้งแต่ยังเป็นทันตแพทย์ตัวน้อยอยู่เลยนะครับคือน่าจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มากกว่าทันตแพทย์คนอื่นเสียด้วยซ้ำไปงั้นเราก็ถามเสียเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันชอบมีคนเอาเรื่องฟลูอไรด์มาพูดว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ส่วนสมัยผมเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันควรจะต้องใช้แล้วไปหาหมอฟันทีไรเนี่ยเขาก็จะมีการเคลือบฟลูอไรด์ให้ในตอนที่เราทำฟันเสร็จอย่างเงี้ยหรือบางทีก็แบบมีฟลูอไรด์หลอดแบบเข้มข้นเอามา ให้ใช้ที่บ้านด้วยเกิดกรณีแบบบางทีเสียวฟันก็เอาเนี่ยมาทาอะไรเงี้ยคุณเปี๊ยกเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องฟลูออไรด์จริงๆฟลูออไรด์อะค่ะมันมีประโยชน์ในการส่งเสริมการคืนกลับแร่ธาตุที่ผิวฟันป้องกันฟันผุได้อย่างแบบว่ามีหลักฐานแบบชัดเจนมากว่ามีแล้วเขาใช้กันมานานมากตั้งแต่เกือบ 50-60ประมาณนี้อะค่ะหลายปีมากแล้วเขาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมามีทั้ง Fluoride ถ้าในธนตกรรมอะก็จะมี Fluoride Varnish ที่จะใช้เป็นแบบป้ายๆในช่องปากมันก็จะเหนียวนิดหนึ่งแล้วก็ Fluoride Gel แล้วก็มีอันล่าสุดก็คือ Silverdamine Fluoride แต่อันเนี้ยจะทาแล้วฟันจะสีดำอันนี้จะยับยั้งฟันผุได้ที่ชั้นเนื้อฟันค่ะ ใช่ถ้าจะใช้ในทันตกรรมผู้สูงอายุก็ได้ในผู้ป่วยติดเตียงถ้า SDF อะค่ะอืใช่มเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่สะดวกมาทำฟันหรือเด็กเล็กที่ยังไม่ให้ความร่วมมือเราก็จะทา Fluoride SDF ไปก่อนเพื่อชะลอการหยุดผุเมื่อเด็กพร้อมเราก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็นอุดฟันหรืออะไรอย่างงี้แต่ข้อเสียของ SDF ก็คือผู้ป่วยต้องไม่มีการแพ้โลหะด้วยแล้วก็ฟลูออไรด์ที่ใช้ทางบ้าน Home Use ก็จะเป็นยาสีฟันแล้วก็น้ำยาบ้วนปากที่มีฟลูออไรด์อย่างเงี้ยค่ะแล้วที่เขาบอกว่าใช้ทาเสียวฟันเนี่ยมันไอ้ตัวฟลูอไรด์เหมือนกันไหมครับใช่เพราะว่าตัวเองก็เคยเป็นคนแปอารงฟันแรงแต่ผมก็เคแล้วก็ ยใช้เหมือนกัน ใช้ป้ายตอนอืมกลางคืนแปรงฟันเสร็จแล้วก็ทาตรงบริเวณที่เสียวแล้วก็นอนทิ้งไว้ตื่นมาก็ดีขึ้นค่ะก็เพราะทีนี้มันก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็น่ายังมีอยู่คือการแปรงฟันแห้งที่แบบแปรงแล้วไม่ต้องบ้วนน้ำนะคืออันเนี้ยเหตุผลของเขาคือเพื่อที่จะให้ฟลูอไรด์ในยาสีฟันมันเกาะอยู่ที่ฟันอย่างงั้นหรือเปล่าครับหรืใช่อเพื่อค่ะให้อะไรอื่นค้างอยู่ในช่องปากให้นานที่สุด
ใช่อาคือถ้าใครไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนว่าแปรงฟันแห้งคือการที่เราแปรงฟันโดยไม่ต้องบ้วนน้ำอะพูดง่ายๆนะแปรงฟันเสร็จแล้วก็อือเอาไอ้งั้นน่ะบ้วนน้ำลายแทนให้มันค้างเออหรือส่วนหนึ่งนะแนะนำว่าบ้วนก็ได้ค่ะประมาณ5-10ซีซีก็คือประมาณ1อุ้งมือถ้าจะบ้วนจอืริงม ๆก็ได้ประมาณนี้แต่คือผมเคยทำแล้วมีปัญหาแล้วก็เลยเลิกทำไปเพราะว่าการที่ยาสีฟันมันค้างอยู่ข้างในเนี่ยบางทีมันทำให้เกิดการระคายเคืองพวกตรงเยื่อบุในช่องปากเราก็เลยไม่ทำหลังคือลองเปลี่ยนยาสีฟันมา2-3ยี่ห้อมันก็เหมือนเดิมก็เลยไม่ต้องสนใจเราแปรงทำปกติเรานี่แหละง่ายดีเนาะก็หลังแปรงฟันอย่าเพิ่งทานอะไร30นาทีก็ได้ค่ะอาปกติก็ไม่ได้ทานอะไรหลังจากที่เราแปรงไปอยู่แล้ว จริงๆแปรงมันก็ไม่ควรจะทานอะไรเนาะเพราะว่าอย่างคนที่อย่างตรงๆเลยแบบพวกที่กินกาแฟหรือชาหรืออะไรที่มันมีสีทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำว่าถ้าหลังแปรงฟันอย่าเพิ่งไปกินอันนี้มันเกี่ยวข้องกับการที่เราไปขูดผิวฟันออกโดยการแปรงฟันแล้วไอ้พวกนี้มันจะเข้าไปติดง่ายขึ้นลึกขึ้นอย่างงี้หรือเปล่าครับไม่เกี่ยวค่ะการกินชากาแฟหรืออาหารบางอย่างพวกเหล็กหรือ Folate มันจะทำให้เกิดถ้าสังเกตดีๆบางคนก็จะมีคราบ Black stain คราบสีดำติดอยู่ที่ฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็มาให้ทันตแพทย์ช่วยขัดออกหรือขูดออกก็ได้ก็จะไม่ทำให้ผิวฟันสึกเพราะว่าเราก็สามารถแยกได้ว่าอันไหนคือหินปูนอันไหนคือฟันผุอันไหนคือคราบ stain หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอือย่างงี้แปลว่าถ้าเราแปรงฟันเสร็จเราก็กินเลยได้ครับมันมีปัญหาอะไรไหมถ้าประมาณกินเข้าไปหลังแปรง30ฟันนาทีถ้ากินก่อนหน้าอยาก30ให้ นาทีมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้ากินก่อนก็คืออุ๊ยย้อนไปไกลเลยอ่ากลไกการเกิดฟันผุอะค่ะมันเกิดจากในสภาพที่ช่องปากเราเป็นกรดแล้วแบคทีเรียสามารถปล่อย toxin ออกมาปล่อยสารปล่อยกรดได้ที่ pH 5.5ที่จะทำให้เกิดฟันผุได้แล้วการที่เรากินตลอดเวลาอะค่ะในน้ำลายเราอะจะมีหน้าที่เป็นบัฟเฟอร์ก็อืคือทำให้มเป็นกลางการที่เรากิน แล้วไปแปรงเลยน้ำลายยังระบบบัฟเฟอร์เราก็ยังจะไม่ถึงปากเรายังเป็นกรดอยู่อะค่ะมันก็เลยทำให้แปรงฟันแล้วมันอาจจะทำให้เสียฟันก่อนอาจจะต้องรอก่อนให้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่อยแปรงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อืไม่อยากมให้ทานจุกจิกระหว่างวันเพราะว่า ถ้าผู้ปกครองบางคนพาไปพบทันตกรรมสอนเด็กก็จะถาม Career List อันหนึ่งประเมินความเสี่ยงว่าไม่ทราบว่าทานขนมระหว่างมื้ออาหารกี่ครั้งต่อวันถ้ามากกว่า2ครั้งอันนี้ก็คือเสี่ยงสูงก็เราก็จะให้ควบคุมให้อยู่ในช่วงมื้ออาหารน่ะค่ะเพราะว่าอืการมทานตลอดเวลาปากก็จะเป็นกรดทำให้เกิดฟันผุได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋ออือันนี้ขอย้อนไปม เรื่องฟลูออไรด์นิดหนึ่งเพราะว่าในทางการแพทย์จริงๆมันจะมีภาวะอ่า Fluorosis fluorosis นี่คืออันหนึ่งแล้วก็ fluoride toxicity อีกอันหนึ่ง fluorosis เนี่ยสำหรับทันตแพทย์เนี่ยมันเป็นยังไงที่ฟันมันจะมีจุดๆอะไรฟัสักอย่างขนกดอะาวๆนะใชอา ่แบ่งเป็นมันแยก3ระดับมันแยกจากฟันผุยังไงเพราะว่าสมัยผมเด็กๆอะผมเคยจำได้เวลาไปหาหมอเนี่ยหมอเขาจะบอกว่าเนี่ยไอ้น้องไอ้ฟันตรงเนี้ยมันขาวๆแล้วมันเป็นการเริ่มผุนิดๆแล้วซึ่งเราแบบตอนนั้นเราก็เด็กเราก็แบบไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไรแต่พอไปอ่านเพิ่มขึ้นตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยประมาณสัก10กว่าขวบก็ไม่เด็กแล้วโตแล้วยังถือว่าเป็นวัยรุ่นแล้วเราก็ไปอ่านเรื่อง fluorosis ในวารสารทางการแพทย์เขาบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นจุดขาวๆเหมือนกันเราก็เลยสงสัยมาจนถึงตอนเนี้ยว่าไอ้จุดขาวที่เกิดจากฟันเริ่มผุกับไอ้จุดขาวที่เกิด fluorosis อะมันแยกกันได้ไหมแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแยกได้ค่ะก็คือฟันเริ่มผุมันจะเป็น white spot lesion ก็คือรอยโรคขาวขุ่นจะคล้ายๆ fluorosis แต่เราจะแยกด้วยการเป่าแห้งใช่ถ้าเป่าแห้งแล้วมันขึ้นเงาก็จะเป็น fluorosis หรือว่าเอ่ออันเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดฟันผุได้ง่ายขึ้นทั้ง2องอันใช่ white spot lesion ด้วยค่ะ หมายความว่าถ้าเรามีจุดสีขาวอยู่ที่ฟันแล้วเราเป่าจนฟันตรงนั้นมันแห้งมากแล้วไอ้จุดขาวๆมันเงาก็จะเป็นฟลูอไรด์เกินแต่ถ้าใชมัน่ไม่เงาก็แปลว่าน่าจะเป็นฟันผุเริ่มต้นอย่างงี้เปล่าครับใช่ค่ะแต่เราก็ต้องซักประวัติด้วยว่าเอ่เขาอยู่ในพื้นที่ที่มีฟลูอไรด์น้ำในฟลูอไรด์เยอะหรือเปล่าอใช่าแต่ปกติในเมืองไทยไม่ค่อยจะมีน้ำดื่มในฟลูอไรด์
ใช่ อืมอย่างงี้ถ้าเกิดว่าเราเอาฟลูออไรด์มาทาที่ฟันเยอะๆมันจะเกิด fluorosis ได้ไหมครับหรือไม่เกิดมันต้องกินต้องกินเข้าไปแบบใช่ค่ะกินเยอะมากอย่างที่บอกว่า property dose toxic dose มันก็คือ50คูณน้ำหนักตัวที่จะทำให้เกิดความเป็นพิษต่อร่างกายได้อืม อย่างนี้เท่าที่เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกคนทั่วไปเลยนะครับว่าเราไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดพิษจากฟลูออไรด์ใดๆทั้งสิ้นเพราะโอกาสที่การเกิดมันเนี่ยยากมากยากมากๆเลยยกเว้นว่าคุณจะเอาหลอดฟลูออไรด์มาแล้วก็บีบเข้าปากเทกินเข้าไปทั้งอันนั้นน่ะมันถึงจะเกิดนะถ้าเกิดว่ากรณีทั่วไปที่กลัวเรื่องฟลูออไรด์ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้เสริมเรื่องฟลูออไรด์ในทางการแพทย์ให้ฟังอันหนึ่งซึ่งอันนั้นยังไม่เกี่ยวกับหมอฟันเลยคือมันมียาฆ่าเชื้อราตัวหนึ่งชื่อว่า Voriconazole ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าบางคนกินแล้วจะเกิดภาวะ Fluoride Toxicity ได้เราจะเรียกว่า Periostosis คือถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราก็คือจะมีการปวดกระดูกปวดทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็ถ้าไปเอกซเรย์กระดูกเนี่ย ลักษณะของผิวกระดูกตรงส่วนที่มันอยู่รอบนอกเนี่ยมันจะมีเส้นๆขึ้นมางอกๆขึ้นมาเหมือนเป็นมะเร็งกระดูกแต่มันไม่ใช่นะครับเรียกว่าเป็น sunburst pattern พวกนี้แล้วก็ถ้าตรวจเลือดจะเจอเอนไซม์ตับตัวหนึ่งสูงก็คือเอนไซม์ alkaline phosphatase หรือ ALP ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเอนไซม์ของตับอย่างเดียวแต่ว่ามันมาจากกระดูกก็ได้นะครับในคนที่กิน Voriconazole จนกระทั่งมีอาการปวดกระดูกเนี่ยวิธีในการแก้คือหยุดมันเสียเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่น แล้วอาการปวดก็จะดีขึ้นในเวลา2วันถ้าเกิดว่าอยากจะยืนยันว่าใช่ตัวนี้จริงหรือเปล่าให้ตรวจฟลูออไรด์ในเลือดมันจะสูงนะครับบางคนไม่รู้จักตัวนี้มาก่อนแล้วก็ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไรแต่ว่างานที่ผมทำอะใช้ตัวนี้ประจำเลยเราก็เลยรู้ว่ามันทำให้เกิดได้ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นหมอทั่วไปที่มีโอกาสได้ใช้ยาตัวนี้นะก็ระวังภาวะนี้ไว้ด้วยส่วนใหญ่หมอเด็กๆเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ว่ามันคือไอ้ยาตัวนี้ก็จะไปหามะเร็งกระดูกหาอะไรไปทั่วเพราะว่าเอกซเรย์มาแล้วมันเหมือนมะเร็งกระดูกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็งงกันใหญ่เราก็นั่นแหละบอกให้รู้เรื่องทีนี้เราลองดูคุณเพี้ยววันก่อนบอกว่าเคยโดนเด็กกัดใช่ไหมใช่เอค่ะออันนี้เราไปแกล้งเด็กเขายังไงหรือว่าเด็กเขาแกล้งเราหรือยังไงครับอ่าไม่ได้แกล้งค่ะกำลังจะสอนแปรงฟันจับเด็กเขาก็นอนแปรงงับเลยใช่กำลังเอามือเข้าปุ๊บงับลงมาเลยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้เขาคลายออกบังเอิญเด็กที่สอนผู้ปกครองด้วยอะเขาเป็นเด็กพิเศษก็คือสื่อสารยากนิดหนึ่งก็ต้องรอเขาปล่อยอืออกมใช่ค่ะอืมนิ้วบวม แล้วทำยังไงครับมันเป็นแผลไหมหรือมันแค่ไม่เป็นแผลแค่บวมอย่างเดียวนิ้วบวมอยู่เฉยๆค่ะตอนแรกชาอาตอนนี้ก็คือตอนหลังก็ตอนเย็นก็ไปทำคลินิกแล้วก็เจอเคสยากใช้แบบข้อมือเยอะนิ้วเยอะแล้วเป็นข้างขวาด้วยก็เลยแบบกลางคืนเริ่มปวดอ่าโดนบ่อยไหมครับเด็กกัดเนี่ย ในชีวิตนี้2-3ครั้งแล้วแต่ถ้าเป็นหมอเด็กก็น่าจะอาจจะต้องมากกว่านี้เขามีวิธีในการป้องกันยังไงไม่ให้เด็กมันกัดโดนเราก็เขาจะมีเครื่องมือเมาส์แกะเหมือนคอาล้ายๆเก้าอี้อันนั้นน่ะช่วยก็คือตอนที่กัดอะก็ไปบอกพี่หัวหน้า ฝ่ายว่าพี่ว่าโดนเด็กกัดอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เลยบอกว่าวันหลังอย่าเอามือเข้าไปในปากเราให้ครับไว้ตรงแถว vestibule ก่อนแล้วก็เอาเมาส์แกะอะเข้าไปแล้วก็ค่อยตรวจหรือว่าสอนแปรงฟันแต่เราก็อยากแบบรับรู้ความรู้สึกของผู้ปกครองด้วยส่วนหนึ่งว่าเขาแปลงยากจริงไหมในเด็กพิเศษซึ่งก็ยากจริงจะไปให้เขาแปลอางได้100%แบบเด็กปกติทั่วไปก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าตัวเราที่ไปสอนเขายังยากอยู่เลยจะไปให้เขา100%มันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อืมนึกว่าหัวหน้าจะบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปกัดเด็กกลับเองนี่เด็กกัดมาอื้อฮือเราต้องกัดตอบนะครับจะบอกว่าจริงๆอะถ้าคนกัดเนี่ยมันอันตรายกว่าสัตว์กัดเยอะเลยนะ คือเชื้อโรคในปากคนเรานี่แบบมันเยอะกว่าสัตว์เยอะจนบางคนจะบอกว่าหมากัดงูกัดอะไรลิงกัดอะไรพวกเนี้ยพวกนั้นยังเด็กๆเจอคนกัดเข้าไปทีเดียวเนี่ยถ้ามันเป็นแผลเหมือนกันนะโอกาสที่แผลจากคนกัดมันจะเน่าจะมีอาการแทรกซ้อนน่ะเยอะกว่าไอ้ของพวกนั้นเยอะมากเลยแล้วรักษาไม่ง่ายเลยต่อให้เราใช้ยาฆ่าเชื้อแบบระดับสูงที่ควบคุมทุกอย่าง
มันก็ยังไม่ค่อยหายเลยอันนี้แหละตัวโหดร้ายดังนั้นถ้าโดนกัดแล้วเป็นแผลเนี่ยเอ่อรีบรักษาอย่างน้อยก็ต้อง Augmentin ขึ้นไปอะถ้าไม่ Augmentin เอาไม่อยู่แน่นอนนะถ้าเป็นตัวเด็กๆนะไม่ไหวเผลอๆ Augmentin ก็ยังเอาไม่อยู่เลยขึ้นอยู่กับว่ามันเจอเชื้ออะไรพิเศษหรือเปล่ายิ่งถ้าเกิดว่าสมมุติไปเจอทำฟันคนแก่อย่างเงี้ยแล้วคนแก่ที่ถ้ายังมีฟันอยู่แล้วเขาเคยติดเชื้อดื้อยาอะไรสักอย่างมาก่อนน่ะ Augmentin ก็ไม่อยู่ อันนั้นก็ไม่อยู่เหมือนกันอย่างบางคนเป็น MRSA เป็นเชื้อ Pseudomonas ที่ดื้อยาแล้วบังเอิญมันอยู่แถวบอมนั้นพอดีแล้วเรางับลงไปอย่างเงี้ยAugmentin ไม่อยู่แน่นอนต้องแบบพวกไม่รู้ว่าเขาดื้อยาตัวไหนอยู่อาจจะ Meropenem อะไรอย่างงี้เลยก็ได้ยาขนาดไฮโซอะ Meropenem Piperacillin Tazobactam กลุ่มพวกนั้นเลยนะถึงจะเอาอยู่ไม่งั้นไม่ไหวเออ แล้วก็ทีนี้ถ้าใช่มีคนบอกว่าคนมีพิษซะงั้นใช่คนมีพิษเยอะกว่าสัตว์อือฮึเพียบเลยดังนั้นปากคนนี่แหละโหดร้ายที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแหละถ้าเกิดว่าใครมาเป็นหมอเนี่ยคงจะรู้ว่าถ้าเราโดนเคสแบบหมากัดเหมือนเด็กๆไม่มีอะไรรักษาง่ายๆแต่เมื่อไหร่คนกัดเข้ามาทีเนี่ยไอ้นี่แหละโหดร้ายมากเลยเออเราจะรักษากันยากหน่อยอืมเพิ่งรู้เลยใช่ไหมครับแต่ละคนเพิ่งรู้ว่าคนกัดมันอันตรายก็อย่าให้คนกัดแล้วกันนะไม่งั้นจะ โหดร้ายได้นะทีนี้เดี๋ยวมาลองดูคำถามคร่าวๆกันดีกว่าว่ามีอะไรที่มันดูน่าสนใจมาเดี๋ยวผมจะลองหาดูนะครับบอกว่ามีคนโดนกัดนี่เขาถามว่าหมอฟันต้องฟันสวยจัดฟันด้วยตัวเองหรือเปล่าอ๋ออันนี้ให้หรืเพื่อนอหรือต้องให้ช่วยจัดเพื่อนจัดให้เพื่อนจัดเนาะแต่เพื่อนเออที่เป็นหมอจัดฟันน่ะจัดเองนะแต่ให้เพื่อนแบบว่าให้คนเปลี่ยนลวดหรืออะไรอะให้ก็มีอ้าวเหรอเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นหมอใช่ฟันไม่ๆ ทำ Invisalign เองเหรออย่างงั้นน่าจะไม่ต้องมาวุ่นวายกับฟันตัวเองมากมายเนาะ Invisalign มันต้องติด attachment เหมือน composite ติดไว้ที่ฟันแล้วก็ใส่เทรย์เพราะอันนี้ก็จัด Invisalign มันก็ต้องมีคนมาช่วยทำให้ก่อนช่วงแรกๆเงี้ยค่ะแล้วก็อ๋อเราก็มีหน้าก็คือที่เปลี่ยนอืเทรมย์คือหมอฟันก็ยังทำ ใช่ Invisalign เองตัวเองแบบ100%ไม่ได้ใช่ใช่ค่ะอาอาจจะเข้าใจแล้วอาจจะถ้าคนจัดแบบเหล็กก็ต้องดัดลวดอะไรอย่างเงี้ยแต่หมอจัดฟันเขาก็จะรู้กลไกว่าจะดัดตรงไหนเอาตรงไหนเข้าแต่ตอนที่เราจะเอาลวดเข้าไปในช่องปากอาจจะต้องมีคนแบบช่วยใส่ตรง bracket ให้อะไรอย่างเงี้ย อืมก็จริงนะครับอ่ามีคนบอกว่ากลัวหมอฟันมากมันถือเป็นโรคหรือเปล่าลูกช้างไปหาหมอฟันทีไรกลัวฟันกลัวโดนทำฟันกลัวโดนตัดงาทิ้งอะไรเงี้ยเราต้องทำยังไงดีเอ่อก็ถือว่าเป็นมีบางคนก็เป็น Phobia ก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็ถ้ากลัวมากอาจจะแบบทำฟันไม่ได้เลยอาจจะแบบแนะนำไปดมยาทำอืมใช่เพราะเขาคงอาจจะขึ้นเตียงทำฟันไม่ได้ขึ้นแล้วก็เป็นลมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เคยอันเนี้ยจริงแต่ๆเป็นลมไม่เคยเจอก็ดีนะเขาจะได้แบบทำได้ง่ายๆเขาหลับไปแล้วนี่ไม่ค่ะเป็นคอ้าวเหรอวามเสี่ยง ก็อย่างเด็กพิเศษบางคนที่จะทำฟันไม่ได้ทำที่ยูนิตทำฟันไม่ได้ใช้ผ้าห่อตัวไม่ได้สู้แรงเขาไม่ได้อันนี้เราก็จะแนะนำไปพาสต์นมยาเลยอย่างเงี้ยหรือเด็กเล็กอืมากมแล้วพ่อแม่รู้สึกทนไม่ไหวที่ลูกจะต้องมานั่งร้องไห้ตลอดเวลาที่มาทำฟันอะไรเงี้ยก็จะอืแนะม นำให้ไปดมยาแล้วมีการคือทำ ทำทีเดียว sedation ทั้ง3ก่อนไหมสมมุติว่าเรายังไม่อยากส่งไปโรงพยาบาลแบบ Enclohydrate อะไรในเด็กมีไหมครับมีตอนเรียนก็มีเป็นเคสเด็ก Down syndrome หรืออะไรเงี้ยร่วมกับหาแต่อันนั้นก็จะต้องมีมอนิเตอร์มาให้ดูครับด้วยใช่แต่ถ้าในคลินิกทันตกรรมที่อบรมมาก็คือทำได้แค่ mild ถ้า moderate กับ deep อะอาจจะต้องมีวิสัญญีมาช่วยดูถ้าตามกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะอืมถ้าใครไม่รู้จัก Mind Moderate อะไรพวกนี้มันคือเขาเรียกว่าเป็น conscious sedation หมายความว่าเราให้คนไข้เนี่ยมีการรีแลกซ์การหลับบ้างแต่ยังพอเรียกแล้วก็รู้ตัวอยู่ซึ่งถ้าเป็นระดับ moderate ก็คือคนไข้ดูเหมือนหลับแล้วแต่ถ้าเราเรียกเขาเนี่ยเขายังตื่นได้อยู่ไอ้พวกเนี้ยจะต้องมีการดูแลคือวัดความดันโลหิตวัดชีพจรวัดออกซิเจนนะไม่งั้นมันอาจจะเกิดปัญหาตอนนั้นได้ถึงแม้ว่าเขาจะเหมือนนอนหลับก็ตามนะครับอันนี้ผมทำประจำเหมือนกันก็เลยรู้มันเลยต้องแบบมีการดูแลตลอดเวลาไม่งั้นเกิดเรื่องขึ้นมาได้นะครับเออก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
แล้วบางทีเรากลัวไอ้พวกหัตถการอะไรบางอย่างมากเราก็จะมีการ sedate คนไข้หรือว่าบางกรณีถ้าเราไปอืทำพวก CT ม MRI ที่มันต้องอยู่ในนั้นชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเสียงมันน่ากลัวเราก็จะให้ยากลุ่ม Benzodiazepine ส่วนใหญ่เป็นยา Ativan หรือ Lorazepam นะครับพวกนี้ก็จะทำให้เขาทำได้แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันยังไม่ไหวจริงๆก็ดมยาทำ MRI ไปเลยนะครับก็มีเหมือนกันอืมอืมมีไนตรัสออกไซด์ด้วยถ้าจะอะฮะ ช่วยนี่วันก่อน Nitrous หมอนัด oxide นี่คืออะไรควรทานคุณเบียวช่วยอธิบายให้คนฟังหน่อยว่ามันเอาไว้ทำอะไรมันมันก็คือเป็นยังไงก๊าซหัวเราะที่ทุกคนรู้จักกันใช่ดมแล้วเวลาหัวเราะเลยไหมครับเคยดมตัวเองไม่หัวเราะรู้สึกทำไมเขาถึงชคิดว่ามันเป็นก๊าซาหัวเราะครับบางคนดมแล้วก็เคลิ้มมีความสุขรู้สึกอาล่องลอยอยู่ในที่ใดที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้ก็คือดมแล้วรู้สึกเป็น Paresthesia ก็คือชาทั้งตัว อาจจะอืมไม่เหมาะถ้าสำหรับคนที่กลัวรู้สึกควบคุมตัวเองไม่ได้อันนี้ก็จะไม่เหมาะเหมือนกันบางอาทีมันจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองชาๆแล้วก็หุบปากไม่ได้เออสมัยก่อนก็จะเป็นประมาณนั้นคนจะอ้าปากค้างไว้เขาเลยเรียกว่าก๊าซหัวเราะแต่จริงๆมันไม่ได้มีใครขำนะจากก๊าซตัวนี้เท่าที่เคยใช้มาก็ไม่เห็นมีคนไข้คนไหนหัวเราะขึ้นมาสักคนเราก็เลยว่าเอ๊ะมันหลอกเราหรือเปล่าวะเนี่ยแบบก๊าซหัวเราะใครเอามาใช้เนี่ยใช่ไหมตอนแรกคิดว่าดมๆไปเหมือนคนเมากัญชาเลยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันสลับยามาให้เราดมหรือเปล่านี่มันเป็นกัญชาหรือเปล่านะครับแต่มันมีสามารถลด Pain Control ได้สามารถลดความเจ็บอืมปวดได้ใช้ในสำหรับคนที่กลัวเข็มฉีดยาแบบไม่อยากฉีดยาแล้วเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ดมในตัดก่อนแล้วก็เอาออกก็ได้หรือว่าขูดหินปูนฟันหน้าล่างบางคนจะขูดแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วเสียวอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อันเนี้ยช่วยการลด Pain Control ตรงนั้นลงมาได้เหมือนกันค่ะ อืมอันนี้ก็ดีครับแล้วคุณเพชรมีความรู้สึกกับคำว่าเด็กพิเศษยังไงบ้างมันพิเศษยังไงมันมีอะไรพิเศษเด็กพิเศษเออก็คือถ้าคนยังไม่รู้ก็คือเด็กที่เหมือนมีภาวะออทิสติกต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่เขาจริงๆเขามีความน่ารักนะใช่เขาบางคนก็มีหลายระดับด้วยใช่ถ้าบางคนก็ระดับสูงก็คือ High Function Autistic High Function ก็สามารถเรียนรู้เรื่องแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมซึ่งอาจจะต้องมาฝึกมาปรับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมแต่เด็กพิเศษส่วนใหญ่คือเท่าที่ดูอะที่สัมผัสมาเขามีความน่ารักในตัวเขายิ้มทำเสร็จบางคนก็มากอดแล้วก็โอเคๆแต่ทีบางนี้แสดงว่าคนก็จะแบบไม่ทราบ เด็กพอใจครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่ายังไงเพราะว่าผมเคยเห็นผู้ปกครองบางคนเนี่ยว่าเขาจะมีมีความอายเวลาที่แบบมีคนพูดว่าลูกเขาคือเด็กพิเศษอาลูกเราเป็นเด็กพิเศษก็ไม่กล้าจะบอกใครก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอายมันเป็น stigma เป็นตราบาปอะไรสักอย่างที่เราจะพูดถึงเด็กพิเศษกรณีเนี้ยนะครับคุณเพียร์เคยเจออะไรแบบนี้ไหมก็มีเหมือนโรงพยาบาลข้างเคียงเขาอยากส่งมาทำฟันที่โรงพยาบาลแล้วพออืมรู้ว่าต้องมาที่เนี่ยเขาก็ปฏิเสธที่จะไม่มาซึ่งก็เคยพูดกับหัวหน้าว่าเหมือนบางคนก็สงสัยว่าทำไมไม่มาเดี๋ยวก็เลยพูดไปว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ามาที่เนี่ยแล้วลูกเขามีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่อยากมาอยู่โรงพยาบาลทางกายกับทางสุขภาพจิตมันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจบริบทได้อยู่บางคนก็ยังไม่ยอมรับภาวะอย่างงี้เกิดขึ้นได้ก็มีค่ะอืใช่มแต่ก็ยอมรับนับถือผู้ปกครองที่ดูแลกลุ่มเด็กพิเศษนะคะว่าเขาเก่งมากจริงๆในการดูแลเด็กคนหนึ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอืม เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่รู้เราใช้คำว่าพิเศษอาจจะพร่ำเพรื่อไปหรือเปล่าหรือว่าเด็กพิเศษคนนั้นพิเศษกว่านี้แล้วแล้วถ้าแบบเป็นหน่วยรบพิเศษนี่คือหมายความว่าเขาแปลว่าเขามีความแปลกประหลาดของเขาหรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าแบบคนนั้นคือคนพิเศษเอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าเราชักจะเริ่มตกลงมันพิเศษในแง่ไหนเนี่ยนะเนาะดูแลเป็นประหลาดพิเศษเออต้องการความดูแลเป็นพิเศษอาแล้วของคุณเพียวเนี่ยมีเคสอะไรที่ประทับใจเป็นพิเศษไหมครับ เคสประทับใจผมเหรอเคยเล่าเคสของผมไปแล้วหลายๆเคสลองฟังหมอฟันเล่าบ้างดีกว่ามันมีอะไรที่แบบอืมเอตราตรึงใจอ
จะตึงใจถ้าตอนใช้ทุนเลยก่อนที่จะไปเรียนต่ออะก็จะมีคนไข้เป็นสามีภรรยาแก่แล้วใช่เขาแบบแพ็กคู่กันมาทำฟันปลอมกับเพี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วอืมรู้พอเราทำให้เสร็จอะเขาทั้งคู่ก็ยิ้มให้แบบว่าดีใจที่ได้ฟันปลอมกลับไปเราสามารถจากที่คนถ้าคนที่ไม่ใส่ฟันปลอมหน้าเขาจะแบบเหมือนแม่มดลงมานิดหนึ่งโดยปกติทั่วไปถ้าเคยเห็นพอใส่ฟันมีฟันขึ้นมาหน้าเขาก็จะแบบดูหนุ่มสาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เอออืแล้วเขามก็แบบว่ายิ้มดูมีความสุขแล้วเราก็บอกเฮ้ยดีใจที่ทำให้คุณตาคุณยายเขามีฟันแล้วก็สามารถยิ้มได้อย่างมีความสุขเนี่ยอบางอย่างาเป็นเรื่องเล็กน้อยอือฮึใช่ก็เป็นอย่างงั้นค่ะเหมือนกันนะถ้าถ้าในเด็กเนี่ยมันมีการทำฟันปลอมไหมครับในเด็กก็มีค่ะเคยทำตอนเรียนปโท เพราะทว่าเหมือนเด็กเป็นเครปปากแหว่งเพดานโหว่แล้วเหมือนเขาอาจจะต้องไปพูดแบบว่าสุนทรพจน์หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารีเควสต์มาอยากได้ฟันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปปรึกษากับหมอทำฟันปลอมหมอพอสใช่ว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็พิมพ์ปากให้แล้วก็หมอพอสก็จะไปเรียงฟันให้แล้วเราก็มาดูด้วยกันว่าโอเคไหมแล้วก็ไปใส่ฟันให้เขาอย่างเงี้ยค่ะำอย่างงี้ก็ดีเนาะอันนี้มีพี่ลูกช้างถามว่านี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันคืออะไร Tooth Mousse หรือ Mouse เนี่ยคืออะไรอ๋อ Tooth Smooth ก็คือ CPP ACP ค่ะเป็นเป็นสารที่แคลเซียมฟลูอไรด์แคลเซียมฟอสเฟตที่ได้จากนมวัวใช่ถ้าคนที่แพ้นมวัวจะไม่สามารถใช้ Tooth Smooth อันนี้ได้มันก็จะช่วยป้องกันฟันผุได้ด้วยค่ะนอกจากฟลูอไรด์เสริมใช่อืมอันนี้เป็นกิแล้ว นหรือเป็นทาครับเป็นแบบทาค่ะ สมมุติถ้าคนไข้จัดฟันแล้วรู้สึกว่าพอถอดแบ็กเกตมาส่วนใหญ่ก็จะมีรอยผุรอบๆแบ็กเกตรอบๆลวดอย่างเงี้ยก็ให้ทา Tooth Smooth ก็ได้ มันก็จะช่วยบรรเทาให้สีมันจางลงได้แต่ต้องทาบ่อยพอสมควรเหมือนกัน บ่อยนี่คือวันละกี่ครั้งครับเอ่อทันตแพทย์จะเป็นผู้สั่งก็คือเช้าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะให้ป้ายไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ CP SCP ก็จะอยู่ในพวกยาสีฟันฟลูออไรด์วานิชก็มีค่ะใช่อย่างงี้ก็วันละครั้งเองนี่ก็ไม่ได้ดูบ่อยยากเย็นอะไรนะครับใช่ค่ะแต่ข้อห้ามก็คือถ้าแพ้นมวัวใช้ไม่ได้เลยเพราะมันมีสาร Casein อยู่ถ้าแพ้ ที่สกัด Casein ก็จะใช้ไม่ได้ ใช่แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราใช้มันจะเลือกตัวนี้หรือจะเป็นฟลูออไรด์ตัวไหนจะโอเคกว่าครับหรือมันทั้งคู่เลยพร้อมกันทั้งคู่ก็ถ้าคนไข้ที่เสี่ยงฟันผุสูงก็จะแนะนำให้ใช้ทั้ง2ตัวร่วมกันก็ได้ค่ะมันก็จะลดโอกาสเกิดฟันผุได้สูงขึ้นใช่เพราะว่าในช่องปากเราก็จะน้ำลายเราก็จะมีแคลเซียมกับฟอสเฟตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยการที่เราใช้ Tooth Smooth ก็จะเพิ่มปริมาณแคลเซียมไอออนฟอสเฟตไอออนลงไปในน้ำลายได้ก็จะช่วยในการคืนกลับแร่ธาตุป้องกันฟันผุค่ะอืมเข้าใจแล้วอย่างงี้นี่เองมิน่าพี่ลูกช้างถึงถามผมเดาอือฮึได้แล้วว่าทำไมถามคือพี่ลูกช้างเนี่ยเขามีปัญหาเรื่อง Sjögren syndrome ฉะนั้นทำให้ไม่สามารถผลิตน้ำลายได้ทีนี้เวลาคนผลิตน้ำลายไม่ได้จากโรคตัวนี้เนี่ยหรือว่าบางคนกิน Antihistamine จนปากแห้งมากๆมันก็ไม่สามารถที่จะมีน้ำลายที่มีแคลเซียมฟอสเฟตอยู่ในนั้นได้ดังนั้นอาจจะต้องให้เสริมไม่งั้นฟันผุเพราะว่าเราเจอ Sjögren ฟันผุมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าพอเจอปุ๊บเราก็แบบทำอะไรไม่ได้ส่งหมอฟัน ประจำเลยมีเคยมีประสบการณ์สมัยที่แบบทำงานที่ประเทศไทยคนไทยคนหนึ่งเขามากลางคืนห้องฉุกเฉินแล้วบอกว่าเนี่ยปวดฟันมากปวดฟันแล้วบอกว่าหาหมอฟันอยู่แล้วจะทำอะไรหาหมอธรรมดาคุณทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างดีก็ฉีดยาแก้ปวดให้แต่เขาบอกว่าก็ไปฉีดมาแล้วเนี่ยมันไม่หายแล้วจะให้เราทำอะไรวะเราทำฟันไม่เป็นถอนก็ไม่เป็นอะไรเงี้ยครับก็เลยตอนนั้นก็เลยบล็อกยาชาให้แต่ว่า ต้องบอกเลยว่าไม่มีประสบการณ์เลยไม่เคยบล็อกยาชาคนไข้มาก่อนแต่รู้ว่ามันมีเส้นประสาทอยู่ตรงนั้นแค่นั้นเลยก็ตอนนั้นเคยเล่าให้คุณเพียวฟังแล้วว่าเฮ้ยคนไข้บอกว่าเนี่ยมันตี2แล้วอะหมอฟันที่ไหนก็ไม่อยู่ที่นั่นก็ไม่มีหมอฟันฉุกเฉิน
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจะทำยังไงกับเขาดีครับเขาไปฉีดยาเข้าเส้นฉีดยาเข้ากล้ามมันก็ไม่หายปวดมันก็สมควรจะไม่หายปวดเนาะเพราะมันต้องจัดการฟันเสียก่อนเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยผมก็เลยบอกเขาว่าผมรู้ว่ามันมีเส้นประสาทอยู่ตรงนั้นผมสามารถฉีดยาชาได้แต่ผมไม่รู้มันฉีดยังไงนะผมไม่รู้จะฉีดอืมแล้วไปโดนเส้นเลือดคุณหรือเปล่านะหรือฉีดแล้วหน้าคุณจะเบี้ยวหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราไม่ใช่หมอฟันแต่เขาก็บอกว่าไม่สนใจอะหมอทำไปเลยเราก็แน่จริงทำไปเลยใช่ไหมดีงั้นผมก็เปิดหนังสือเดี๋ยวนั้นเลยเปิดหนังสือAnatomy ในช่อง 3 Anatomy เปิดตรงนั้นเลยเปิดแล้วก็มองหน้าคนไข้แล้วก็เปิดแล้วก็มองสักพักหนึ่งอะแล้วแบบมาพร้อมยังฉีดเลยทำตามอย่างนั้นเลยคือแบบหัดเดี๋ยวนั้นหัดวันนั้นตอนนั้นเลยแล้วปรากฏว่ามันชาเว้ยเฮ้ยก็เลยบอกโอเคงั้นผมนัดหมอฟันด่วนให้เลยพรุ่งนี้เช้าไปเจอเขาเลยไม่รู้ว่ายาชามันจะอยู่แบบได้นานถึงตอนที่จะไปเจอหมอฟันหรือเปล่าแต่แบบแล้วไม่รู้ว่าต้องฉีดเข้าไปเท่าไรด้วยนะคือไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่มีความรู้เลยว่าฉีดเท่าไรแต่เราก็คิดแบบ มันก็เหมือนกับเราฉีดแผลที่แบบเราเย็บทุกวันแล้วอะแบบ5ซีซี10ซีซีมันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกแต่ว่าช่องปากมะเร็งเอาสัก5ก่อนแล้วกันตอนแรกฉีดไปอุ๊ย1 2ฉีดข้างบนข้างล่างฉีดให้หมดเลยทุกอย่างคือชาไปทั้งบนทั้งเนี่ยบนล่างปากลิ้นชาเกลี้ยงเลยทั้งข้างแล้วก็ส่งไปแต่ว่าไม่ได้ติดตามผลนะว่าเขาไปทำฟันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเพื่อนผมที่แบบเป็นหมอฟันจะด่าเราหรือเปล่าว่าแบบเฮ้ยมันชามาแล้วเดี๋ยวต้องเติมเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เป็นเรื่องสนุกๆ ยาชายาชาทันตกรรมเราใช้แค่1ทีละ1หลอดอะ1.8 ml เองนั่นแหละไม่รู้เหมือนกันก็ในเมื่อเขาบอกว่าเฮ้ยหมอทำไปเลยก็ทำไปเลยไงไม่สนใจเพราะว่าเราบอกเขาแล้วว่าเราไม่มีประสบการณ์ไม่รู้เรื่องแล้วไม่มีใครให้ถามด้วยแล้วจะให้ทำยังไงเราก็ทำอย่างงี้แล้วกันเออปรากฏว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคือผมอะจะดูว่ามีการคำนวณว่ายาชาแค่ไหนมันถึงจะเกิดพิษไอ้ตัว อื Lidocaine เนี่ยเมื่อไหร่ถึงมจะเกิดพิษ Lidocaine Marcaine อะใช่คือเราคำนวณตามน้ำหนักได้เราก็รู้ว่า5ซีซีมันไม่เกิดพิษนี่หว่าเพราะว่าเราก็ฉีดที่เข้าแผลคนไข้อยู่ประจำไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็เลยทำไปตามนั้นสรุปว่าคนเนี้ยน่าจะชาไปนานพอสมควรถ้าถามคุณเฟียวนะผมฉีดไปเยอะเหมือนกันชาไปอยู่สักช่วงหนึ่งเลยอะอืม อืมอันนี้แต่ก็ดีแต่นี้เล่าให้ฟังคือว่าอ่าถ้าเกิดว่าเราฉีดเยอะเกินไปอะยาชามันเป็นพิษมันบางคนก็รู้ว่าฉีดเยอะเกินไปเป็นพิษมันเป็นพิษยังไงนี่ต้องถามว่ามีคนรู้หรือเปล่าคือพวกเนี้ยถ้าเกิดฉีดเยอะเกินไปหรือฉีดแล้วมันเข้าเส้นเลือดเนี่ยมันจะทำให้มันจะระงับระบบประสาทหลายอย่างมากคนไข้จะแบบมีเสียงโอวิ้งในเคหูวิ้งๆเลยอะแล้วก็มึนงงเงี้ยหัวใจก็จะมีปัญหาเพราะจริงๆอะยาตัวนี้มันเป็นยาโรคหัวใจนะ ที่เรามาใช้นะเออยาโรคหัวใจจะเต้นผิดปกติได้ ซึ่งถ้าเป็นเมืองไทยอะไม่มีวิธีแก้ต้องรอไปรอให้มันหมดฤทธิ์เอาเองคือให้น้ำเกลือให้อะไรไปความดันตกก็ให้ยาความดันหัวใจเต้นผิดปกติก็ให้ยาอะไรไปเรื่อยๆแต่ถ้าอยู่เมืองนอกอะมันมีโอกาสคือเราจะให้ตัวที่เรียกว่า Intralipid คือปกติเราจะมีสารอาหารที่เราให้ทางเส้นเลือดได้ชื่อว่า Total Parenteral Nutrition หรือ TPN พวกเนี้ย ก็จะมีโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตเน็ตค้างเราค้างหรือใครค้างมันชอบไขมันมันจะไปเกาะกับไขมันทำให้มันไม่มีฤทธิ์เราก็สามารถถ้าเกิดคนไข้คนไหนได้ยาชามาเกินเช่นคนที่ต้องแบบอ่าผ่าอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ดมยาแล้วผ่าอย่างที่ทางการแพทย์ที่เจอบ่อยๆจะมีพวก Mohs surgery คือมะเร็งตรงหน้าตรงอะไรเงี้ยแล้วเขาตัดออกไปตัดเยอะอะตัดเยอะก็ต้องฉีดยาชาเยอะอะไรอย่างเงี้ยสรุปว่าเป็นคนไข้ก็เมาๆงงๆวิ้งๆมาแล้วก็ฉีด Intralipid เข้าไปแป๊บเดียวก็หาย ที่เมืองไทยไม่มีเมืองไทยก็รอไปแล้วกันช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมนี่แหละเป็นของแปลกเดี๋ยวลองดูเอ่อมีคนถามว่าการแปรงฟันตกลงมันสำคัญหรือเปล่าเพราะมีคนบอกว่าไม่ต้องแปรงฟันเฮ้ยมันมีคนอย่างงี้ด้วยเหรอทำไมมันเรื่องนี้มันมาสำคัญจากไหนเนี่ยมากค่ะ เออเฮ้ยทำไมอันเป็นนี้อยากรู้ว่า drama นี้มันมาจากไหนทำไมการแปรงฟันมันไม่สำคัญนี่คือไปฟังใครมาเนี่ยอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆคุณเฟีมี ยวรู้ไหมว่า strong มันมาจากไหน evidence ไม่มันทราบเหมาจากไหนที่มือนกันเพราะที่ drama นี่มันมาจากไหนคือผมก็เพิ่งมาได้ยินเอาเนี่ยไม่นานนี้เองนะคือสมัยผมก็รู้ว่าทุกคนก็ต้องแปรงฟันสิวะมันไม่เห็นจะมีอะไรที่น่าคิดเยอะเลยอันนี้ก็ไม่ทราบ drama มาจากไหนแต่เอก็คืออรอบตัวพี่ก็มีคนแชร์เรื่องการแปรงฟันเพราะว่าอาจจะด้วยแบบว่าส่วนใหญ่เป็นทันตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยก็คือ strong evidence
strongly มากว่าแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งอะค่ะจะช่วยลดฟันผุได้ร่วมกับการใช้ไหมขัดฟันด้วยค่ะอืมอันนี้ออกมาแบบเป็นสวิจัยออกรุปว่ามาแล้วก็เป็น ไม่ควรจะ systematic drama นะครั review บสิ่งที่เรารู้คือแปรงฟันมันก็ยังดีอยู่เสมอนะอาใช่ค่ะแล้วเมื่อกี้คุณเพียวบอกแล้วว่าการแปรงฟันเนี่ยมันแปรงวันละ2ครั้งแล้วแปรงยังไงซึ่งถือว่าถูกต้องในการแปรงอ่าการแปรงฟันในทันตแพทย์ถูกสอนหลายวิธีแต่ถ้าอืมในเด็กส่วนใหญ่จะให้ใช้ scrub technique ก็คือแปรงถูไปถูมาอย่างเดียวนับ1-10แล้วก็ overlap ไปเรื่อยๆเพราะเด็กข้อมือเขายังไม่แข็งแรง fine motor เขายังไม่ดีเราก็จะให้แปรงแบบ scrub technique แปรงเข้าเด็กยังไม่ต้องนี่คือเด็กปัดขึ้นปัดลง เด็กแค่ไหนครับอ่าอายุประมาณ11หรือว่าจะประเมินว่า fine motor เขาดีแล้วอะก็จะถามว่าระบายสีอยู่ในวงหรือเปล่าหรือว่าผูกเชือกรองเท้าได้ไหมถ้าผูกเชือกรองเท้าได้เราก็จะเริ่มสอนเป็น modify bars technique ใช่อืค่ะถ้า ม modify bars เราก็จะเพิ่มการปัดขนแปรงสีฟันก็คือฟันบนปัดลงฟันล่างปัดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอือย่างที่หมมอฟันจะตอนในห้องนี้ไม่มีโมเดลสอนแปรงฟันไม่งั้นจะปกติสอนให้ดู หมอฟันจะต้องมาสอน Modify Bars Technique ครับผมก็เรียนสมัยเด็กๆที่แบบไปหาหมอฟันเขาก็จะสอนไถๆๆแล้วก็ปัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็ใชไม่รู้ว่าทำไป่ทำไมเหมือนกันก็เลยมีตอนนั้นรู้สึกเพื่อนหรือใครไม่รู้ที่เป็นหมอฟันเขาจะเอาไอ้โมเดลฟันมาแล้วทาสีให้มันสกปรกอะแล้วให้เราลองทำดูว่าตกลงแล้วแปรงแบบไหนอะไอ้สีมันหายไปเยอะที่สุดก็บอกอ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าทำแบบเนี้ยมันดีอืมก็เป็นการสอนที่แบบทำให้เราเห็นภาพนะใช่ไหมเพราะว่าทีนี้ทันตแพทย์ทุกคนเออ ต้องสอบแปรงฟันได้ค่ะ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะถ้าสอนแปรงฟันไม่ได้นี่เราไม่น่าจะจบทันตแพทย์มาได้ เดี๋ยวจะโดนอาจารย์ตีหัวเนื่องจากสอนไม่เป็นแล้วไหมขัใช่ดฟันคือมันมีคนสอบถามมาว่าใช้ก่อนหรือหลังแปรงฟันสำหรับผมเนี่ยผมใช้ก่อนนะเหตุผลเพราะว่าผมต้องการแงะไอ้พวกแบบเม็ดใหญ่ๆที่มันติดอยู่ระหว่างซอกฟันออกไปให้หมดเพื่อเวลาแปรงฟันมันจะได้แบบทุกอย่างซอกซอนเข้าไปข้างในคุณเพียวมีความเห็นอาว่ายังไงครับเดี๋ยวก็จะชอบแนะนำให้ใช้ก่อนแปรงฟันก็คือเอาเศษอาหารน่ะที่อยู่ซอกฟันออกแล้วเราก็แปรงแล้วพวกยาสีเราแปรงฟันเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะฟลูออไรด์อะไรอย่างเงี้ยก็จะลงไประหว่างซอกฟันได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอะค่ะอานั่นเองใช่ดังนั้นเราก็ค่ะกรุณาบ้วนปากใช้ไหมขัดฟันก่อนแล้วก็ตามด้วยการแปรงฟัน Modify แต่ Bars หมอบา Technique งถ้าใครไม่เคยดูแต่ ก็ไปดูในยูทูบน่าจะมีรูปให้มีวิดีโอให้ดูเนาะแต่หมอบางคนถ้าหมอโรคเหงือกอาจจะให้ใช้ไหมขัดฟันหลังแปรงฟันก็ได้ค่ะแล้วแต่ประสบการณ์มากกว่าถ้าเจอหมอฟันบอกให้ใช้ไหมขัดฟันหลังแปรงก็ไม่ผิดเหมือนกันแล้วแต่อืมประสบการณ์การทำงานการเจอการเรียนใช่ค่ะแล้วการใช้ไหมขัดฟันเนี่ยมันจะอาจจะมีการใช้ที่มันไม่ถูกต้องแล้วทำให้เหงือกร่นมันเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้ค่ะใช่แล้วก็จะใช้แบบรุนแรงทำให้เกินเหงือกอักเสไปอะไรเงี้ยบมากขึ้นใช่ลงไม่ถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาเข้าใจแล้ว แล้วสำหรับการบ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากชนิดต่างๆเนี่ยมันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับที่ต้องทำแล้วถ้าทำเนี่ยทำทุกวันได้ไหมหรือเราต้องแบบวันเว้นวันวันเว้นกี่วันอะไรเงี้ยอืมเอาจริงๆส่วนตัวไม่ได้ใช้น้ำยาบ้วนปากถ้าจะแนะนำใช้ก็คือคนที่มีภาวะเสี่ยงในการเกิดฟันผุหรือว่าเพิ่งผ่าตัดมาอย่างเช่นบางคนไปผ่าตัดในช่องปากฉายแสงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจ่ายน้ำยาบ้วนปากเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อมากขึ้นหรือว่าถ้าคนไข้ที่ฉายแสง Head and Neck พวกมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีฟลูออไรด์ให้เขาเพราะว่าต่อมน้ำลายเขาจะถูกทำลายไปหมดแล้วคอฟันเขาก็จะแบบว่าผุง่ายขึ้นเราก็เลยจะใช้ตัวเสริมขึ้นไปนอกจากการแปรงฟันการใช้ฟลูออไรด์เจลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืเข้าใจแล้วทีนี้มันมีความจำเป็นไหมครับว่าที่อ่าตัวที่เราใช้บ้วนปากเนี่ยมันจะมีบางอย่างมันมีแอลกอฮอล์บางอย่างไม่มีแอลกอฮอล์มันมีความแตกต่างกันไหมครับระหว่าง2อันนี้ถ้ามีแอลกอฮอล์มันจะส่วนใหญ่จะทำให้ช่องปากเราแสบถ้าใช้บ่อยๆก็กลัวว่าคนไข้จะเป็นแผลในช่องปากผิวเยื่อบุผิวลอกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากใช้ที่เป็น non แอลกอฮอล์มากกว่าค่ะ
อืเข้าใจแล้วบางคนเขาแนะนำว่าการใช้เนี่ยพวกน้ำยาบ้วนปากมันไม่ควรจะใช้ทุกวันเพราะว่าเราอยากจะให้มีแบคทีเรียตัวดีอยู่ในปากเราบ้างอันนั้นมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับก็ถูกถูกด้วยส่วนหนึ่งใช่ค่ะเพราะว่าในปากเราก็มี normal flora อยู่เหมือนกันอย่างที่ทุกคนเรียนมาสังคมไบโอมอาเข้าใจใช่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเลี้ยงมันไว้ในปากเราให้มันดีๆเนี่ยเราถ้าเราจะบ้วนปากอย่างงี้คือทำได้บ่อยแค่ไหนที่จะไม่ทำร้ายสังคมของแบคทีเรียตัวดีครับถ้าส่วนตัวที่จ่าย Chlorhexidine น่ะก็จะจ่ายประมาณ2วีก2อาทิตย์แล้วก็เลิกเพราะว่าถ้าการที่อม Chlorhexidine บ่อยๆมันจะทำให้ต่อมรับรสเราเปลี่ยนด้วยจะเหมือนรับรสมันจะขมมากขึ้นน่ะค่ะอืม เข้าใจแล้วนะมันก็มีคนเป็นอย่างงี้เหมือนกันนี่คุณเจเจเขาถามมาอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าอยากจะให้พูดเรื่อง receding gums หน่อยว่ามันมีรายละเอียดยังไงไหนลองให้หมอฟันเล่าเรื่องนี้ดิเหงือกร่นใช่ไหมคะ receding เหงือก gum ร่นใช่ความหมายคือ ก็คือเหงือกร่นเกิดได้หลายสาเหตุอย่างเช่นแปรงฟันแรงตัวเองก็รู้ตัวว่าแปรงฟันแรงแล้วก็เหงือกร่นก็เป็นซึ่งอาจจะต้องไปพบหมอหรือว่าเกิดจากการเคลื่อนจากแรงจัดฟันใช่ก็จะทำให้เกิดเหงือกร่นได้เกิดได้หลายสาเหตุมากหรือว่ามี traumatic occlusion อยู่ก็คือแรงฟันซี่นั้นน่ะมีแรงลงเยอะมากเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดฟันโยกเกิดเหงือกร่นมากขึ้นได้หรือคนไข้ที่อ่าก็คือวิธีการอะเราจะแนะนำ refer ส่งไปหาหมอโรคเหงือกค่ะเขาก็จะมีวิธีการประเมินอาจจะต้องถ่ายเอกซเรย์แล้วก็มีการวัดร่องลึกปริทัน ว่าอยู่ระดับไหนแล้วก็จะแนะนำว่าอาจจะต้องทำ surgery ผ่าตัดเอาเหงือกในเพดานเรามาแปะไว้เพื่อให้เหงือกมันขึ้นมาใช่ค่ะอืแต่ถ้ามมันรุนแรงมากอาจจะปลูกเหงือกไม่ขึ้นแล้วทำ Visual Graft ไม่ขึ้นอืเข้าใจคุณเจพอบอกเขาก็เป็นเนี่ย Black Triangle ตรงนั้นน่ะมันจะหินฟันหน้าบนปูนอุดแล้วเราจะไปทำไงกับตรงนั้นนะครับมีวิธีแก้ไขอะไรมั่งนอกเหนือจากการใช้ไหมขัดฟันบางคนถ้าไม่ทำ Veneer ก็อุดปิดช่องว่างก็มีใช่ ก็บางเคยเจอหมอจัดฟันก็คือคุยแผนการรักษาเสร็จแล้วก็ส่งมาอุดแบกไตแองให้ใช่อุดปิดช่องว่างสีดำสามเหลี่ยมตรงนั้นอืม ก็บางก็คุณเจเจก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะว่าให้หมอฟันเขาดูว่าเอ๊ะของเราถ้ามันหินปูนอุดตรงนั้นบ่อยประจำเลยแล้วก็มีการอักเสบหรือมันไม่ดียังไงก็ลองเผื่อวิธีนี้เผื่อว่ามันจะช่วยได้เนาะลองไปคุยเราก็ไม่สามารถแนะนำได้ทันทีหรือเปล่าเฮ้ยต้องไปทำอะไรอย่างงี้เนาะใช่ต้องตรวจก่อนบางอย่างต้องตรวจแล้วก็คุยแผนการรักษาบางอย่างแผนการรักษาทันตกรรมไม่ได้มีแค่ออปชันเดียวบางทีมันมีหลายอืเข้าใจแล้วเออ มันมีอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยมาตั้งนานแล้วก็ไม่เคยจริงๆอาจจะเคยถามหมอฟันตอนที่ไปหาหมอฟันเด็กๆคือเด็กๆอะผมเป็นคนขี้สงสัยมากเวลาหมอทำฟันอะไรเนี่ยเราก็จะถามเขาประจำคือหมอฟันอะเขาจะขูดหินปูนให้เราก่อนใช่ไหมครับ เด็กๆอะเวลาเราไปเขาจะขูดหินปูนผมก็สงสัยว่าแล้วมันรู้ได้ยังไงว่าไอ้ที่ขูดไปน่ะคือหินปูนไม่ใช่ฟันเรา มันมีความแตกต่างกันยังไงคือมองแล้วมันหน้าตาไม่เหมือนกันหรือขูดแล้วมันแบบเฮ้ยมันมีความรู้สึกที่มันไม่ใช่ฟันเราอะเพราะว่าเด็กๆอะคือผมก็เป็นพวกบ้าเรียนเหมือนกันก็ไปเอามาเลยฟันมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นบ้างมี enamel แล้วอ้าวแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าขูดไปเนี่ยมันไม่เอา enamel ออกไปจากฟันเราเลยอะอืมมันจะเป็นคราบขึ้นมาให้เห็นเลยว่าอาอันเนี้ยคือหินปูนแน่ๆแล้วเราก็ขูดออกอะบางคนจะเป็นสีเหลืองๆกว่าฟันปกติบางคนก็จะเป็นสีดำถ้าบางคนไม่เคยขูดเลยก็จะแบบเป็นกำแพงหมอฟันจะชอบเรียกว่ากำแพงเมืองจีนผมก็เคยเห็น ตรงฟันหน้าเดี๋ยวนี้มีคนเอาคลิปหมอฟันขูดพวกนี้มาลงเยอะในในช่องทาง social นี่เต็มไปหมดเลยพวกที่หมอฟันเขาจะเอาพวกที่แบบเป็นกำแพงตึกมาลงเราก็จะเห็นแบบบางคนปล่อยไว้นานๆเหงือกมันเสียไปแล้วฟันก็โยกได้อีกต่างหากอะไรเงี้ยหลังจากขูดมันออกใช่ใช่ค่ะมันใช่เราแต่ก่อนที่จะเริ่มขูดคนไข้พวกเราต้องขูดกันเองในชั้นปีก่อนจับคู่กัน อืนั่นแหละ
จับคู่กันฉีดยาชาเองอะขูดกันเองดีไม่ต้องถอนฟันคุดกันเองนะเนี่ยมันก็คงแย่เออเคยเป็นเคส Demon ให้รุ่นพี่กับอาจารย์ช่วยถอนถอนฟรีไหมครับหรือต้องเสียตังค์ด้วยอันนั้นถอนในคณะไม่เสียค่ะไม่อ๋อเสียแล้วไปตอนนึกว่า เป็นนิสิต เป็นนึกว่าเป็น Demon ต้องเสียตังค์ด้วยแย่เลยอาจารย์พาไปเลี้ยงหมูกระทะหลังจากนั้นหรือเปล่า ไม่ไม่ๆๆเดี๋ยวแต่บวมกลัวฟันผุมันบวมอืมคือผมอะเรื่องพวกเนี้ยก็คือจริงๆเรื่องสายอื่นเนี่ยเราเป็นสายเผือกอยู่แล้วเราชอบรู้ความรู้ของสายอื่นไอ้ที่ถามไปเนี่ยจริงๆหลายๆอย่างผมก็เคยไปอ่านมาก่อนแล้วแหละแล้วผมใช้ Scaler ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าบางทีเราอยู่ผมชอบไปทำฟันที่เมืองไทยพูดตรงๆผมไม่ชอบทำฟันที่อเมริกาเพราะว่าหมอฟันที่ประเทศไทยเนี่ยมีความละเอียดละออมากกว่ายกเว้นว่าเราจะมาเจอหมอฟันคนจีนที่แก่แล้วอยู่อเมริกา อันนี้เตือนไว้เลย ถ้าใครจะมาอเมริกาแล้วอยากอยู่ที่นี่นะพยายามหาหมอฟันคนจีนแก่ๆแก่ๆที่ดูเหมือนจะแบบแกจะทำฟันไหวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้แหละเก่งเก่งเร็วแล้วเขาไม่แนะนำอะไรที่มันไม่จำเป็นแต่ถ้าเป็นหมอฟันที่แบบรุ่นใหม่ๆฝรั่งอะเขาจะแบบไอ้ยูตรงนี้ต้องทำนั่นทำนี่ทำนั้นคือแบบมันเกินซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็ไม่รู้แต่เนื่องจากว่าเราไม่รู้เราก็บอกขอไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นหมอฟันก่อนว่ามันต้องทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นหมอฟันบอกว่ายูไม่ต้องทำไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีความจำเป็นเลยเขาก็แบบบอกว่ามันเป็นความผิดปกตินิดๆหน่อยๆมันไม่ต้องยุ่งมันก็ได้เราก็อ๋อเออเหรออ๋อจริงๆเพื่อนก็บอกว่าไอ้นี่แหละที่เขาเอาไว้ทำเงินที่นี่ก็เพิ่งรู้อาก็เลยหลังจากนั้นก็ขูดที่เมืองไทยตลอดแต่ว่าเรากลับได้แค่ปีละครั้งแล้วระหว่างนั้นจริงๆมันก็ควรจะหาทุก6เดือนเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้างั้นเราไปถามหมอเลยว่าวิธีในการขูดหินปูนเนี่ยมันทำยังไงแล้วมันขูดเองเสียเลยแล้วผมก็ใช้ Scaler แบบนานๆทีแบบตรงไหนมีหินปูนขูดมันออกให้หมดอย่างเงี้ย ดีนะไม่ไปอืใช้ไอ้ตัวมซื้อไอ้ตัวไม่รู้อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรที่มันเป็นน้ำเกลือที่ใช้พ่นเอาคราบออกอะที่หมอฟันใช้อ๋ออะไรไม่รู้เหมือนกันอ๋อ Airflow เออหรือเปล่าน่าใช้ Airflow ดีนะไม่ถ้ามีก็คงทำเองแล้วล่ะแต่อย่าดีกว่าให้คนอื่นเขามีงานทำกันบ้างแล้วเราจะทำเองทุกอย่างก็ไม่ได้เนาะอืม อันนี้ลูกช้างบอกว่าเฮ้ยถ้าทันตแพทย์ส่งเราไปตรวจเอกซเรย์ฟันก่อนเพื่อดูฟันผุแล้วสงสัยว่ามองด้วยตาบางทีมันมองไม่เห็นหรือเปล่าหรือว่าเขาจะดูอะไรอย่างอื่นอะไม่บางทีก็ไม่เห็นค่ะก็คือเราจะส่งไปดูฟันผุด้านประชิกถ้าในภาษาทันตกรรมก็คือ Bite-wing film ฟันที่อยู่ชิดกันอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็จะมองไม่เห็นเราก็จะเห็นจากฟิล์มเอกซเรย์ได้อย่างประสบการณ์ที่ตรวจมาในเด็กเนี่ยก็คือจะส่ง Bite-wing ก่อนถ้าฝั่งหนึ่งผุแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะผุก็จะแนะนำผู้ปกครองได้ว่า ตรงนี้มีฟันผุถ้าผุถึงระดับ enamel หรือเคลือบฟันอาจจะแบบว่า observe ไปก่อนแล้วก็OHI สอนแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันแล้วก็มาเอกซเรย์ซ้ำอีก6เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าอืมที่คุณ Teal พูดก็คือฟัน2ซี่มันอยู่ติดกันมันก็มีซี่มันไอ้ตรงที่ติดกันเนี่ยแหละเรามองไม่เห็นเนาะมันจะมองมันต้องใช่ไปแงะฟันอค่ะอกมามองมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องเอกซเรย์เออแล้วการเอกซเรย์เนี่ยคือผมก็เคยเห็นแบบที่ทำทีเดียวรวดเดียวทั้งปากเลยกับไอ้แบบเป็นจุดๆอย่างเงี้ยมันใช้รังสีแบบแตกต่างกันไหมครับ ถ้ามันไม่แตกต่างเอ่กันทำไมเราไม่อทำรวดเดียวทั้งปากแล้วจบเรื่องไปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งดูที่ว่าอันนั้นผุอันนี้ไม่ผุอะไรเงี้ยรวดเดียวทั้งปากคือ Panoramic Film ถูกไหมคะอาที่ความหมาย ใช่Panoramic Film อะเราจะใช้ดู screening คร่าวๆก่อนว่ามีรอยโรคในช่องปากขานไกรอะไรไหมบางคนก็จะแบบว่าที่เคยเจอตอนใช้ทุนเนี่ยบางคนมีAmeloblastoma เป็นเนื้องอกที่ขานไกรก็มีหรือมีปัญหาที่ TMJ ข้อต่อขานไกรเราก็จะดูคร่าวๆดูฟันคุด ดูหลายๆอย่างร่วมกันแล้วก็จะถ่ายฟิล์มย่อยเพื่อประเมินรอยโรคปลายรากฟันอย่างเช่นบางคนผุลึกมากแล้วเราก็สงสัยว่าคนเนี้ยอาจจะต้องรักษารากหรือถอนหรือว่าเป็นโรคปริทันอักเสบดูกระดูกรอบๆเบ้าฟันว่ามีการละลายไปเยอะไหมเราก็จะได้สามารถวางแผนการรักษาถูกถ้า Panoramic Film มันจะมีบางจุดที่มองไม่เห็นอย่างเช่น ตรงฟันหน้าบนอย่างเงี้ยมันจะมีตรงนี้ก็คือหลอดลมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นเป็นสีดำมันจะไม่เห็นเป็นกระดูกข้างหลังด้วยอะค่ะอืมมันจะเข้าใจเก็บรายละเอียดไม่ครบทีนี้เรามาลองถามกันในเรื่องของ
ความงามของฟันบ้างเรื่องเนี้ยคนก็คงจะต้องแน่นอนมันต้องมีเรื่อง veneer เรื่องของการที่เราใช้การทำให้ฟันขาวมีทั้งฟอกฟันฟอกสีฟันตรงในคลินิกแต่ละที่หรือการซื้อแบบพวกสตริปมาทำเองกับเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มีแค่สตริปแล้วอะมันมีแบบที่มันเป็นฉายแสงไฟที่บ้านทำเองเนี่ยตรงเนี้ยคุณเพียวช่วยให้ความรู้นิดหนึ่งว่าแต่ละแบบเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงทำเองแล้วมันทำบ่อยได้แค่ไหนหรือว่ายังไงครับอย่างถ้าฟอกสีฟันมันจะแบ่งเป็นin office กับ home use ใช่ไหมคะ in office ก็คือทำที่ยูนิตทำฟันที่ใช้แสงเลเซอร์ในการทำก็แนะนำ6 เดือนครั้งก็ได้ อันเนี้ยจะเห็นผลทันทีว่าทำเสร็จแล้วก็ขาว แต่ถ้า Home Use ก็จะแบ่งเป็นหลายแบบ อย่างเช่นมาคลินิกแล้วอยากได้ถาดฟอกสีฟันที่บ้าน อันนี้เราก็จะให้น้ำยาไปความเข้มข้นปริมาณต่างๆ เวลาฟอกก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าความเข้มข้นอย่างสับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือคาร์บอไมล์ออกไซด์อย่างเงี้ยถ้าความเข้มข้นสูงอาจจะใช้แค่4ชั่วโมงบางคนก็จะให้ฟอกทั้งคืนอะไรอย่างงี้แล้วแต่แล้วก็นัดมาดูผลอีก7วัน แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นทูธยาสีฟันอะไรนะ Tooth Whitening ใช่อันนั้นก็จะช่วยให้ฟันขาวได้เหมือนกันแล้วก็ที่เป็น Strip ที่มีขายตามพวก Watsons อะไรงี้ก็เคยเห็นอยู่ก็จะช่วยให้ฟันขาวได้แต่ถ้าอยากให้ขาวแบบชัดเจนก็อาจจะใช้ทั้ง Home Use แล้วก็ In Office Bleaching ร่วมกันอืมของ Home Use ถ้าเป็นพวกสตริปเนี่ยมันมีข้อเสียอะไรไหมแล้วมันทำได้บ่อยแค่ไหนครับอาจจะมีเสียวฟันเหมือนกันค่ะอ๋อถ้าเสียวฟันก็จะ ก็คือทุกอย่างข้อเสียของมันอะเสียวฟันแน่ๆหรือว่าถ้าเราใช้ผิดวิธีมันก็จะทำให้เหงือกเราอะมีการเบิร์นเป็นสีขาวรอบๆได้อืมใช่แต่มันก็จะค่อยเดี๋ยวมันก็จะค่อยหายไปเองสรุปว่าไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมันก็มีโอกาสเสียวฟันได้ถ้ายิ่งแบบเห็นผลเร็วมันก็ยิ่งเสียวฟันมากกว่าไอ้แบบเห็นผลช้าเพราะความเข้มข้นมันน้อยมันเยอะกว่าอย่างงั้นไหมครับใช่ค่ะถ้างั้นก็แล้วแต่แล้วกันใครอยากจะทำบ่อยแค่ไหนก็คือดูตามสีฟันตัวเองแล้วก็ความรู้สึกตัวเองนะที่แบบเราใช้แล้วมันเป็นยังไงนะคนเสียวได้ไหมถ้าแบบรู้สึกทนเสียวไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้แบบที่ความเข้มข้นต่ำก็จะเห็นผลช้าหน่อยเท่านั้นเองนะครับอืม ก็งี้แหละแล้วส่วน Veneer ล่ะครับเพราะว่าเราเห็นแน่นอนว่าดาราเนี่ยทำประจำคนประกวดนางงามต้องทำแน่ๆแล้วก็จะมีหมอคนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าถ้าพูดชื่อไปทุกคนก็คงรู้จักเพราะว่าคิวทองมากมายเลยมีแต่คนไปรอทำที่โน่นหลายแสนอะอืแสนม มีความเห็นยังไงกับการทำ Veneer ครับแล้วมันทำยังไงดีอะการทำ Veneer มันจะเหมือนเราใส่หน้ากากให้ฟันก็คือเราจะกอผิวหน้าฟันออกแล้วเราก็จะแปะหน้ากากด้วยกระเบื้องหรือว่าเป็นคอมโพสิตขึ้นอยู่กับงบประมาณของคนไข้และการคุยก็คือการทำ Veneer มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างฟันได้ด้วยอย่างเช่นคนไข้ยิ้มมาแล้วมีเหงือกเยอะเห็นเหงือกเยอะมากกว่าตัวฟันอันนั้นอาจจะแบบไปปรึกษาหมอด้านโรคเหงือกให้เขาตัดเหงือกขึ้นมา แล้วก็แปะ veneer ลงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือหรือบางคนไม่อยากจัดฟันห่างนิดหนึ่งใช่แล้วก็อยากทำ veneer ก็ได้เหมือนกันก็คือก็ต้องดูหลายปัจจัยร่วมด้วยแต่ถ้าบางคนที่โศกฟันแบบ A to A ก็คือฟันหน้าบนกับฟันหน้าล่างอะชนกันไม่มี overlap กันเลยอันเนี้ยอาจจะไม่เหมาะกับการทำ veneer เพราะมันจะทำให้กระแทกแล้วก็หลุดออกมาได้อย่างเงี้ยค่ะอืมจริงๆ ก็คือแนะนำ Veneer ใน ให้ไปตรวจก่อน Veneer ในทางการทันตกรรมจริงๆที่ไม่ได้เพื่อความสวยงามเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรครับ เอ่ออาจจะเจอในเคสที่เป็นความผิดปกติของตัวฟัน อย่างที่เคยเจอก็จะมีพวก Amelogenesis imperfecta อันเนี้ยก็เคยทำ Composite veneer ให้เด็ก แต่แบบทำเป็นแบบหมอเด็กทำนะไม่ได้สวยมากก็คือเด็กเขามาด้วย Chief Complaint ว่าโดนเพื่อนบุลลีที่บ้านที่โรงเรียนว่ายิ้มมาอมข้าวโพดเอาข้าวโพดติดฟันเหรออะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเขาก็ไม่กล้ายิ้มเราก็เลยแบบว่าปรึกษาเพื่อนที่เป็นหมอหมอ Restore หมอความงามว่าทำยังไงดีเพราะตอนนั้นเราอยู่โรงพยาบาลชุมชนอุปกรณ์มันก็ไม่ได้เยอะเท่ากับคณะหรือ คลินิกเราก็แบบว่า mock up ให้เพื่อนดูก่อนว่าเราจะทำแบบนี้แล้วก็ทำ veneer ให้อืเด็กม
แล้วเขาก็แบบพอทำเสร็จเขายิ้มแบบตาเขายิ้มไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกโอเคอืเรามาถูกมทางแล้วแล้วเพื่อนเขาว่าไงบ้างครับโอ้เราถุยข้าวโพดทิ้งไปแล้วเหรอเขาเหมือนเขาก็ยิ้มได้มากขึ้นอย่างเงี้ยอาก็ใช่แล้วแบบถ่ายรูปมาเห็นชัดเลยว่าตาเป็นประกายกับตาไม่เป็นประกายแบบชัดมากก็ดีคือถ้าแบบใช่เป็นรูแบบปร่างของฟันผิดปกติก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำให้เนาะใช่ค่ะ แล้วมันมีข้อเสียอะไรไหมครับ Veneer เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราต้องกรอเนื้อฟันออกไปบางส่วนมันก็เลยทำให้เราสูญเสียเนื้อฟันโดยใช่เหตุใช่อืมแล้วก็การดูแลรักษาหลังทำก็ทำได้ปกติแต่ถ้าบางคนดูแลไม่ดีก็ที่ถามเพื่อนก็จะมีผุหลังทำ veneer ไปก็มีอาจจะต้องแบบมารื้อ veneer แล้วก็กลายเป็นรักษารากทำครอบต่อก็คือขึ้นอยู่กับคนไข้หลังจากการดูแลทำต่อให้เสร็จอะค่ะ อืหลังจากมหลังจากทำเสร็จอันนี้เวลามันผุเนี่ยมันจะผุตรงไหนครับคือมันสิ่งเชื้อโรคพวกนี้มันจะทะลุทะลวงเข้าไปในระหว่างที่เราตรงเนื้อฟันที่มันแปะกับตรง Veneer เลยหรือมันไปผุที่อื่นที่ Veneer มันไม่ได้แปะไว้ครับใช่ปลูกตรงใต้ Veneer ก็มีแล้วก็ปลูกด้านเพดานก็มีเพราะปกติ Veneer เราจะทำด้านกะพุ้งแก้มอืใช่มที่เจออืมแล้วมันมีอายุการใช้งานไหมว่าเราต้องมาถอดมันออกไหมหรือว่ายังไงครับได้ตลอดใส่ไปตลอดขึ้นอยู่กับชีวิตเลยการดูแลใช่ขึ้นอยู่กับการดูแลของคนไข้เลยค่ะว่าเขาสามารถดูแลได้ดีหรือเปล่าอาโอเคเข้าใจแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่จะไปทำ Veneer จริงๆเนี่ยเรามีอะไรแนะนำไหมครับแนะนำก็คือให้คุยความคาดหวังกับทันตแพทย์ที่คุยกันว่าอยากได้ระดับไหนแล้วก็หาจุดที่ให้เจอไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีไม่พอใจหลังจากการทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแลทำความสะอาดให้ดีต้องไม่มีฟันผุเลยก่อนที่จะทำจะดีมากค่ะ อืม OHI ต้องดีใช่สรุปว่า สุขภาพช่องปากต้องดีไปจัดการกับปากตัวเองมาก่อนตรวจให้แน่ใจว่ามันไม่มีฟันผุแล้วก็ไม่เจอปัญหาแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอที่เขาทำถึงเรื่องของความคาดหวังอ่าเรียนต้องเรียนรู้กับหลายๆอย่างนะต้องดูว่าการดูแลมันทำยังไงดีระดับความขาวอะเอาระดับไหนระดับนางงามที่แบบยิ้มมาแล้วเห็นแต่แบบ100เมตรสว่างวาบมาเลยหรือเปล่าหรือว่าเราจะแบบเฮ้ยขอเป็นแบบธรรมชาติหน่อยเนาะไม่ใช่แบบเปิดปากมาเหมือนแบบไฟหน้ารถส่องกระแทกตาอันนั้นก็ แต่ก็ต้องแล้วแต่นะบางคนชอบแบบนั้นถ้าเป็นนางงามก็ต้องเอาแบบนั้นถ้าเป็นคนธรรมดาก็ถ้าเป็นแบบนั้นจะดูเป็นคนประหลาดได้มันไม่เข้ากับหน้าเราอะเออแต่ว่ามีอย่างหนึ่งผมไม่รู้ว่าคุณเพียวเคยสังเกตหรือเปล่าคือปกติเนี่ยคนเอเชียอะฟันมันจะเหลืองง่ายเคยเห็นคนดำไหมคนดำเนี่ยฟันขาวคือมากเลยขาวจริงๆคือไม่ใช่ว่าขาวเพราะว่าการเอาฟันไปเทียบกับสีตัวของเขานะเอาฟันมาเทียบกับไม่ต้องเทียบกับสีตัวคือปิดสีผิวเขาทั้งหมดอะดูแค่ฟันอย่างเดียวมันก็ขาว มันมีเหตุผลอะไรที่เป็นแบบนั้นอะคิดว่าเป็นเรื่องของ genetic อาใช่แล้วก็อาหารการกินแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันเขาก็กินเหมือนผมนี่แหละจะบอกให้เพราะว่าผมอะมีเพื่อนที่เป็นคนดำอยู่ตั้งแต่สมัยเรียนนะครับมันเป็นคนที่ฟันขาวที่สุดในชั้นเรียนเมื่อเทียบกับทุกคนที่มีอยู่ไม่ใช่เพราะว่าหน้ามันดำหรือตัวมันดำนะแต่ว่าฟันมันเป็นอย่างงั้นเองแล้วฟันก็สวยกว่าฟันของคนอื่นๆอีกแล้วก็เนี่ยเวลาเราไปเจอคนดำจะคนดำหลายคนแล้วที่ฟันจะไม่ต้องไปดัดเลย อะไรอันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเฉพาะที่ผมเจอหรือเปล่าหรือว่าที่เจอเนี่ยเป็นคนที่ฟันสวยอยู่แล้วก็ได้ส่วนใหญ่ที่เจอนะฟันสวยฟันขาวไม่ต้องไปทำอะไรที่ยุ่งเกี่ยวกับฟันเลยอย่างดีแค่แปรงฟันแล้วมันก็บอกมันก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องฟันมาก่อนบอกโอ้มันเป็นอย่างงั้นไหมครับก็เป็นไปได้อยู่ที่ genetic จริงๆค่ะอืมกรรมบุญกรรมของแต่ละท่านที่ทำมาเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าอะไรที่ทำให้ genetic มันมีผลเกี่ยวกับฟันนะถ้าเราไปทำอาจจะได้เป็นฟันแบบนั้นก็ได้เหมือนคนที่เราเจอเนี่ยอันนี้น่าจะเจ๋งดีอา อันนี้ถามว่าถ้ามีการอุดฟันแบบใช้ตะกั่วเนี่ยมันมีโอกาสทำให้ฟันร้าวสมัยนี้ควรจะอุดเป็นสีเหมือนฟันแล้วตะกั่วอันเก่าถ้ามีโอกาสควรจะเปลี่ยนจริงหรือเปล่าถ้าฟันร้าวอะค่ะต้องตรวจก่อนอุดตะกั่ว
ถ้าฟันร้าวในทางการแพทย์จะเรียกว่า Cracked Tooth Syndrome ซึ่งเราอาจจะต้องรอกอจุดที่ร้าวลงไปก่อนว่าลึกถึงตรงไหนถึงจะให้การรักษาได้ว่าอาจจะต้องบางคนร้าวลงไปถึงรากฟันเลยแล้วมันไม่สามารถบูรณะได้อันนั้นน่ะอาจจะต้องถอนออกหรือว่าถ้ายังถึงตัวรโพรงประสาทฟันอันนั้นก็จะแนะนำรักษารากทำครอบฟันหรือถ้าร้าวเยอะมากแต่ไม่ถึงชั้นโพรงประสาทฟันก็จะทำครอบไว้ก็ต้องประเมินอีกทีหนึ่งว่าร้าวถึงจุดไหนก่อนอะค่ะถึงจะให้การรักษาที่ถูกต้องได้อืมแต่ยังไงก็ต้องเอาวัสดุเดิมออกแล้วก็ตามรอยร้าวลงไปเรื่อยๆ อืมแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะอุดฟันเนี่ยเราควรจะเลือกไอ้ชนิดที่มันสีเหมือนฟันเลยไหมหรือว่าไอ้สีเงินมันเพราะว่าสีเงินบางคนก็บอกว่ามันไม่รู้ราคาถูกกว่าแล้วมันอาจจะทนกว่าแต่ว่ามันไม่สวยอะไรเงี้ยนะครับมีวิธีในการเลือกไอ้ตัวนี้ยังไงครับอ๋อเดี๋ยวนี้เมืองไทยเขารณรงค์จะไม่ใช้ Amalgam ก็คือตัวสีสีเงินประหลอดไอ้ตัวสีเงินออกใช่เพราะมันมีสารส่วนประกอบของประหลอดอยู่ก็คือเหมือนเขามีสนธิสัญญาจำไม่ได้แล้วสนธิสัญญาอะไรก็คือเซ็นร่วมกันว่าจะลดการใช้ Amalgam ลงแล้วก็เปลี่ยนเป็น Composite ก็คือสีเหมือนกันมากขึ้นส่วนใหญ่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะว่าที่จะใช้Amalgam ในการอุดฟัน อืมเข้าใจแล้วอันนั้นคือมันจะเกิดเป็นพิษจากสารประหลอดที่อยู่ใน Amalgam เนี่ยนะครับไม่ค่ะเพราะว่าปริมาณเราน้อยมากแล้วเออการที่ก่อนที่เราใช้เราก็จะมีการ squeezing ออกก่อนมีไออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมีการเก็บประหลอดเก็บอะแมลกัมในที่แบบว่าไม่เป็นพิษด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืมแสดแต่งว่าในช่องปากบางคนอาจจะเคยเห็นจุดดำๆเรียกว่า amalgam tattoo บริเวณที่เราเคยอุด amalgam ไว้แต่อันนั้นไม่มีอันตรายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่ต้องกังวล อืม อย่างงี้ก็แสดงว่าที่เขามีสนธิสัญญานะคือจริงๆเพื่อต้องการลดสารประหลอดโดยรวมที่เขาใช้ในโลกนี้เผื่อว่าไอ้คนที่ไปทำบ่อยๆเช่นหมอฟันอาจจะเจอพิษอย่างงี้ไปด้วยอย่างงี้หรือเปล่าครับไม่ได้เกี่ยวใช่กับคนใช่ไข้เนาะค่ะใช่เพราะว่าจริงๆคนไข้อะอาจจะเจอไอประหลอดน้อยกว่าทันตอืมแพทย์ด้วยทันตซ้ำเพราะว่าแพทย์นี่เจอเยเราก็อยู่อะแน่นอนกับคนใช่ค่ะเพราะว่าสมัยก่อนทันตแพทย์เป็นอาชีพหนึ่งซึ่งผมต้องจำว่ามันมีโอกาสเจอพิษจากสารโลหะหนักได้อีกตัวหนึ่งที่เจอตอนเนี้ยทันตแพทย์ไม่น่าใช้แล้วคือ Beryllium พวกที่ทำอืฟันมเทียมอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันมีเบอริเลียมอยู่แล้วก็มันเป็นสารที่มีอยู่ใน2อุตสาหกรรมเท่านั้นในโลกนี้เลยอันแรกก็คือหมอฟันอีกอันหนึ่งคือเป็นคนที่ทำพวก Aerospace ต่างๆพวกแบบไฮเทค Aerospace พวกยานอวกาศอะไรพวกเนี้ยคือถ้าไทยแบบมาถึงว่าเป็นอยู่ NASA แล้วมาหาหมอด้วยอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องสงสัยไว้ก่อนมันมีเบอริเลียมหรือเปล่าโดยเฉพาะคนแก่เพราะว่ามันเคยเจอไอ้พวกนี้มาก่อนแล้วลักษณะที่มีปัญหาเนี่ย มันจะเหมือนโรคหนึ่งชื่อว่า Sarcoidosis โรคนี้มันจะมีการอักเสบตามที่ต่างๆทำให้ต่อมน้ำเหลืองมันโตในปอดเต็มไปหมดอย่างเงี้ยหรือปอดเสียหรือบางทีมันไปทำให้ผิวเรามีความผิดปกติบางคนมีรอยสักนะสักอะไรแล้วไอ้ตรงที่สักมันเป็นตุ่มๆเต็มไปหมดเลยหรือบางคนแบบไปเสริมหน้าอกมาแล้วก็มีซิลิโคนรอบๆซิลิโคนเป็นตุ่มเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยคือ Sarcoid แล้วมันไปสมองไปทุกที่ได้หมดไอ้ Beryllium เนี่ยเหมือนอย่างงี้เปี๊ยบเลยเหมือน100%เลยอะ ดังนั้นเนี่ยมันแยกกันด้วยวิธีเดียวคือเราต้องซักประวัติแล้วก็มันมีการตรวจเลือดพิเศษอืมชื่อว่า lymphocyte stimulation test โดยการเอาเบอริเลียมหยอดเข้าไปแล้วดูว่าเม็ดเลือดขาวเรามันจะตอบสนองแบบ Sarcoid หรือเปล่าถ้ามันเป็นก็แปลว่าไอ้เนี่ยเป็นโรคนี้วิธีการรักษาคืออย่าให้มันไปเจออีกเดี๋ยวมันก็หายเองแต่เดี๋ยวเนี้ยทันตแพทย์ไม่น่าจะมีใครใช้เบอริเลียมแล้วนั่นเป็นสมัยก่อนแล้วก็ข้อสอบตอนนี้ก็เลิกออกไปแล้ว Berylliosis เลิกออกไปแล้ว เพราะเขาบอกว่าไม่ค่อยเจอนานๆก็จะเจออาจารย์แก่ๆมาถามสักทีว่าไอ้นี่โรคอะไรอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบอืเนื่องด้วยความมเป็นเราชอบเผือกนะต่อให้คนแก่อย่างเงี้ยเราก็ไปอ่านอยู่ดีอย่างเงี้ยแหละอ่าอันนี้มีคนถามเจเขาถามมาว่าเรื่องของการแปลงฟันกับแปลงแบบธรรมดากับแปลงไฟฟ้ามันต่างกันยังไงอันแปลงไฟฟ้ามันดีกว่าจริงๆอย่างที่บางคนพูดจริงหรือเปล่าครับประสิทธิภาพไม่ต่างกันค่ะอาวิจัยออกมาก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนระหว่างแปรงไฟฟ้ากับแปรงมือใช่ก็ส่วนใหญ่ทันตแพทย์ก็อยากแนะนำให้แปรงมือมากกว่าแปรงไฟฟ้าจะเหมาะสำหรับคนที่ข้อมือไม่ดี
หรือว่ามีความแบบต้องการเป็นเด็กพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยพวก อืม Cerebral Palsy อาจจะใช้แปรงไฟฟ้าในการช่วยเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกแปรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะเลือกแบบไหนอะเพราะว่ามันจะมีแบบที่มันเป็นหัวกลมๆหมุนๆแล้วก็มีแบบที่มันขึ้นลงปัดซ้ายขวาหรือบางอันก็มีทั้ง2อย่างอยู่ด้วยกันเออเอาตามที่เราชอบก็ได้ค่ะบางอาคนแปรงไฟฟ้าที่เคยถามมาก็เจอคอฟันสึกก็มีเหมือนเขาก็กดลงไปความแรงใช่ก็เลยไม่คิดว่าไม่ต่างกันระหว่างแปรงไฟฟ้ากับแปรงมืออืมสรุปว่าจริงๆชอบอะไรเนี่ยก็เอาแบบนั้นดีกว่านะครับผมใช่ก็ใช้ทั้งค่ะคู่วันไหนอยากจะแปรงไฟฟ้าก็แปรงไฟฟ้าวันไหนอยากใช้แปรงธรรมดาก็แปรงธรรมดาเพราะว่ามันก็สนุกดีเออสนุกดีแล้วก็หัดใช้แปรงมือซ้ายเพราะว่าเราจะได้ทำอะไรที่เราไม่ค่อยถนัดบ้างเนาะนี่แหละ ก็ก็เจออะไรแปลกๆเยอะเหมือนกันถ้าเป็นหมอฟันเนาะแล้วในชีวิตนี้เคยเจออะไรที่แบบรู้สึกอืมเวลาเราทำงานแล้วมันเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องที่ได้กำลังใจไปแล้วได้เจอเด็กที่แบบพิเศษแล้วเราช่วยเขาได้หลายๆครั้งก็ดูเหมือนเป็นรางวัลชีวิตในการทำงานมันเคยเจอครั้งไหนไหมที่ทำแล้วรู้สึกมันเซ็งมันท้ออะมันแบบนี่ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้เพราะว่าผมมั่นใจเลยว่าถ้าเราอยู่โรงพยาบาลที่เป็นของรัฐบาลนะมันจะต้องเจอทุกคนไม่มากก็น้อยใช่แบบ เราจะขอไอ้นี่ทำไมมันไม่ได้ เราจะทำอย่างนั้นมันไม่ให้มันไม่ให้งบเราอะไรอย่างงี้นั่นก็ไม่มีอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีอันนี้จะทำยังไงเพราะว่ามันอืมผมเคยเป็นนะอ่ารักษาโรคเนี้ยมันต้องใช้ยาตัวนี้นี่แหละแต่เขาจ่ายไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ด้วยอะแล้วเราก็รู้ว่าทำไปมันก็เท่านั้นมันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราทำไม่ดีที่สุดหรือไงแล้วคนไข้มันไม่หายเคยเจออย่างงี้ไหมครับหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรอย่างอื่นไหมเอ่อเคยมีไหมก็เคยแต่เราก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปแล้วมันก็ผ่านพ้นไปเราผ่านพ้นไปก็ไม่ค่อยใช่ไม่ได้เก็บเรื่องที่ไม่ดีใส่ไว้ในความทรงจำเราก็ได้แค่แก้ปัญหามันผ่านไปแล้วเราก็แค่เก่งมากที่เราสามารถทำให้มันผ่านได้ไม่ค่อยได้จำอะไรอย่างถ้าเคยเจออย่างตอนย้ายโรงบาลมาอยู่ใกล้กรุงเทพมากขึ้นเครื่องเอกซเรย์เสีย เลยเพราะว่าเป็นเอกซเรย์ที่อยู่มา30ปีตั้งแต่โรงบาลเปิดแล้วมันมาเสียตอนที่เราไปอยู่เราก็แบบจะทำยังไงดีเพื่ออืให้มันมีเอกมซเรย์เพราะว่าเอกซเรย์มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทันตกรรมในการที่จะดูฟันผุผ่าฟันคุดหรือดูรอยโรคต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยืมเซลล์คอนแทกต์เซลล์ขออืยืมมาก่อนมแล้วก็ค่อยไปหาเรื่องแบบว่าค่อยแก้ปัญหาว่า ถ้ายืมไม่ได้อาจจะต้องแบบขอซื้อจากงบบำรุงโรงบาลมาเพื่อใช้ก่อนแต่เราจะไปเอาแบบเอกซเรย์โมบายที่เป็น Demon มันจะได้ราคาถูกหน่อยอืก็ค่อยมๆแก้ปัญหาไปมันก็ได้ใช่ ใช่นี่แสดงว่าทัศนคติก็ดีนะครับผมก็เหมือนกันถ้ามีปัญหาแล้วเราก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเราก็แก้ไขไปแล้วก็อย่าไปคิดอะไรกับมันมากเท่านั้นเองถ้าเอามาคิดมากนอกเหนือจากมันแก้อะไรไม่ได้แล้วมันยังทำให้เราแย่ลงอีกต่างหากเนาะก็ผ่านมันไปดีกว่าอืมอันนี้บอกว่าที่เมืองไทยมีอาชีพ Dental Hygienist ไหมครับมีมีนะมีมีใช่ถ้าพักเอ่อเขาเรียกว่าทันตาภิบาลค่ะ อาใช่ทันตาภิบาลจะส่วนใหญ่อยู่ตามโรงพยาบาลรัฐบาลคอยดูแลส่งเสริมสุขภาพช่องปากให้กับประชาชนอย่างเพียวเคยก่อนหน้าเนี้ยเพียวอยู่โรงบาลที่เป็นเครือสำนักงานปลัดกระทรวงอันนั้นก็จะมีเขาเรียกว่าตัวชี้วัดในการส่งเสริมสุขภาพช่องปากแต่ละช่วงวัยตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์แล้วก็เด็กจนถึงอายุผู้สูงอายุ ทัอืนตาภิบาลมก็จะมีหน้าที่บทบาทสำคัญมากในการที่จะไปสอนทันตศึกษาไปตรวจฟันให้ความรู้เบื้องต้นแก่ประชาชนก่อนแล้วถ้าเขามีปัญหาอะไรเขาก็จะมาปรึกษาทันตแพทย์ที่อยู่โรงบาลนั้นใช่เป็นกำลังหนึ่งของทันตแพทย์มากค่ะที่จะช่วยในการส่งเสริมป้องกันมากจริงๆอืมคือที่อเมริกานี่ Dental Hygienist คือมีหน้าที่ขูดหินปูน เอออืมขูดหินปูนแล้วก็ดูแลเบื้องต้นแล้วจริงๆหลายคน Dental Hygienist เนี่ยจะดุกว่าหมอฟันอีกดุมากเลยยูไปทำอะไรทำไมตรงนี้มันจะผุแล้วเนี่ยไอ้นี่มันแบบนู้นงี้คือแบบประจำเลยอะดุกว่าหมอฟันดีกว่า
เราก็แบบไม่หามือไทยดีกว่าไม่สนใจหน้าพวกมันอะไปหาหมอไทยดีกว่าขูดแป๊บเดียวแล้วนี่อันนี้มีสงสัยมากเลยทำไมหมอที่ทำฟันอะบางคนขูดแล้วแบบเลือดออกเยอะบางคนขูดแล้วเลือดออกน้อยทั้งๆที่แบบมันก็ปากเราอะเราไม่ได้แบบต่างจากสมัยก่อนบางคนเอ๊ะทำไมเลือดเยอะบางคนเลือดน้อยแล้วทำไมเวลาที่เขาขูดหินปูนให้เราเนี่ยเขาไม่ทำเหมือนสมัยที่เขาเรียนเขามีตัวย้อมดูว่าหินปูนมันอยู่ตรงไหนแล้วขูด ทำไมจบแล้วมันไม่ต้องย้อมเหรอเราจะรู้ได้ไงว่าขูดหมดแล้วเอ่อที่บางคนเลือดออกเยอะหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับภาวะเหงื่ออักเสบขอาองของแต่ละคนช่องปากก็คือถ้าสังเกตดีๆเวลาเราแปรงฟันเรายังมีเลือดออกตามรอยฟันได้ใช่การขูดหินปูนน่ะค่ะมันก็เป็นการเอาสาเหตุที่ทำให้เกิดเหงือกอักเสบออกเช่นหินปูนบางคนจะมีหินปูนใต้เหงือกอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะบอกว่าไม่อยากลงใต้เหงือกเพราะมันเจ็บแต่ถ้าเราเอาออกไม่หมดมันก็จะทำให้ครั้งต่อไปที่คนไข้มาขูดหินปูนก็จะมีเหงือกอักเสบเก็บไว้อย่างงั้นน่ะหินปูนตัวนั้นก็จะเหมือนเป็นระเบิดเวลาถ้าไม่เอาหินปูนใต้เหงือกออกมันก็จะทำให้เหงือกกระดูกรอบๆเบ้าฟันเราละลายแล้วก็ฟันโยกได้ในอนาคตใช่มันก็เลยทำให้บางคนขูดแล้วมีเลือดออกนิดหนึ่ง อืมแล้วทำไมเขาถึงไม่มีการย้อมหินปูนอะครับเดี๋ยวนี้ผมเห็นตอนสมัยเพื่อนเรียนเนี่ยเขายังต้องย้อมกันอยู่เลยอ๋อย้อมอันนั้นที่ย้อมอะคือคราบพลากว่าอะฮะคนไข้อะแปรงฟันดีหรือเปล่าใช่คราบจุลินทรีย์ก็คือเราก็จะมาจดเป็นสกอร์ว่าคนไข้คนเนี้ยสมมุติย้อมถึงคอฟันจะสกอร์3แล้วก็มาคำนวณว่าระดับการแปรงฟันของคนไข้อะอยู่ระดับ Good Fair Poor อืคนมไข้ก็จะได้เห็นภาพชัดเจนว่าคนไข้ยังขาดอยู่ตรงฟันหลังนะคะด้านกระพุ้งแก้มให้แปรงตรงนี้ส่วนใหญ่ที่ย้อมสีมันจะเป็นคราบผากมากกว่าไม่ใช่คราบหินปูนค่ะอืมแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นใครย้อมให้ผมเลยนะคือสมัยเรียนนี่คือเขาต้องแบบอาจจะเป็นคนไข้คนเดิมที่หมอคนนั้นเขาดูแลมาตั้งแต่สมัยเขาปี2ปี3อย่างงี้หรือเปล่าแล้วดูแลมาระยะยาวๆแล้วจะได้อาจารย์จะได้บอกว่าคุณสอนคนไข้แปรงฟันแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าอย่างงั้นเปล่าครับใช่มันอาจารย์เขาก็จะมาดูด้วยว่าเราอะสอนคนไข้ดีหรือเปล่าในตอนเรียนอา ใช่ถ้าแปรงถ้าคนไข้อะแปรงไม่ดีก็จะกลับมาเหงือกอักเสบปูดหินปูนก็จะมีเลือดออกอีกใช่ค่ะ อืมเป็นคะแนนด้วยขอเป็นงคะแนนด้วยทันตแพทย์นิสิตทันตแพทย์ทุกคนว่าเธอต้องสอนแปรงฟันคนไข้ให้ดีเพราะว่ามันมีตัวชี้วัดอตัวชี้วัดยู่ว่ามองให้เห็นเลยเนาะอืมใช่ Plaque Index อยู่แปลว่าก็ต้องนอกเหนือจากสอนแล้วเนี่ยยังต้องแบบคุยกับคนไข้ให้ดีๆให้เขาทำตามด้วยนะเพราะถ้าแบบเราพูดจาแล้วคนไข้ไม่ชอบเราไม่ทำตามเขาหน้าพลักมันเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยครูก็ด่าเราอีกใช่เราก็จะโดนอาจารย์บอกเธอสอนยังไงเธอสอนไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยแปลงมาเหมือนเดิมเลยเห็นไหมถูกกว่าเดิมอีกต่างหากอืม เออมีเรื่องหนึ่งอันเนี้ยแหละหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าหมอฟันปกติมันไม่ได้ดูแลแค่เรื่องฟันเรื่องเหงือกแค่นั้นแต่ว่าเขาดูแลไปถึงอย่างอื่นด้วยเช่นสุขภาพในช่องปากมันมีแผลในปากบางคนปากอักเสบมันมีรอยโรคอะไรอยู่ในนั้นเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยหรือบางทีดูแลไปถึงเรื่องของการทำเครื่องมือทันตกรรมในการนอนกรนแล้วก็โรค TMJ ไอ้ตรงขากรรไกรตรงนี้มันไอ้ตัวข้อขากรรไกรอักเสบเงี้ย อันเนี้ยถ้าใครไม่รู้นะก็รู้ไว้ว่าหมอฟันนี่แหละเป็นคนดูแลด้วยส่วนหนึ่งอืมไหนให้ใช่คุณฟิลเล่าดีกว่าว่าค่ะหมอฟันต้องทำอะไรมีบทบาทยังไงในเรื่องพวกนั้นอย่างถ้าเรื่องsleep apnea ในถ้าในเด็กอะทันตกรรมจัดฟันการทำเครื่องมืออะจะช่วยได้เยอะมากมากๆแต่อันเนี้ยจะต้องเป็นทันตแพทย์จัดฟันนะคะที่จะทำเครื่องมือขยายขานไกให้อย่างเช่นจะพบในคนไข้ที่ขานไกเล็กขานไกบนเล็กแล้วมันทำให้ปิดทางเดินหายใจเขาหายใจไม่ออกการทำแล้วในเด็กไม่สามารถใช้ CPAP ได้ด้วย เพราะว่ามันต้องใส่โหดตลอดเวลาเด็กจะไม่ให้ความร่วมมือการใช้เครื่องมือขยายขานไกอะมันก็จะทำให้อาการนอนเอ่อ OSA อะดีขึ้นอืมส่วนหนึ่งร่วมกับการผ่าตัด Tomsin อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ก็ถ้า อันนี้ต้อง TEM คือต้องบอกว่ามันมีหลายเครื่องมือทันตกรรมนะมันไม่ใช่มีแค่แบบเฮ้ยอย่างเดียวอย่างอันหนึ่งอะ
อ่เป็นเครื่องมือที่เขาวัดปุ๊บแล้วเอาไปใส่ที่บ้านเพื่อลดอาการนอนกรนได้เลยมันจะทำให้ขากรรไกรล่างเรายื่นมานิดหนึ่งเอาลิ้นรองมาข้างหน้านิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งแบบที่เขาทำได้กับอีกแบบหนึ่งคือใช่ขยายช่องปากเลยคือขยายเลยอะให้มันแบบมีความกว้างขึ้นยาวขึ้นอะไรเงี้ยพวกนั้นก็ต้องมีการไขสกรูให้มันค่อยๆขยายอันนี้ทำในเด็กแต่มันก็มีเหมือนกันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะทำได้อาอันนี้ต้อใช่งให้มันต้องเขาดูเนาะตรวจแล้วก็ประเมินหลายๆอย่างใช่อืม ค่ะทีนี้หมอฟันที่เคยเห็นมาเขาจะโปรเรื่องนี้มากแบบว่าอยากจะทำ mandibular advancement device ใส่ไว้ในปากอะไรเงี้ยmaxillar advancement device ก็ใส่ก็มีเหมือนมีคนทำเหมือนกันแต่เราก็ไม่ค่อยใช่ค่ะไม่ค่อยเชี่ยวชาญด้านนั้นถ้าส่งไปก็ส่งไปให้เขาดูก่อนว่าโอเคพอทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้ก็ทำเสียอะไรเงี้ยอืมอ่า เอออันนี้อะไรบอกว่าเดี๋ยวเนี้ยมันมีคนที่เขาป่วยเป็นโรคต่างๆไปทำฟันหลายเยอะแยะเลยคุณเพียวเจอแน่นอนนะครับเห็นมาถามเราอยู่เรื่อยๆแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีโรคอะไรไหมที่เวลาไปทำฟันแล้วเราจะต้องระวังอืมโอ้ยเยอะมากอย่างเช่นโรคเบาหวาน Poor Control ที่คอนโทรลไม่ได้เรากลัวว่าจะติดเชื้อหลังทำอะไรเงี้ยก็มีเพราะว่าการที่คนไข้เป็นเบาหวานมันจะทำให้แผลหายช้าด้วยส่วนหนึ่งเราก็จะกังวลว่าถอนฟันไปแล้วเขาจะเกิด Osteomyelitis เกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนตอนใช้ทุนก็เคยเจอ Poor Control แล้วก็แผลถอนฟันไม่หายมีหนองตลอดเวลาก็ต้องมาล้างแผลอะไรเงี้ยแล้วก็มีโรคไตถ้าไตสเตจท้ายๆอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาเรื่องโรคเลือดไหลไม่หยุดเพราะเคยเจอเหมือนกันอืมที่โรงพยาบาล อืมก็เลยบอกว่าขูดไปแล้วเลือดไหลไม่หยุดแต่ก็คือเหมือนแพ็กเกล็ดเลือดเขาแบบว่าไม่ฟังก์ชันไม่ทำงานมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็มีพวกกระดูกพรุนอะไรเงี้ยที่ทานยาพวก Bisphosphonate อันเนี้ยก็จะต้องมีการ consult แพทย์เพื่อปรับยาหยุดยาก่อนแล้วก็ค่อยสตาร์ตยาใหม่เกิดขึ้นไม่งั้นกระดูกขานไกรเขาก็จะตายเกิดขึ้นแล้วถ้ารุนแรงมากอาจจะต้องตัดขานไกรกินข้าวไม่ได้เราก็ไม่ได้อยากให้คนไข้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นค่ะอืมหรือว่า on Warfarin อันนี้ก็เคยอืมคนไข้เป็น AF แล้ว Warfarin อาจจะไม่ถึงโดสเพราะ INR เขายังอยู่ในค่าปกติแล้วบังเอิญว่ามาทำฟันกับเราแล้วคนไข้กลับไปเหมือนมีโรคหัวใจกลับมา admit ใหม่ตอนนั้นก็ทบทวนความเสี่ยงที่โรงพยาบาลว่าเกิดจากการทำฟันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทบทวนไปทบทวนมาก็น่าจะเกิดจาก Warfarin ยังไม่ได้โดสที่พอเหมาะตอนนั้น INR 1.2นิดจริงๆใช่ๆพวกนี้มันค่ะคือถ้าใครมีโรคประจำตัวหลายแบบเนี่ยควรจะไปปรึกษาคุณหมอที่เขาดูแลอยู่ด้วยเพราะว่าบางอย่างมันจำเป็นจะต้องทำอะไรสักอย่างเช่นสมมุติอย่างเมื่อกี้เบาหวานน่ะถ้าเราคุมไม่ได้เราก็กลัวเรื่องของการติดเชื้อแล้วจริงๆเมื่อกี้มีคนถามมาอันหนึ่งว่าถ้าเราเป็นฟันผุเป็นหนองแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเชื้อขึ้นสมองจริงหรือเปล่าจริงครับจริงเลยนะอันนี้คือฟันผุไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปแล้วมันสามารถขึ้นสมองก็ได้ลงไปที่หัวใจก็ได้หัวใจลิ้นติดเชื้อแล้วนี่รักษายากมากบางทีแบบรักษาใช้ยาโน่น6สัปดาห์เป็นยาฉีดนะไม่ใช่ยากินยาไม่ได้ต้องฉีดยาบางคนมันลงไปในขากรรไกรแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ osteonecrosis หรือ osteomyelitis คือเป็นภาวะกระดูกมันติดเชื้อ ไอ้พวกเนี้ยต้องใช้ยาอย่างน้อย6สัปดาห์อย่างน้อยนะมันมีอย่างมากด้วยอย่างมากก็หลายเดือนเลยอะแล้วบางอย่างต้องกินยากดมันไว้ตลอดชีวิตหยุดไม่ได้ด้วยนะครับบางคนก็จะมีหนองไหลออกมาตลอดอย่างเงี้ยหรือถ้าโชคร้ายหน่อยคือไอ้ฟันที่ผุเนี่ยมันเข้าไปในเอ่อชั้นระหว่างเนื้อเยื่อชั้นลึกที่อยู่ข้างในช่องปอดที่เราเรียกว่า mediastinum หรือ deep space infection ซึ่งมันมีหลายสเปซมากมันมีหลายช่องถ้ามันคนไหนโชคร้ายไปช่องที่มันไม่ดีอะ มันลงไปจนถึงหัวใจเลยอะไอ้แบบนี้คือต้องผ่าตัดนี่เลย เปิดทรวงอกแหวกออกแล้วก็อืมาล้างหนองกัน คืมอแบบไม่ใช่การผ่าตัดง่ายๆการตายก็สูงมากนะครับมันรักษายากมากดังนั้นคือพูดแล้วเนี่ยอย่าฟันผุดีกว่า ถ้าฟันผุเล็กน้อยก็รีบจัดการเสียนะอย่าไปทิ้งไว้อะเพราะว่ามันอันตรายอันนี้คือนี่คือเบาหวานดังนั้นถ้าใครถามมานี่คือนี่แหละ แล้วที่สำคัญคือเวลาที่เราเจอลิ้นหัวใจติดเชื้อสิ่งแรกที่เราจะดูเลยคือเราอ้าปากคนไข้ดูก่อนว่าฟันผุหรือเปล่าอย่างแรกเลยนะเพราะว่าค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องจัดการเดี๋ยวนั้นคือคุณเพียกเคยถามผมมาอันหนึ่งว่าเนี่ยมีคนไข้มาแอดมิตด้วยว่ามีไอ้ลิ้นหัวใจติดเชื้ออยู่แล้วเขาปรึกษามาเพื่อให้ทำฟันเพราะเจอฟันผุมันต้องทำตอนนั้นเลยหรือเปล่าหรือว่ามันรอได้คำตอบก็คือต้องทำตอนนั้นครับรอไม่ได้เพราะว่าตราบใดก็แล้วแต่ที่มันยังมีเชื้ออยู่ตรงนั้นมันก็จะลงไปเรื่อยๆและเชื้อพวกนี้มันเป็นเหมือนเป็นกระเปาะหนองอยู่เวลามันเป็นกระเปาะหนองเนี่ยยาต่างๆที่เราให้อะ มันจะเข้าไปในกระเปาะหนองไม่ค่อยได้หรือเข้าไปมันก็ทำให้ยามันหมดฤทธิ์เชื้อโรคก็จะไม่ตายดังนั้นมันก็จะเหมือนเป็นกระเปาะที่แบบเป็นเกราะป้องกันเชื้อโรคไม่ให้มันโดนทำลายด้วยยาของเราดังนั้นเราก็เลยต้องไปจัดการมันตั้งแต่ตอนนั้นเลยถ้าทำได้เนาะอืมมีอะไรอีกมีกระดูกพรุนใช่ไหมที่เมื่อกี้บอกกระดูกพรุนนี่คือแน่นอนคนไหนที่ได้ยาบางกลุ่มอยู่ก็จะต้องหยุดไปก่อน Bisphosphonate นะครับแต่ก็ไม่ใช่ยาตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวอื่นเช่น Prolia Denosumab ก็ต้องหยุดจริงๆมันต้องหยุดทุกตัวแหละมันอาจจะมีบางตัวที่พอถูไถว่าไม่ต้องหยุดก็ได้เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ดีมันก็มีความเสี่ยงอยู่ดีเนี่ยยาตัวอื่นเป็นยาฉีดนะครับซึ่งเมืองไทยก็น่าจะมีคนใช้แต่อาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเช่น Teriparatide Abaloparatide อย่างเงี้ย Romosozumab พวกนี้เป็นยาฉีดซึ่งคนไทยบางคนอาจจะมีบางคนอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าให้ดีจริงๆคือต้องหยุดไปทุกอย่าง แล้วจะกลับมาฉีดได้เมื่อไหร่คือเราต้องประเมินก่อนว่าทุกอย่างมันหายแล้วฟันหายแล้วหายจริงๆแล้วนะคือไม่มีอะไรแล้วหลังจากมันหายไปแล้วรอต่อไปอีกสักเดือนครึ่งเราจะอืไม่แบบมโอ้หมอฟันเสร็จหายแล้วงั้นก็ไปฉีดได้เลยไม่ได้ต้องรอก่อนเพราะว่าคุณจะไปรู้ได้ไงว่าข้างในมันหายระดับเซลล์แล้วเราเห็นแค่ระดับเรามองด้วยตาเอกซเรย์แต่ว่าระดับเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังไม่แน่ไม่นอนหรอกอาจจะมีการบอบช้ำจากการที่เราต้องถอนฟันทำฟันอยู่ก็ได้งั้นพวกนี้เราต้องลดไปก่อนสำหรับคนไหนที่ต้องหยุดยาก็คือคนไหนที่ต้องมีการทำฟันที่มากกว่าแค่ขูดหินปูนอะถ้าขูดหินปูนคุณไม่ต้องหยุดใช้ตาต่อได้แต่ถ้าแบบถอนฟันก่อนฟันผุรักษารากฟันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องหยุดยานะครับเตือนไว้เพราะว่ามีหลายคนที่คนอายุเยอะเนี่ยใช้ยากลุ่มนี้อยู่ค่อนข้างที่จะบ่อยอ่แล้วเมื่อกี้มีเรื่องอะไรมี Warfarin กับยาละลายริ่มเลือดตัวต่างๆจะเป็นกลุ่มใหม่ๆที่เราเรียกว่า NOAC นะครับ Newer หรือ Novel Oral Anticoagulants เช่นพวก Apixaban Edoxaban Rivaroxaban พวกเนี้ยนะครับกลุ่มนี้ก็ต้องหยุดก่อนเพราะว่าถ้าคุณไม่หยุดเนี่ยเลือดออกตอนที่ทำฟันแน่นอนนะครับส่วนว่าหยุดนานแค่ไหนขึ้นกับชนิดยาว่ายามันออกฤทธิ์นานแค่ไหนเช่นถ้าเป็น Apixaban อย่างเงี้ยก็หยุดมาล่วงหน้าสักประมาณ2วันแต่ถ้าคุณมีโรคไตด้วยก็หยุด3วันอย่างงี้เป็นต้นตัวอื่นก็ลองไปศึกษาถามคุณหมอเขาคุณหมอที่เขาทำเขาต้องบอกว่าให้หยุดเท่านี้ก่อนถ้าเป็น Warfarin น่ะจะต้องหยุด1อาทิตย์เลย5วันถึง1อาทิตย์ก่อนทำฟันทีนี้มันจะต้องประเมินว่าแล้วระหว่างที่ยามันหายไปจากร่างกายอะมันจะทำให้คนไข้มีปัญหาอะไรขึ้นมาหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากินยา Warfarin ทำไมถ้าเกิดว่าเรากินเพราะว่าเรามีริ่มเลือดอุดตันในปอดไอ้พวกเนี้ยถือว่าเสี่ยงสูงโดยเฉพาะเพิ่งเป็นขึ้นมาถ้าเพิ่งเป็นเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ให้ทำฟันจะรอไปก่อนยกเว้นว่าฟันมันแบบมีหนองแล้วไอ้งี้ช่วยไม่ได้เราต้องทำถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยวิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือเราแอดมิตคนไข้เข้ามาที่โรงพยาบาลหยุดยา Warfarin แล้วให้เป็น Heparin เข้าเส้นเลือดแทนจนกระทั่งถึงวันที่จะทำฟันเนี่ยวันนั้นเนี่ยค่าระดับ INR หรือระดับ Warfarin ของเราต้องหายไปจากเลือดก่อนแล้วเราจะมีค่าหนึ่งที่เราใช้ในการดูว่าเลือดมันเจือจางเพียงพอหรือเลือดมันเข้มข้นเพียงพอโดยการดูระดับของ Heparin วันที่จะทำฟันเนี่ยเราจะหยุด Heparin 6ชั่วโมงก่อนทำฟันหยุดก่อน6ชั่วโมงนะคือตอนนั้นก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเลือดออกแล้วโอเคไปทำฟันเสร็จดูว่ามีเลือดออกหรือเปล่าถ้าไม่มีเลือดออกเริ่มยา Heparin ทันทีเริ่มยา Heparin ตอนนั้นทันทีเลย Warfarin ก็สามารถเริ่มได้ทันทีเช่นกันเพราะว่า Warfarin น่ะกินปุ๊บมันไม่ได้ออกฤทธิ์ปั๊บมันต้องใช้เวลาอือย่างน้อยก็มโน่นรอไป5วันโน่นกว่ามันจะออกฤทธิ์อย่างเงี้ยถ้าเกิดคนไหนที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดริ่มเลือดคนพวกเนี้ยจะต้องทำ Heparin เสมอถึงแม้ว่าจะกิน Apixaban หรืออะไรพวกเนี้ยก็ต้องกลับมาทำ Heparin อยู่ช่วงหนึ่งแล้วค่อยไปกินยาตัวนั้นทีหลังนี่คือวิธีที่ถูกต้องแต่ที่เมื่อกี้คุณเพียวบอกว่าเฮ้ยระดับ Warfarin มันไม่ได้ผลแล้วคนไข้กลับมาแอดมิตด้วยเป็นโรคหัวใจอันเนี้ยไม่เกี่ยวอะไรกันเลยบอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวอะไรกันเลยยกเว้นอย่างเดียวคือถ้ามีริ่มเลือดไปอุดตันสักที่หนึ่งซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกันอยู่ดีเพราะว่าถ้าเป็น atrial fibrillation เนี่ยเราถือว่าความเสี่ยงในการเกิดริ่มเลือดต่ำมากเราคิดเป็นแบบ1%ใน
เป็นปีอะแล้วไม่ใช่แบบเฮ้ยความเสี่ยงสูงของ atrial fibrillation คือแบบ100%เต็มใน1ปีถ้าคุณไม่กินยาไม่ใช่มันคือ1%คือต่ำมากๆเลยดังนั้นเนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลถ้าเป็น atrial fibrillation นะไม่ต้องเอามาในโรงพยาบาลเพื่อให้ heparin คุณจะหยุดมาจากบ้านแล้วค่อยมาทำก็ได้อันเนี้ยง่ายที่สุดเลย แล้วถ้าสมมุติว่าตอนมาทำเนี่ยระดับ INR ต้องเจาะเสมอเพราะว่าเราต้องมั่นใจว่ามันไม่แบบโอ้โฮเยอะอะไรถ้ามันเยอะมันทำฟันไม่ได้ทำแล้วก็เลือดออกไม่หยุดแล้วเราก็หนักเราอีกแต่ถ้าแน่นอนว่ามันมีคนที่เขาทำแล้วพลาดขึ้นมาลืมเจาะอะไรเงี้ยแล้วเลือดออกไม่อยู่แล้วทำยังไงก็แก้ไม่ยากเหมือนกันก็เราสามารถให้ฉีดวิตามินเคขนาด10มิลลิกรัมเข้าเส้นเลือดแต่ต้องระวังว่าบางคนแพ้วิตามินเคช็อกได้เราก็ต้องเตรียมไว้ก่อน หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราให้ได้ก็คือให้FFP ถ้าดีที่สุดคือมันมี Factor Concentrate แต่มันแพงมากที่ประเทศไทยไม่น่าจะมีคนใช้ในโรงพยาบาลต่างจังหวัดก็น่าจะ FFP เนี่ยน่าจะมีวิตามินเคเนี่ยน่าจะมีเราก็สามารถที่จะให้ได้อาส่วนโรคไตที่คุณเพียวบอกว่ามันจะทำให้คนไข้เลือดออกง่ายอันนี้คือถามอะไรมาทางการแพทย์เราก็ให้ความรู้ได้แต่ถ้าเป็นทางอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าคือคนที่เป็นโรคไตแบบระยะหลังๆโดยเฉพาะระยะที่5เนี่ยหรือว่าต้องล้างไตแล้วเนี่ย มันจะมีภาวะเกล็ดเลือดทำงานไม่ได้จากสารพิษที่มันเกิดจากไตมันขับออกไปไม่ได้เราเรียกว่า uremic toxin พวกนี้เนี่ยมันจะมีวิธีในการแก้ไขแก้ไขยังไงคือมันจะมียาฉีดตัวหนึ่งชื่อว่า DDAVP อืมยาตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าต่างจังหวัดมีหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นยาที่ดีมากเวลาที่เราต้องการผ่าตัดเล็กทำฟันแล้วเลือดออกเยอะอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปทำเนี่ยเราจะให้ DDAVP ขนาดคือ0.3ไมโครกรัมต่อกิโลแค่นั้นเลยหรือเดี๋ยวนี้มันจะมีทำสำเร็จรูปมาว่าเท่านี้แหละให้สำหรับคนที่แบบน้ำหนักเท่านี้เราก็ไม่ต้องคำนวณมากก็เอาเนี่ยฉีดไปทั้งหลอดจบเลยก็จะได้ไม่เป็น แต่ถ้าเกิดว่าในที่ที่ไม่สามารถทำได้แล้วจำเป็นจะต้องทำฟันโดยที่มีความจำเป็นจริงๆอะถ้าไม่ทำวันนั้นมันจะตายอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราไม่มียานี้เราทำไงเราให้ platelet ได้ให้ในขณะที่กำลังทำฟันอยู่จะดีที่สุดไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วไปให้ทีหลังหรือให้ก่อนแล้วค่อยทำให้ตอนทำคือเราจะเริ่มแล้วเราเริ่มแล้วเราให้ไปเลยตอนนี้ฉีดยาชาทำต่อไปอันเนี้ยจะได้ผลดีที่สุดนะครับอืม งั้นจริงๆเรื่องพวกนี้ถ้าส่งมาหาทางแพทย์เราก็จะแบบทำอย่างงี้สิเรามีวิธีแก้ไว้หมดทุกทางแล้วที่เหลือก็หน้าที่ทันตแพทย์แล้วแต่ว่าก็เข้าใจว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นทันตแพทย์เองไม่เคยเจอปัญหาพวกนี้เราก็จะแบบไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเนาะปรึกษาหมอเขาก็ตรวจใช่ทีละคนอยู่ครับแล้วก็ช่วยไม่ได้นะแต่ถ้าแบบนี้อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับอืมอันนี้ลูกชายเขาถามมาว่าโรคอะไรบ้างที่ต้องใช้น้ำตาลเทียมแล้วน้ำลายเทียมมันทำมาจากอะไรทำมาจากน้ำลายคนน้ำลายหมูหรือน้ำลายวัวอะไรหรือเปล่าครับอืน้ำลายเทียมเหมือนเป็นสารสกัดตอนอยู่ที่เก่าที่ชัยภูมิดีมากมีห้องผลิตยาแล้วบังเอิญว่าที่โรงพยาบาลที่ชัยภูมิมีหมอ Oral Medicine เขาก็จะมีสูตรน้ำลายเทียมแล้วก็ไปให้เภสัชอะเขาผลิตน้ำลายเทียมขึ้นมามันก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างอะค่ะแต่มันจะมีสารเคลือบให้ความหล่อลื่นให้เราปากเราชุ่มชื้นตลอดเวลา อืใช่มก็คือแต่ไม่ได้เป็นถ้าจะใช้ก็คือถ้าจะใช้ในคนไข้ก็ Xerostomia Zogen หรือว่าอืมฉายแสง Head and Neck อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสรุปว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้ปากแห้งอะครับก็ใช้ในภาวะนั้นแล้วมันก็ไม่ได้เป็นน้ำลายสกัดมาจากวัวจากช้างหรือจากอะไรนะมันเป็นสารที่เราประกอบมันขึ้นมานะครับอืม ใช่ๆใช่ๆเราก็ได้ใช้อย่างที่อเมริกาเนี่ยจะยี่ห้อ Biotene ที่เราจะที่เรามีอยู่แล้วเราก็แบบสั่งให้คนไข้ใช้บางทีมันก็มีแบบเป็นซองอย่างงี้ก็เหมือนกันหรือถ้าเกิดคนไหนที่อ่าตัวต่อมผลิตน้ำลายมันยังไม่ได้ฝ่อไปเราก็จะมียาแบบยากินเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงเนาะยา Pilocarpine เงี้ยเราจะให้กินได้ก็มีน้ำลายออกมาได้เหมือนกันแต่ว่าบางคนกินแล้วก็ปวดท้องอะไรเงี้ย ปวดท้องท้องเสียแล้วก็ก็กินไม่ได้แต่ว่าก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งสำหรับคนที่แบบยังพอมีต่อมน้ำเหลืองเหลืออยู่นะครับอืมอันนี้ลองถามดีกว่าหมอเพี้ยวมีอะไรที่จะถามผมไหมในฐานะหมอฟันมีอะไรที่อยากจะรู้ตรงนี้หรือเปล่าแล้วระหว่างนี้เราจะดูคำถามไปเรื่อยๆให้อืม
เคยสอน Emergency แบบว่าให้ทันตแพทย์ไหมคะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นคนไข้หมดสติจาก Hypoglycemia หรือเกิด Asthma เกิดขึ้นระหว่างทำฟันมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงให้กับทันตแพทย์สมมุติถ้าเกิดขึ้นอ่มันมันไม่ได้ยากอะไรในการรักษานะแต่มันต้องรู้ว่าเขาเป็นแล้วเช่นสมมุติว่าเขามีประวัติว่าเป็นเบาหวานมาแล้วฉีดอินซูลินอย่างเงี้ยควรจะทำเป็นเคสแรกของวันเราไม่ควรจะรอให้มันเป็นเคสท้ายๆเพราะว่าบางทีเขากินอะไรไม่ได้ก่อนทำฟันใช่ไหมแล้วเราไปทำฟันเขาน้ำตาลตกได้ดังนั้นข้อแรกคือป้องกันไว้ก่อนรู้ว่าเขาเป็นเบาหวานรู้ว่าเขาใช้อินซูลินทำเป็นเคสแรกของวันเพื่อเราจะได้จัดการให้เรียบร้อยก่อนนะ อันที่2ก็คือว่ามีการเจาะน้ำตาลก่อนหรือเปล่าเช่นเมื่อเช้าก่อนฉีดอินซูลินเจาะมาหรือยังถ้ายังไม่เจาะก็เจาะเสียตอนก่อนทำฟันเราจะได้รู้ว่ามันประมาณเท่าไรถ้าเจาะมันแบบ80อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสตกไปกับ80ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเจาะมาแล้วแบบเอ่อ200ทำไปเถอะมันไม่ตกหรอกแน่นอนนะครับไม่ต้องสนใจเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เราจะเจอได้บ่อยๆคือคนไข้ลืมว่าต้องทำหัตถการอะไรสักอย่างแล้วดันไม่กินข้าวหรืออะไรสักอย่างเงี้ยแล้วลืมว่าเฮ้ยฉีดอินซูลินมาแล้วแต่มันไม่ได้กินอะไรลงไปเลยอย่างเงี้ยแหละที่มีโอกาสจะต่ำได้หรือว่าฉีดโดยที่ไม่ได้ลดขนาดเลยแล้วก็มาพวกเนี้ยเราจะต้องเจาะดูว่าเลือดมันเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้อะเราป้องกันก่อนจะเกิดคือเราให้กินน้ำหวานเข้าไปก่อนตั้งแต่แรกเลยน้ำตาลสูงมันไม่ตายแต่น้ำตาลต่ำมันตายได้ดังนั้นอืเนี่ย เรามสามารถแก้ไขตรงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าบังเอิญไปเจอตอนมันต่ำแล้วทำยังไง ขึ้นอยู่กับว่ายังมีสติไหม ถ้ามีสติเอาขนมที่ให้เด็กเมื่อกี้ให้คนไข้กินเสียแล้วเดี๋ยวน้ำตาลก็จะขึ้นมาปกติ แค่ลูกอมเม็ดเล็กๆเม็ดเดียวแค่นั้นก็ช่วยชีวิตคนได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าหมดสติไปแล้วอันนั้นก็ต้องแบบต้องเอากลูโคสฉีดเข้าร่างกายแล้วเอาน้ำตาลยัดเข้าปากมันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรแต่ก็ทำได้นะ วิธีที่อืดีก็คือเราต้องมระวังการสำลักลูกอมเข้าไปแล้วอุดหลอดลมตาย เราต้องเป็นน้ำตาลน้ำตาลธรรมดาน้ำตาลทรายอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าเรามีลูกอมเราก็ทุบให้มันแตกแล้วยัดไว้ใต้ลิ้นอานี่เป็นวิธีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคือสลบไปแล้วยาฉีดก็ไม่มีต่อให้มีก็ไม่รู้จะเปิดเส้นยังไงใช่ไหมเราหมอฟันเราฉีดเข้าเส้นไม่เป็นหรือว่าตรงนั้นก็ไม่มีใครฉีดเข้าเส้นได้งั้นก็เอานี่เลยลูกอมทุบให้มันแหลกนะครับแล้วอ้าปากยกลิ้นขึ้นเอาไว้ใต้ลิ้นเพราะว่าตรงนั้นคือเส้นเลือดดำที่จะดูดซึมเข้าไปได้ทันทีอันนั้นคือไวที่สุด แล้วก็แน่นอนรีบส่งโรงพยาบาลเราอย่าเก็บไว้เองไม่ต้องแบบเฮ้ยรอเขาฟื้นก่อนได้ไหมไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าเพราะว่าไอ้นี่คือวิธีที่แบบนอกเหนือตำราที่ใครเขาทำกันอันนี้คือเรื่องน้ำตาลส่วนเรื่องหอบหืดที่กำเริบเนี่ยก็อย่างที่บอกเหมือนกันเราต้องป้องกันตั้งแต่แรกก็ถามเขาก่อนเลยว่าตอนเนี้ยมีอาการอยู่หรือเปล่าถ้ามีอาการอยู่อย่าเพิ่งทำอย่าได้ทำเลยเพราะเรากำลังอ้าปากถ้ากำลังเฮ้ยกำลังแบบถอนฟันออกมาแล้วหอบหืดเดี๋ยวนั้นอ้าวจะทำไงอะมันยังถอนอยู่เลยจะไปอย่างงี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นข้อแรกคือเราต้องสอบถามเขาก่อนว่ายังมีอาการอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามีอาการแนะนำว่าอย่าทำตั้งแต่แรกเลยไปคุมให้ดีเสียก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับคือการทำฟันมันไม่ได้แบบมีต้องเร่งด่วนขนาดควบคุมปอดก่อนไม่ได้ต้องไปควบคุมให้เรียบร้อยก่อนแต่ทีนี้ถ้าเกิดสำหรับคนที่มันก้ำกึ่งๆเช่นแบบมีอาการอะแต่มันไม่เยอะอะมันทนได้มันเฉยๆอะพวกนี้นะแนะนำว่าก่อนทำฟันพ่นยาไปเลยคนไข้แบบให้เอายาอืพ่น มถ้าคุณไม่มียาพ่นไปหามาไปหาจากสักที่หนึ่งอะพ่นเข้าไปก่อนตั้งแต่ตอนนั้นพ่นสักพักหนึ่งแล้วรอสักประมาณ5-10นาทีดูว่าคนไข้โอเคหรือเปล่าถ้าโอเครู้สึกปกติแล้วค่อยทำถ้าอย่างเงี้ยจะปลอดภัยนะครับอืมถ้าเป็นลมหมดสติอ่าอย่างแรกถ้าไม่มีเลือดออกอยู่ตอนนั้นนะคือถ้ามีเลือดออกก็ต้องอุดให้เรียบร้อยเอาอะไรยัดไว้ก่อนให้มันไม่เลือดออกวิธีก็คือยกขาสูงแค่นั้นก่อนเลย ง่ายๆเลอืยมเอาขาไว้สูงๆยังไงก็ได้เอาถ้าเครื่องถ้าที่นอนมันทำไม่ได้ก็จับเลยครับจับ2ขาแล้วยกขึ้นมาให้มันขาตั้งชี้ฟ้าเพราะว่าการทำแบบเนี้ยจะทำให้เลือดที่อยู่ในขามันไหลกลับสู่หัวใจแล้วก็ปั๊มไปเลี้ยงสมองได้เพียงพอมันก็จะไม่เป็นลมแล้วนะแล้วก็ดูด้วยว่าไม่มีน้ำตาลต่ำจากเบาหวานเมื่อตะกี้นี้ใช่ไหมครับแล้วก็วัดความดันด้วยอะไรพวกเนี้ยดูว่ามันเป็นยังไงส่วนใหญ่แค่เนี้ยก็จะฟื้นแล้ว แต่ถ้ามันไม่ฟื้นเนี่ยคือเราต้องดูเลยว่ามีหัวใจหยุดเต้นอะไรหรือเปล่านะคือเรายกแล้วเราวัดความดันแล้วถ้าถ้าในช่วงนั้นก็คือคำที่ชีพจรไปด้วยว่ามันมีหรือเปล่าถ้าไม่มีอันนี้แน่นอน CPR ชัวร์ๆแล้วก็โทรเรียกโรงพยาบาลเลยเพราะว่ามันเก็บไว้ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าตรงนั้นไม่มียาอะไรที่เราไม่รู้มียาอะไรที่เราจะใช้ได้หรือเปล่าไม่น่ามีด้วยซ้ำไปนะอืม
มีถ้าน่าจะมี Epinephrine อยู่ถ้าในคลินิกโดยทั่วไปถ้ามีคือจริงๆมันต้องฉีดเข้าเส้นน่ะแต่ถ้าสมมุติว่าฉีดเข้าเส้นไม่ได้ก็ฉีดเข้ากล้ามไปก่อนก็ได้นะฉีดเข้ากล้ามมันก็ดีกว่าไม่ได้ฉีดอะไรเลยเพราะเราไม่รู้อะคือถ้าเราคลำไปแล้วแบบมันไม่มีชีพจรแล้วอย่างเงี้ยโดยทั่วไปนะสำหรับคนทั่วไปก็คือปั๊มอย่างเดียวแล้วก็รอเอาเครื่อง AED ต่างๆมาแต่ถ้าเราไม่มีแม้แต่เครื่องเลยเราได้แค่ปั๊มอย่างเดียวแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ยฉีดเข้าไปก่อนก็ไม่ถือว่าผิด เพราะเรามีอยู่ในมือแล้วอะก็ปั๊มไปสัก2นาทีแล้วมันไม่กลับมาเลยก็ฉีดไปเลยฉีดตรงต้นขากล้ามเนื้อตรงนั้นใหญ่สุดก็ปักลงไปเลยฉีดเหมือนกับคนที่เป็น Anaphylaxis เนี่ยจะได้ช่วยได้นะครับนี่แหละลองดูแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับยังค่ะยังนี่เขาบอกว่าถ้ายังคิดอยู่อายุของเรามากขึ้นฟันมันจะห่างมันจริงไหมครับอืมอาจจะจริงส่วนหนึ่งหรือไม่จริงต้องถามก่อนว่าคนไข้เคยจัดฟันมาก่อนหรือเปล่าแล้วใส่ retainer ไหมมันเกิดได้หลายสาเหตุใช่ค่ะเท่าที่เจอก็คือถ้าที่เจอบ่อยจากประสบการณ์ก็คือคนไข้ไปจัดฟันมาแล้วไม่ได้ใส่ retainer แล้วก็กลับมาด้วยฟันมันห่างกลับมาเหมือนเดิมก็คือการจัดฟันไม่ได้ช่วยทำให้ฟันคงสภาพได้เหมือนเดิมเรามีกล้ามเนื้อใบหน้าลิ้นที่จะคอยเอาฟันเรากลับไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิมตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการใส่ retainer ตเอ่อหลังจัดฟันก็จะช่วยคงสภาพได้ใช่ค่ะ อืมต้องถามก่อนว่าเกิดจากอะไรหรือว่าเกิดจากโรคปริธานอักเสบโรคเหงือกทำให้เกิดฟันโยกแล้วก็ฟันหินปูนมาเกาะเยอะมากหนาก็จะทำให้เกิดฟันห่างได้เนี่ยมันต้องดูก่อนว่าเกิดจากสาเหตุอะไรถึงจะให้การรักษาได้ถูกต้องอาเข้าใจแล้วครับ อันนี้มีคุณ Adler เขายกตัวอย่างมาว่าหมอฟันเนี่ยมักจะกังวลว่าคนไข้ที่มี pacemaker หรือ defibrillator ฝังอยู่เนี่ยเขาจะไม่กล้าทำฟันให้เลยบอกได้เลยนะครับว่าไม่ต้องสนใจทำได้เลยครับไม่มีอะไรน่ากลัวมันไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษเครื่องมือทางทันตกรรมมันไม่ไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับที่ต้องกลัวเนี่ยคือการผ่าตัดใหญ่ที่ต้องใช้พวกเครื่องจี้อะไรเงี้ยต่างหากแหละที่มันมีปัญหาแต่ถ้าทำฟันมันไม่มีใครใช้เครื่องจี้เท่าที่ผมเห็นมานะไม่เคยเห็นเครื่องจี้นี่หมายความว่าเครื่อง Electrosurgery ได้ไหมคะพวกเครื่องจี้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยที่ต้องแบบมีวางแพดวางสายกราวอย่างงั้นน่ะต้องยุ่งหน่อยแต่ถ้าผ่าฟันคุดทำอะไรพวกนี้มันไม่ต้องอะไม่ต้องกลัวทำได้เลยนะครับอือฮึเคยใช้ Electrosurgery เหมือนกันเออ เราว่าถ้าใช้พวกนี้ก็คนที่ใส่ pacemaker ก็ทำไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ มันก็ยังทำได้อยู่นะแต่คือเราต้องบอกเขาก่อนว่าเดี๋ยวเนี้ยมันเท่าที่ผมทราบนะมันจะมี pacemaker บางรุ่นมันไม่มีปัญหากับเรื่องพวกนี้เท่าไรมันสามารถทำได้เลยแต่ว่าmaker บางรุ่นต้องเอาแม่เหล็กใหญ่ๆมาวางเพื่อให้มันไม่ตอบสนองเพราะว่าการที่เรามีไอ้เครื่องมือที่มันส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยถ้าไอ้ตัว pacemaker ของเรามันรับกระแสไฟฟ้าเข้าไปมันอาจจะคิดว่าเฮ้ยหัวใจของเรากำลังเต้นผิดปกติไฟฟ้ามันประหลาดจังเลยช็อกมันเลยดีกว่า อาอืคนไข้ก็จะโดนมช็อกตลอดเวลา ซึ่งมันไม่ได้นะครับเราก็ต้องบอก Pacemaker ว่าเฮ้ยใจเย็นๆมันไม่มีอะไร นี่คือหมอฟันเขากำลังทำฟันอยู่แค่นั้นเอง เราเอาแม่เหล็กมาวางแต่มันไม่ใช่แม่เหล็กทั่วไปที่เราไปหามาตามร้านขายของชำโชว์หวยเอามาแปะนะไม่ได้ มันเป็นแม่เหล็กเหมือนโดนัตกลมๆใหญ่ๆที่มันมีความแรงสูงพวกอ่า Neodymium magnet ที่มันแรงๆอย่างงั้นน่ะแล้วทางพวกนี้เขาจะมีอยู่แล้วนะดังนั้นเราก็ต้องมาแปะนะแล้วมันพอช่วยได้นะครับ นั่นแหละอืมมีคนถามเรื่องฟันคุดอันนี้ก็น่าถามคำถามคือทุกคนเราเนี่ยมันต้องมีฟันคุดไหมบางคนไม่มีมี28จี้บางคนก็มีแล้วแต่เลย ฟันคุดเนี่ยมันถ้าเราฟังตามชื่อเนี่ยแปลตรงตัวมันหมายความว่าฟันมันไม่งอกออกมามันคุดอยู่ข้างในแต่ทีนี้สมมุติว่าเมื่อกี้คุณเขาบอกว่าบางคนเนี่ยมีแค่28ซี่ไม่มันหายไป4ซี่อันนั้นคือมันนั่นมันโอกาสมันคุดมันก็ไม่มีมันมีคนที่แบบ32ซี่แล้วมันไม่คุดไหมครับมันงอกขึ้นมาปกติมีค่ะแล้วมันต้องถเจออนไหมถ้าอย่างงั้นน่ะบ่อยจนเราทันตแพทย์เราจะประเมินการทำความสะอาดช่องปากของอาคนไข้ร่วมด้วยอย่างเช่นถ้าเราดูแล้วคนไข้อะแปรงฟันดีไม่มีฟันผุเลยแม้กระทั่งแปรงกระทั่งฟันคุดได้เราก็จะแบบว่า
เออก็จะไม่ได้แนะนำว่าให้ผ่าออกหรือว่าถอนออกเพราะว่าเขาก็ดูแลเขาได้แต่ถ้าในกรณีที่ขึ้นตั้งตรงแล้วเราเห็นว่าเขามีฟันผุหลายซี่แล้วฟันคุดก็เริ่มผุแล้วแปรงไม่ถึงอันนั้นเราก็จะแนะนำว่าจะไม่เอาออกก็ได้แต่คนไข้ต้องกลับไปดูแลให้ดีแล้วเราก็จะอุดให้เพราะว่าค่าอุดฟันกับค่าถอนราคามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากให้คนไข้กลับไปตัดสินใจแล้วก็ค่อยมาบอกเราอีกทีหนึ่ง ค่ะอันนี้ส่วนตัวนะที่เจอก็จะประเมินอะไรหลายๆอย่างร่วมกันก่อนอืที่จะแนะมนำการรักษาไปอืมใช่ค่ะแล้วเวลาถ้าจะถอนฟันคุดเนี่ยมันต้องอายุประมาณเท่าไรที่เราแนะนำว่าเท่าเนี้ยถอนได้แล้วแหละถ้าจะถอนนะถ้าแบบมีเหตุผลที่จะต้องถอนอืมถ้าขึ้นตั้งตรงจริงๆก็อะถอนกับผ่าจริงๆอยากให้ก่อน25เพราะว่าถ้าอายุยิ่งเยอะขึ้นกระดูกเราก็จะเริ่มแข็งตัวมากขึ้นจากแรงบดเคี้ยวการหายของแผลก็จะช้าลงแล้วก็การกอกระดูกมันก็จะทำนานขึ้น complication มันก็จะนานมากขึ้นก็เลยอยากให้รีบทำตั้งแต่ตอนที่อายุยังไม่เยอะค่ะ อืมไม่งั้นบางคนผ่ามาอายุเยอะขึ้นก็จะบวมหลายวันหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอืมตอนนั้นของคุณเพียวก็ทำตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนทันตแพทย์อยู่ใช่ไหมจ้ะอาใช่ค่ะตอนนั้นก็น่าจะประมาณอายุ20นิดๆ19-20ใช่อืมจๆแต่ริงๆก็บางคนถ้ามันยากเกินก็อาจจะแนะนำความเสี่ยงเขาว่าให้เอกซเรย์ทุกปีเพื่อป้องกันการเกิดถุงน้ำอย่างเช่นแบบว่ามันฝังอยู่ในกระดูกเลยหรือว่ามันอยู่ติดกับ mandible ตรงเนี้ยแล้ว อาจจะไม่คุ้มที่ต้องกรอกระดูกลงไปถึง mandible ตรงเนี้ยเพื่อเอาฟันซี่หนึ่งออกอาจจะไม่คุ้มก็จะให้เอกซเรย์follow up ทุกปีอย่างน้อยปีละครั้งเพื่อว่าฟันคุดจะยังอยู่ตำแหน่งเดิมไม่เกิด cyst ไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นถ้ามันเกิด Cyst แล้วมันจะเป็นยังไงครับมันก็จะเห็นจากภาพเอกซเรย์เลยว่าเป็นวงรอบๆฟันคุดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนดูแลไม่ดีก็จะมี infection เกิดขึ้นมาก็จะต้องมาเอาออกในท้ายที่สุด คือสรุปว่าถ้าเราออกได้ออกดีกว่าเพราะว่าบางทีถ้ามันเป็น Cyst อยู่ข้างในมันก็ติดเชื้อเข้ามาใน Cyst เรานี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะต้องผ่าเปิดเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ค่ะอืมเพราะว่าผมก็จำได้ว่าตอนนั้นผมผ่าฟันคุดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักอ่าตอนนั้นอยู่ปี2อืมตอนเรียนปี2ก็อายุน่าจะ20-21ของคุณเพียวนี่หลุดเดี๋ยวเข้ามาใหม่งั้นเข้ามาใหม่นะเมื่อกี้เราพูดถึงในแง่ของว่าเรามีฟันคุดเงี้ยแล้วผมผ่าตอนประมาณสักปี2เงี้ยแล้วก็ผ่าไปเรียบร้อยแล้วเอาออกหมดเลยนะครับก็ดีอ่า อันนี้บอกว่ายาสีฟันที่สามารถช่วยลดฟันเหลืองฟอกสีฟันมันจะได้ผลจริงๆหรือเปล่าครับก็ได้ผลอยู่อย่างที่บอกไปตอนต้นว่ามันจะมียาสีฟันที่เป็นสูตร Tooth Whitening แต่บางคนแปรงแล้วก็จะแสบเหงือกอย่างที่บอกอะค่ะก็ต้องเลือกดีอืๆมถ้ามีผลว่าแสบเหงือกก็งดใช้ไปเสียดีกว่างดใช้ไปดีครับเรื่องของฟันนี้จริงๆมันมีคนถามมาเยอะๆเราจะลองไล่ไปทีละอันแล้วกันเพราะตอนนี้เราก็คุยเรื่องที่สำคัญๆไปบ้างแล้วเนาะเออมีคนรู้ไหมว่าฟันคุดเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคุด tooth เปล่า Wisdom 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 tooth Tooth หรือมันว่ามันดู ถ้าภาษาทันตแพทย์ก็จะ Impacted Tooth ผมก็เรียกทั้ง2องอย่างแล้วแต่ว่าคุยกับใครอยู่นะแต่มันเจ๋งนะ Wisdom Tooth คือแบบฟันผูกปัญญาอะไรเงี้ยดูเท่ดีใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าที่เมืองนอกเนี่ยเวลาเด็กเนี่ยฟันน้ำนมเขาหลุดเขาก็จะมีการโยนขึ้นหลังคาหรือว่ามี Tooth Fairy ไม่รู้คุณเพียวเคยได้ยิน Tooth Fairy ไหมครับได้ยินเมืองไทยก็มีคนเชื่อ Tooth Fairy เหรอครับมีถอนโอ้ฟันงั้น น้ำนมให้อย่างเด็กงี้ก็ต้องแล้วแบบอยากจะเล่าให้หมอฟันเป็นคนเล่าดีกว่าว่า Tooth Fairy คืออะไรในมุมมองของหมอฟันเรามาสายเขาเชื่อมูกันบ้างว่าจะมีนางฟ้าเวลาฟันหลุดน่ะค่ะก็จะมีนางฟ้ามามอบของขวัญให้ตอนเช้าให้เด็กมาเปิดเจอว่าเฮ้ยเขามีฟันหลุดนะเปิดเช้ามาก็จะมีของขวัญให้เด็กคนเนี้ยมา1ชิ้นในการจริงที่ฟันเขาหลุด
แล้วเคยมีเด็กมาขอไหมครับว่าเนี่ยเอ่อนางฟ้าของเราจะให้อะไรพรุ่งนี้ ไม่แต่ยังไม่มีไม่มีแต่ปกติถ้าหมอเด็กทำฟันอะเขาจะมีของรางวัลให้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยมีเด็กมาขออ่จะให้เป็านสติกเกอร์ดินสอลูกโป่งเออโตมานี่ไม่เคยได้เลยเนาะตอนเด็กๆนี่มันมีแต่คนให้ดูเราก็ไม่ได้แบบเราก็ไม่ได้จ่ายตังค์น้อยลงกว่าสมัยก่อนนะแต่เราไม่ได้ลูกโป่งแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเราขาดทุนยังไงไม่รู้เวลาเราทำฟันผู้ใหญ่เดี๋ยวเหมือนเป็น ต้องไปขอ reward ให้เขาอยากให้เขากลับมาทำฟันเดี๋ยวที่ผมกลับไปไทยต้องลองไปขอหมอที่ทำฟันด้วยเอ๊ะมีลูกโป่งให้เราหรือเปล่าอันนั้นก็ดีเหมือนกันเป็นอะไรที่แปลกๆคุณลูกช้างถามว่าถ้าเราติดพวกแบบ tooth jewelry พวกเนี้ยมันมีผลต่อฟันอะไรไงบ้างไหมครับบางคนแบบไปติดเพชรแปะไว้อันหนึ่งติดฟันสีทองอะไรเงี้ยเคยเห็นใช่ไหมครับพวกแรปเปอร์ทั้งหลายแหล่จะมีคนทำแบบนี้หรือแม้กระทั่งแบบอ่าลิซ่า วัยรุ่นใช่ๆๆถูกสิมีผลทำให้ฟันผุค่ะถ้าเราดูแลไม่ดีใช่บางคนก็จะต้องมาให้ทันตแพทย์เอาออกให้แล้วก็มาอุดฟันให้อีกทีหนึ่งอย่างแบบว่าถ้าบางอย่างมันอาจจะแบบไประคายเคืองริมฝีปากได้ทำให้ปากเป็นแผลอีกอืถ้าแบบบามงคนแบบติดลูกกาวอย่าง Rockstar ล่าสุดแต่อันนั้นมันเหมือนกับใส่ชั่วคราวแล้วก็เอาออกนี่เนาะใช่ไหมครับ ใช่มันไม่ได้แต่ก็ไม่ฝังไปเลยอยากแนะนำให้ทำ เออแต่เด็กๆผมเคยเล่นนะไอ้ตอนที่แบบใส่ฟันเป็น Dracula ตอนวัน Halloween อะไม่เหมือนกันอ้าวเคยเหมือนกันอันนี้ก็แบบเนาะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีของหมาด้วยนะครับหมาที่แบบฟันกระต่ายเคยเห็นเปล่าที่แบบเอาใส่อ๋อฟันหมาแล้วมันเป็นกระต่ายอย่างงั้นน่ะไม่รู้ว่าเราใส่แล้วไอ้ Rosie มันจะฟันผุหรือเปล่าแต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะเอามาเล่นกับมันนะเราเคยเห็นที่หมา Golden เขาเอาฟันกระต่ายมาติดมันดูตลกดีเออ น่ารักเหมือนกระต่ายเลยใช่ๆบางทีก็หมาที่มันดูไม่ดุก็เอาไปเอาฟันที่มันเหมือนฟันเขี้ยวใหญ่ๆมาติดก็ทำให้มันดูโหดมากขึ้นอันนี้เราก็เคยเห็นมาแล้วนะครับอืมเรื่องของการจัดฟันเมื่อกี้คุณเพียบอกว่าถ้าเราจัดฟันเสร็จแล้วมันควรจะใส่ retainer ไว้มันควรจะใส่ไปนานเท่าไรครับแล้วถึงเราเอาออกแล้วมันถึงจะแบบโอกาสที่มันจะกลับมาเกใหม่เหมือนเดิมเนี่ยมันน้อยมีไหมครับเพราะแน่นจอนทุกคนก็ริงบอกว่าใส่ไปตลอดชีวิตก็ดีที่สุดแต่มันก็บางคนมันๆใช่ก็ไม่ใส่ตลอดชีวิตจะดีที่สุดก็อาคือช่วงปีแรกอาจจะให้ใส่ทั้งวันถอดเฉพาะกินข้าวแล้วหลังจากนั้นก็ใส่แค่เฉพาะก่อนนอนเพื่อป้องกันฟันเคลื่อนใช่ค่ะแต่เราอืยอมรับว่าเราเป็นม คนไทยที่ไม่ดีเหมือนกันเพราะเราจัดฟันเหมือนกันไม่เคยใส่ผมก็เหมือนกันผมก็ไม่เคยใส่เลยกระทบเคืองเนี่ยเหมือนเดิมมันอาจจะมีบิดไปนิดหนึ่งแต่แบบก็ขี้เกียจสนใจมันแล้วอะมันก็ผมรู้สึกใส่อยู่ประมาณปีเดียวเองมั้งแล้วก็หลังจากนั้นไอ้ตัวที่ retainer มันเสียมันมีอะไรสักอย่างของมันหักไปแล้วเราก็กลับไปทำมันก็หักอีกเราก็ไม่ใส่แล้วเว้ยไม่สนใจตั้งใจจะแก้ให้เรากลับไปหาบ่อยๆใช่ไหมล่ะเราก็เลยไม่ไปหาเลยแล้วก็โอเคจนปัจจุบันนี้แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้จะกลับไปทำอะไรใหม่ก็คงแบบ Invisalign กับเพื่อนแล้วน่าจะโอเคสุด เดี๋ยวนี้ยิ่งใช้แบบเอไอที่ทำให้แบบการจัดมันเหมาะสมมากขึ้นยิ่งดีใหญ่เลยแล้วเราเลือกเองได้ด้วยนะอันนี้เจ๋งอยากจะให้ฟันหน้าตาเป็นยังไงแบบเฮ้ยมันมีอย่างงี้ด้วยเหรอไม่น่าเชื่อถ้าจำไม่ผิด Invisalign คิดค้นไม่ใช่ทันตแพทย์นะคะเป็นวิศวะใช่ๆเขาทำสมัยก่อนเขาทำเอไอคิดแบบนี้เหมือนกัน ใช่แต่ก็ดีตอนนี้มันมียี่ห้ออื่นที่ราคาถูกลงที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีโฆษณามาสู้กับ Invisalign เพราะว่า Invisalign มันแพงสุดในบรรดาทั้งหมดเท่าที่ดูโฆษณาตามแบบป้ายอย่างงี้นะเออจะมีแบบ no name แต่ว่าก็น่าจะดีเหมือนกันแหละเท่าที่ผมเดาๆมานะครับใช่หอืมลักการคล้ายกันค่ะไม่แตกต่างกันมากเออนี้จะลองถามอย่างอื่นแล้วอ่าวิธีในการเลือกน้ำยาบ้วนปากเราควรจะเลือกจากอะไรดีครับเลือกที่ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะอืมใช่หลักๆเลยไม่งั้นจะรู้สึกแสบช่องปากได้แล้วก็ไม่ควรใช้ต่อกันนาน
รือถ้าจะใช้ก็แนะนำปรึกษาทันตแพทย์ก่อน เพราะว่าอย่างคนไข้บางกรณีบางเคสก็อาจจะต้องใช้ไปตลอด อืมใช่ก็ผมก็ใช้แบบไม่ได้ทุกวันก็จะมีบางทีก็วันเว้นวันบางทีลืมบ้างเราก็ไม่ได้สนใจเราก็ใช้นะครับคือถ้าเกิดว่าคนที่เชื่อในเรื่องของสังคมแบคทีเรียหรือกัดหรือ microbiome ในปากเนี่ยก็จะบอกว่าให้เหลือตัวดีไว้บ้างเถอะวะเพราะไอ้ของพวกนี้มันฆ่าทั้งตัวดีตัวไม่ดีหมดเลยแล้วก็ปากก็แบบไม่มีตัวป้องกันอะไรเลยมันก็อาจจะไม่เหมาะสมเนาะอืมถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยคือไอ้พวกสังคมแบคทีเรียในปากหรือในลำไส้ของเราเนี่ยมันใหญ่มากเลยมันไม่ใช่มีแบคทีเรียแค่5ตัว10ตัวมันมีโน่น700-800ตัวอย่างเยอะเลยแล้วก็ไม่มีใครที่น่าท่องจำชื่อพวกนี้ได้หมดหรอกชื่อแบบมหาศาลมากผมเปิดดูแล้วบอกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยตัวพวกนี้ไม่เคยเรียนเลยไม่เคยรู้จักมันมาก่อนเราจะรู้จักแต่ตัวที่มันก่อโรคทั้งหลายแหละอะไรเงี้ยเออก็ก็นั่นแหละที่แบบหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาบ้างเนาะ แต่ถ้าคนไม่เคยได้ยินก็เคยได้ยินเสียว่ามันมีแบคทีเรียแบบเยอะมากสังคมเออแต่ว่านี่อันนี้ผมรู้สึกว่าทันตแพทย์น่าจะเจอเพราะว่ามันจะมีอาจารย์บางคนที่เขาสอนเรื่องเชื้อโรคในปากแล้วมันจะมีเชื้อโรคอยู่ตัวหนึ่งที่มันเรียกยากมากๆเลยแล้วเขาจะมีทันตแพทย์คนหนึ่งผมไม่รู้ว่าที่คุณพีเขาเรียนเนี่ยจะมีคนแบบอย่างงี้หรือเปล่าแต่ที่ผมถามเพื่อนที่มหิดลแล้วก็ที่จุฬาเนี่ยมันจะมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แกจะชอบพูดไอ้ชื่อตัวเนี้ยไอ้แบคทีเรีย AA อะที่ยาวๆเลยอะเออ Actinomyces ใช่แต่ตอนนี้มันตึเปลี่ยนชื่อเป็๊ดนๆๆใช่มันเปลี่ยนเป็นAggregator อะไรวะ Aggregatibacter Actinomycetem comitans แล้วมันแต่ก่อนมันเป็น Actinomycetes comitans ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น Aggregatibacteria คือมันจะชอบมีคนที่แบบคนหนึ่งอะอาจารย์จะชอบพูดถ้าเธอพูดไม่ชัดพูดไม่ได้อะไรเงี้ยมีหรือเปล่าเคยเจอไหมเคยเจอไหม เฮ้ยไม่มีอืมเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยในทางการแพทย์ที่มันสำคัญเพราะว่ามันจะมีโรคลิ้นหัวใจที่มันติดเชื้อแล้วมันจะมีเชื้ออยู่5ตัวที่มักจะเจาะเลือดแล้วเพาะเชื้อไม่ขึ้นไอ้เนี่ยคือหนึ่งในนั้นอืที่เราต้องท่มองมันชื่อว่า HACEK Group HACEK อืม เนี่ยแหละมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นชื่อแบบยาวๆเลยคือ HACCP Group เนี่ยมันจะมีแบคทีเรียอยู่5ตัวที่เราต้องจำคือไอ้พวกเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราทำฟันเราก็ต้องแบบแล้วเรามีไอ้ตัวเขาเรียกอะไรอะการติดเชื้อในเนี้ยเราจำเป็นจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อที่ครอบคลุมไอ้เชื้อพวกนี้ด้วยเพราะว่าโอกาสที่เพาะเชื้อไม่ขึ้นอะมันสูงมากอืมไม่งั้นมันก็จะแบบคนไข้ก็จะไม่หาย อืมอันนี้เคยได้ยินไหมหรือว่าไม่แน่ใจแต่ชื่อเชื้อเคยได้ยินในช่องปาเออกว่ามี Actinomyces อยู่ใช่แต่ก่อนมันชื่ออย่างอื่นอะตอนนี้เป็นAggregatibacter อ่าHACCP Group ถ้าเกิดว่าอืมมีหมอเข้ามาฟังนะหรือว่าทันตแพทย์เข้ามาฟังก็อยากจะแนะนำไปเพราะว่าสมัยที่ผมเรียนเนี่ยเขาก็จะพูดถึงแบบแว็บๆมากเลยแต่เวลาไปใช้จริงๆอะมันต้องรู้ว่ามันคืออะไรตัวแรกคือ Haemophilus ตัวที่2คือ Bacteria นี่แหละ Aggregatibacter ตัวที่3คือCardiobacterium hominis นะครับแล้วก็ Echinella corodense แล้วก็ตัวซ้าย Klebsiella kinkii นี่มันจะมีอยู่5ตัวที่แบบเราต้องรู้ว่ายาตัวไหนที่จัดการกับเชื้อพวกนี้ได้ไม่งั้นคุณจะรักษาแล้วมันไม่หายอาแล้วเดี๋ยวนี้มันรู้สึกจะมีตรวจ PCR สำหรับ HACCP organism แล้วก็เชื้อแปลกๆบางทีเราไปได้เชื้อประหลาดๆมาที่แบบเพาะยังไงก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบมีวิธีรู้มันอยู่ดีว่ามันคืออะไรอืนั่นแหละมนี่แหละความรู้เราไม่ได้เอาไปใช้ไม่งั้นสมัยก่อนก็ท่องอย่างเดียวท่องไปแล้วมันไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมาเลยแต่จริงๆมันมีที่ใช้เหมือนกันอันนี้บอกอะไรถ้า อ๋อถ้าฟันน้ำนมหลุดก็จะมีคนบอกว่าถ้าฟันล่างก็โยนขึ้นข้างบนถ้าฟันบนก็โยนลงข้างล่างแล้วมีคนถามมาว่าแล้วถ้าซ่อนไว้ใต้หมอนล่ะครับจะเกิดอะไรขึ้นมันงอกก็มีไปข้างๆหรือเปล่าผู้ปกครองเคยขอแปะไอ้ยาฟันเด็กอะกลับบ้านไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดใต้หมอนจะมีเงินขึ้นมาให้อาอืมเขาก็จะให้100 10 บาทอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กเก็บไว้อืมอันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะแล้วมันยังเคยมีในเด็กไหมที่แบบ
เขาบอกว่าถ้าฟันมันจะหลุดเอาผูกไว้กับประตูแล้วปิดประตูให้ฟันมันหลุดออกมาน่าจะทุกตอนเด็กทคนน่าจะเคยได้เห็นเนาะเพราะเด็กๆเวลาดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย Tom and Jerry อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอาเชือกมาผูกฟันแล้วไว้กับประตูแล้วปิดให้มันหลุดออกมาอย่างเงี้ยำเหมือนตอนเด็กก็เคยบอกไม่กล้าดึงก็เลยบอกว่าโยงกับประตูไม่ไปหาหมอฟันเออก็ทำเหมือนกันเคยผูกก็หลุดเหมือนกัน ใช่ก็นิดหนึ่ง ของผมมันตอนมันหลุดจะรู้สึกประหลาดๆฟันนิดหนึ่งนะมันจะดึงประหลาดๆมันแล้วก็เคี้มันก็ยวๆๆมันก็หโล่งๆหน่อยลุดออกมาเองอืมซึ่งมันเป็นความรู้สึกเหมือนตอนเสียวฟันเวลาหมอฟันเขาทำฟันอะความรู้สึกเดียวกันเลยอืมจริงๆนะเสียวไม่รู้รู้สึกประมาณนั้นตอนที่ฟันหลุดครั้งแรกๆนั่นแหละแต่ว่านี่ก็เหมือนกับเราย้อนวัยไปในช่วงที่แบบฟันน้ำนมมันยังเพิ่งจะหลุดเนาะตอนนั้นหลุดแล้วก็มีการเอาไปทำอะไรสักอย่างตอนนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้สมัยก่อนคือเก็บรวบรวมไว้ในขวดเล็กๆอันหนึ่งตอนนี้ขวดก็หายไปแล้วอืมอาอันนี้เราเคยพูดไปแล้วหมากฝรั่ง Xylitol มันดียังไงอ๋อ ไซริทอลมีส่วนช่วยในการลดค่ะป้องกันฟันผุได้ค่ะมี4กลไกแต่จำไม่ได้แน่ชัดขอโทษด้วยอ๋อไม่เป็นไรก็คือสามารถเคี้ยวได้แต่อย่าเคี้ยวบ่อยเคี้ยวนานเดี๋ยวจะปวด TMD มากกว่าใช่แนะนำให้เคี้ยวได้อย่างไกด์ไลน์ AAPD ก็แนะนำให้ใช้ Xylitol อืม American Pediatric ใช่ค่ะมันก็อร่อยดีนะแต่ถ้าเกิดคนเคี้ยวมากๆอะนอกเหนือจากปวดกรามตรงนี้แล้วอะมันยังทำให้ท้องเสียด้วยนะถ้าคนไม่รู้จักเพราะว่าไอ้ถ้าพวกนี้คือกินเยอะแอลกใช่อฮอล์ที่มันย่อยไม่ได้พอมันเป็นแอลกอฮอล์ที่มันย่อยไม่ได้มันสะสมอยู่ในลำไส้เรามันจะดึงน้ำเข้ามาเต็มไปหมดเลยทำให้แบบน้ำเยอะในอุจจาระมันก็ขี้แตกได้นะครับถ้าใครกินพวกเนี้ยXylitol Sorbitol อะไรเงี้ยมันจะท้องเสียถ้าเยอะนะถ้านิดเดียวไม่เป็นไรมันไม่ท้องเสีย อ่าคุณอาเริ่มบอกว่าถ้ากังวลเรื่องของ pacemaker ให้ใช้เป็น bipolar แบบระยะสั้นๆได้แต่ไม่รู้ว่าสั้นนี่สั้นแค่ไหนนะแบบจี้ปุ๊บเอาออกเลยหรือเปล่าหอืรือว่าต้องจี้แล้วค้างม นับ1 2 3แล้วถือว่าสั้นอันนี้ไม่รู้ว่าสั้นนี่คือแค่ไหนเนาะแต่ก็ลองเดาๆเล่นดูแล้วกันนะไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไร คนไข้ทานยา Warfarin อยู่ INR 2.43ทำฟันได้ไหมครับไม่ได้เลือดออกตายเลยสนุกแน่นอนแต่ถ้าแบบขูดหินปูนอาจจะพอได้แต่ปัญหาคือถ้ามันต้องขูดลึกลงไปอะมันก็เลือดออกเยอะมากอยู่ดีมันก็กลับมานี่แบบเลือดออกท่วมปากเลยนะดังนั้นถ้าแนะนำนะก็ต้องหยุดไปก่อนไม่งั้นทำไม่ได้นะถ้าไม่อยากกลับมาโรงพยาบาลแล้วหมอทำอะไรไม่ได้นะเคยเจอคนไข้ขูดหินปูนแล้วเลือดไหลไม่หยุดอืมต้องทาไอ้เนี่ยอะเคยพิมพ์ปากทำ retainer ใช่ไหมคะพิมพ์ปากครับทำฟันอันนั้นน่ะคาทิ้งไว้ให้คนไข้เลยเพราะว่า stop ปิดยากมากก็คือคาไว้แล้วก็ส่งแพทย์ให้วิตามินเคก่อนแล้วพออืมเลือดหยุดไหลดีแพทย์ก็ notify ให้เราอะไปเอาเครื่องมือออกเพราะว่าคนไข้กินข้าวไม่ได้เออใช่เพราะมันก็ใช่ นี่แหละมันก็มีอะไรแบบพวกนี้เยอะแยะไปหมดยิ่งถ้าเจอคนไข้ Hemophilia นี่โหดร้ายมากใช่แนะนำทันตแพทย์ที่ใช้ทุนอยู่รพชที่แบบไม่มีอะไรนะ co-pack กับไอ้เนี่ยค่ะตัว Vacuum ไว้ทำ stent ให้คนไข้อะใช้ Alginate ปั๊มแล้วก็คาแล้วก็ส่งแพทย์วิธีการห้ามเลือดเวลาคนไข้ปูนหินปูนแล้วเลือดไหลไม่หยุดจากภาวะผิดปกติทางร่างกายทางระบบเนี่ยช่วยได้ส่วนหนึ่งอันนี้ดีมากเลยนะเพราะปกติคนเขาไม่ใช้กันมันก็เหมือนเป็นการ hold pressure ไว้บริเวณนั้นทำให้เลือดไม่ออกนะดีเพราะว่าที่เจอส่วนใหญ่ที่เป็นปัญหาคือ Hemophilia พวกเนี้ยเรื่องเยอะอะเพราะว่ามันมักจะมีปัญหาเรื่องฟันอยู่แล้วด้วย Hemophilia เนี่ยฟันไม่ค่อยดีเท่าไรแล้วก็เลือดออกง่ายถ้าเป็น Hemophilia สมัยก่อนยิ่งยากใหญ่เลยเพราะว่าให้อ่ามันจะมีตัวหนึ่งชื่อ Cryoprecipitate ให้เรื่อยๆแล้วมันดื้อ เกิดอืร่างกายเกิด ม inhibitor ให้ไปเท่าไรก็ไม่ได้ผล ก็เลยต้องไปให้แบบยาไฮโซแบบที่แบบโรงพยาบาลทั่วไปไม่มีแบบ Novo7 ตัวแปลกๆอย่างเงี้ยหรือให้ไอ้ยากดภูมิลด inhibitor อะไรโอ้โฮวุ่นวายไปหมดไอ้พวกนี้คือแบบเลือดออกไม่หยุดอะไม่หยุดนี่คือไม่หยุดจริงๆเคยมีคนหนึ่งโดนแผลอะไรไม่รู้ฉลับที่หัวมาอย่างเงี้ยพันหัวอยู่เป็นวันเลยมันไม่หายเลย
เลือดออกแบอืบเป็นมโจ๊กเลยอะนะครับไอ้อย่างงั้นก็ถ้าเป็น Hemophilia เนี่ยแนะนำว่าควรจะย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลใหญ่ แนะนำเลยนะเพราะว่าโรงพยาบาลเล็กไม่มีทางรักษาได้แน่นอน100%แล้วไอ้ Cryoprecipitate เนี่ยไม่ใช่ของหาง่ายมีเฉพาะโรงพยาบาลที่ใหญ่ๆเท่านั้นแล้วถ้าตัวนี้หยุดไม่ได้ก็ต้องเป็น Novoselic ซึ่งแบบต้องโน่นโรงพยาบาลระดับอ่าใหญ่ๆเชียงใหม่มอมขจุฬารามาศิริราชพระมงกุฎหรือถ้าเป็นโรงพยาบาลที่แบบเอกชนก็ระดับใหญ่เท่านั้นระดับเล็กๆเนี่ยไม่มีแน่นอนบอกเลยว่าไม่มีแล้วถ้าไม่มีทำไงทำอะไรไม่ได้ครับ คือต่อให้เลือดไปมันก็ไหลออกมาเหมือนเดิมอันนี้ก็คือตายแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องแบบรีบส่งโรงพยาบาลดังนั้นคนที่เป็น Hemophilia ใช้ชีวิตลำบากอะมันต้องย้ายไปอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลใหญ่ๆเลยอะนี่แนะนำสุดเลยอืมอ่าก่อนจัดฟันมักจะโดนถอนฟันกันทั้งนั้นอืมใช่ไหมครับน่าจะจริงนะผมใช่ว่าส่วนใหญ่ถอน premolar ฟันกรามน้อยออกเพื่อให้รูปหน้าเหมือนบางคนไม่มีช่องว่างในการจัดเคลื่อนฟันอะไรเงี้ยเราก็จะถอนฟันกรามน้อยออกเพื่อให้มันมีช่องว่างเกิดขึ้นแล้วก็ถแล้วอยฟันเข้าไปทำไมต้องเลือกฟันซี่นั้นครับเพราะว่า ในการถอนเอมันมันมีฟันกรามน้อยสองซี่ก็คือฟันกรามน้อยซี่ที่1ซี่ที่2ก็ต้องดูก่อนว่าหมอจัดฟันเขาจะถอนซี่ไหนก็ต้องให้เขาวางแผนการรักษาเพราะว่าบางซี่ก็คือเหมือนพอคำนวณแล้วช่องว่างอาจจะพอที่จะถอนซี่เดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องลองถามหมอจัดฟันดูอะค่ะแต่หรือบางคนไม่อยากถอนก็อาจจะจบเคสที่ไม่สวยเหมือนกัน อืมแล้วฟันซี่อื่นถอนไม่ได้เหรอครับต้องถอนไอ้2ซี่นั้นด้วยส่วนใหญ่จะถอนซี่นี้ซี่อื่นก็มีถอนถ้าคนไข้แบบว่าผุแล้วอามันบูรณะไม่ได้อันนั้นน่ะถอนแล้วก็เอาซี่อื่นน่ะมาเลื่อนแทนก็มีค่ะอืใช่มันต้องดูเป็นม กรณีไปอืมอันนี้ก็จริงเหมือนกันตอนนั้นผมไปตอนที่จัดฟันครั้งแรกอะหมอเขาบอกดูแล้วในช่องปากต้องถอนผมรีบบอกก่อนเลยว่าอย่าถอนเขี้ยวผมนะครับให้ถอนซี่อื่นแทนเขาก็ขำแล้วว่ามันมีเด็กแบบนี้ด้วยเหรอบอกว่าห้ามอย่าอย่าถอนเขี้ยวแต่หมอเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลปกติน่ะหมอไม่เคยถอนเขี้ยวใครอยู่แล้วเราก็ตอนนั้นก็กังวลมากไม่ต้องให้แน่ใจก่อนว่าหมอเขาไม่ถอนเขี้ยวแล้วแน่ๆคือถือกระจกไว้ตลอดเวลาให้แบบดูไว้เลยว่าหมอมันจะไม่แบบดึงไอ้ฟันเขี้ยวเราออกไปในขณะที่ถอน คือเขาบอกว่าเป็นเด็กที่จะใจกล้ามากเลยปกติถอนฟันนี่ไม่มีเด็กคนไหนกล้าดูเลยเพราะว่ามันขนาดผู้ใหญ่ยังไม่กล้าดูเลยแล้วบอกไม่ได้ครับผมต้องแน่ใจว่าหมอไม่ถอนเขี้ยวผมออกไปแน่ๆเพราะว่าเราอะเวลาเป็นเด็กเนี่ยบางทีผู้ใหญ่มาหลอกเด็กถูกเปล่าเนี่ยข้อเสียของการที่ผู้ใหญ่หลอกเด็กบอกเนี่ยดื้อเนี่ยเดี๋ยวเรียกตำรวจมาจับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ก็เหมือนกันแล้วจะรู้ได้ไงว่าหมอไม่หลอกผมเนี่ยแบบตื่นมาแล้วแบบอ้าวเขี้ยวหายไปแล้วอย่างเงี้ย4ซี่อะไรเงี้ยซวยเลยใช่ไหมครับเราก็เลยแบบ ไม่ได้ถอนไปไม่กลัวถืออย่างเงี้ยดูดูตลอดเวลาถอนก็ถอนไปอ้าปากอยู่โอเคถอนที่นี้ไม่ใช่เขี้ยวแล้วอีกข้างหนึ่งอะมันมี2ข้างเหรอใช่ไหมแล้วอีกข้างหนึ่งแน่ใจนะไม่ใช่เขี้ยวเรานะโอเคถ้าอย่างงั้นเราก็พอใจอืมอืมตอนนั้นก็เลยแล้วเป็นอะไรที่หมอเขาบอกเฮ้ยไอ้เด็กคนนี้มันประหลาดดีเหมือนกันนะมันมีการขอให้เราไม่ถอนเขี้ยวแต่โตมาเราก็แบบพอเรารู้เรื่องการแพทย์ก็เข้าใจว่าเออปกติหมอเขาไม่ถอนเขี้ยวใครออกไปอยู่แล้วแหละเราสบายใจได้ ถอนแต่ตอนนั้นมันไม่สบายใจไงครับคุณเขียวก็แบบไม่รู้มันความรู้สึกที่แบบไม่สบายใจจริงๆแล้วก็ไม่เชื่อใจผู้ใหญ่ว่ามันจะแน่ใจได้ยังไงว่าผู้ใหญ่จะไม่ถอนเขี้ยวเราออกไปอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอืนะแต่มแต่ไม่รู้ว่าคุณเพียวเคยเจอเด็กแบบนี้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเราคนเดียวยังไม่เคยเจอที่จะขออืมดูตอนถอนฟันว่าถอนซี่ไหนก็คือถ้ามันผุเนี่ยโอเคเข้าใจมันผุจัดการซี่ที่ผุมันคงไม่ไปจัดการซี่ที่มันไม่ผุอันนี้ไม่ต้องดูก็ได้นะแต่แบบเขี้ยวเราเนี้ยมันก็ไม่ได้ผุซี่อื่นก็ไม่ได้ผุมันจะไปจัดการก็มันไม่มีเหตุผลอะไรสักอย่างเนาะใช่ไหมใช่นั่นแหละมีคนถามว่าถ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยทดลองการใช้ยาปลูกฟันสำเร็จจะมีข้อน่ากังวลในการใช้งานไหมครับตอนนี้ทดลองในหมาอยู่นะอืมต้องดูระยะยาวก่อนเพราะการทดลองมันมีหลายเฟสอยู่การทดลองยาใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิดมี4เฟสอืมตอนนี้น่าจะอยู่เฟส
2หรือ3ใช่ไหมคะพี่ นี่ยังทนเราในหมาอยู่เลยครับใช่ถามว่ามีอะไรน่ากังวลไหมก็ยังตอบไม่ได้แต่ถ้าถามว่ามันมีผลดีไหมก็คิดว่ามีผลดีสำหรับคนไข้ที่มีภาวะ Odontia หรือไม่มีฟันเลยก็มีที่เราเรียนมาก็คือคนหรือว่า Hypodontia ก็คือคนไข้ที่มีฟันน้อยเกินก็จะได้ช่วยให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาปลูกฟันในกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้อืมเอ๊ะพวกนี้นี่คืออ่ามันต้องมีทูตบัตรอยู่นี่นาใช่ไหมครับถ้าไม่มีทูตบัตรมันก็ไม่งอกอะไรมาเลยกลุ่มนี้ไม่มีทุตบัตรอย่างเช่นคนไข้ที่ห่อไหล่ได้อะไรนะ Kedopenia faci อะไรนะ Kedonit อะไรนะ Dysphagia ที่สุเทพศรีใสเป็นน่ะค่ะนั้นไม่รู้เหมือนกันไม่เคยดูเลยไม่เคยไปสนอันใจว่าสุเทนั้นน่ะเขาพติดสัตว์เป็นไรนะเขามีภาวะแบบฟันน้อยเกินหรือแบบไม่มีฟันอะไรเงี้ยก็จะเหมาะกับคนไข้กลุ่มนี้มากกว่าที่เขาทำกระตุ้นแต่ต้องไปดูก่อนว่าเขาจะไปกระตุ้นในระยะไหนในอืระยะม ที่กำลังสร้างฟันอยู่หรือเปล่ายาตัวเนี้ยจะฉีดเข้าไปตอนที่เป็นทารกหรือว่าเกิดมาแล้วก็ต้องไปดูก่อนอันนี้น่าจะเป็น local มากกว่าผมว่านะน่าจะให้ตรงบริเวณที่มันมี tooth brush อยู่เพราะถ้ามันไม่ tooth brush มันไม่รู้จะงอกมาจากอะไรอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ากลไกของเขาบอกว่าปกติมันจะมียีนหรือ enzyme ตัวหนึ่งมั้งที่มันจะถูกขัดขวางการทำงานไปเมื่อเรามีฟันแท้ขึ้นมาแล้วแล้วหลังจากฟันแท้หยุดไปเนี่ยไอ้ enzyme ตัวนี้ก็ยังคงไม่ทำงานอยู่ดีการที่เขาให้ยาตัวนี้เข้าไปเพื่อให้ enzyme ตัวนี้มันทำงานได้เหมือนเดิมแต่ว่า enzyme ทำงานไม่เหมือนเดิมมันก็ต้องมีตัวต้นตอที่จะสร้างฟันขึ้นมาคือต้องมีแบบรากฐาน tooth brush มันอยู่อย่างเงี้ยถ้ามันไม่มี tooth brush ผมก็ยังงงอยู่ว่าถ้าไม่มี tooth brush แล้วมันจะสร้างขึ้นมาได้ไหมอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโดถ้าไม่ยหลักมีทุตบัตรการที่อ้างไม่ได้ไม่น่าสร้างไม่ได้เนาะดังนั้นคใช่นที่แบบเกิดมาค่ะแบบ edentulous ไม่มีฟันเลยสักซี่มันอาจจะไม่ได้ผลก็ได้เอออันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี้บอกว่าฟันคุดในภาษาญี่ปุ่นก็ตลกแต่อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่า Oyashirazu แปลว่าฟันที่ขึ้นอย่างไม่รู้จักพ่อแม่เกิดมาแบบไม่มีหัวนอนปลายเท้าน่าสงสารโอ้โฮนี่มันฟันคุดเลยเนาะอันนี้คือแบบอันนี้น่าแปลกใจมากคือฟันฟันคุดในแต่ละประเทศมันเรียกไม่เหมือนกันฟันของคนไทยเนี่ยฟันมันคุดอยู่มันก็เรียกตามฟันมันซ่อนอยู่ข้างในมันไม่งอกขึ้นมาฟันคุดเนี่ยเข้าใจได้ญี่ปุ่นนี่ฟันไม่มีหัวนอนปลายเท้าดูแบบดูแย่เลยเนาะ เออดูดูไอ้นี่ดูแย่เลยอะถ้าเป็นของฝรั่งWisdom Tooth ยังแบบฟันทรงภูมิอันนี้ยิ่งรู้เท่สุดคือสรุปว่าถ้าถ้าจะคุยเรื่องของฟันคุดอะมาคุยกับฝรั่งเราจะได้แบบมีภูมิสูงถ้าไปอยู่กับญี่ปุ่นก็จะโดนเหยียบไปอยู่กับดินเลยนะครับเพราะว่าคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าคนไทยก็เป็นกลางๆนะดังนั้นไม่รู้ว่ามีฟันคุดประเทศอื่นที่เรียกอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับนะถ้าใครรู้ก็พิมพ์มาหน่อยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันฟันคุดฟิลิปปินส์ภาษา Tagalog นี่เขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ ฟันภาษาจีนอะไรเงี้ยฟันคุดภาษาจีนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอืมอันนี้ถามว่าถ้าเป็นน้ำยาบ้วนปากยอดนิยมเช่น Listerine หรือยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ถ้าใช้บ่อยๆนานๆเนี่ยมันจะทำให้เนื้อฟันมันสึกก่อนได้หรือเปล่าได้ไหมครับไม่ได้ค่ะใช่ก็ไม่ได้แนะนำใช่ก็ใช้ต่อได้ถ้าคนไข้ไม่รู้สึกว่าแสบช่องปากอย่างบางยี่ห้อเคยไปลองตามงานประชุมก็รู้สึกว่ามันแสบก็จะแบบไม่ใช้แล้วก็บอกเขาว่าแสบไม่ใช่ใช่อย่างงี้ค่ะเออก็บอกว่าเขาจะมีแบบประเมินมาถามเวลาไปงานประชุมวิชาการทันตแพทย์สมาคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาก็จะให้ลองแบบทันตแพทย์ไปเข้าบูธเพื่อเอาของแล้วก็ลองใช้ดู เอ๊ะแล้วอย่างงี้ถ้าสมมุติว่าไปงานทันตแพทย์เนี่ยมันมีคนที่ไม่ใช่ทันตแพทย์ไปไหมครับมีค่ะเขาก็จะแบ่งเขาไปทำอะไรครับ น่าจะไปดูของเหมือนกันมาขายอ๋อคือถ้าเกิดเป็นคนมาขายของเป็นผู้จัดบูธเนี่ยเราเข้าใจได้แต่มันมีคนที่แบบไปงานเพื่อร่วมงานแต่ไม่ใช่ทันตแพทย์ไหมครับเหมือนน่าจะมีนะคะเพราะว่าเขามีบัตร Visitor ที่เป็นทันตแพทย์กับไม่ใช่ทันตแพทย์เหมือนกันอาดีเหมือนกันเพราะว่าบางทีผมก็อยากจะไปงานที่ไม่ใช่ของตัวเองเหมือนกันอยากไปดูเขาทำอะไรกัน คือปกติเราก็ไปลองแต่งานโรคปอดเรื่องปลูกถ่ายปอดปลูกถ่ายอวัยวะต่างๆอย่างเงี้ยซึ่งมันเบื่อแล้วอะก็ของเดิมๆอะคือแบบผ่านไปตั้งนานผมก็คิดว่าไปแล้วจะมีความรู้อะไรใหม่ขึ้นมาก็ไม่เห็นจะมาใหม่อะไรขนาดนั้นเราก็รู้อยู่แล้ว
คือไปถึงก็อย่างดีก็ไปกินขนมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวเสียส่วนใหญ่ก็เลยกะว่าเราไปโรคอื่นดีกว่าโรคทางเดินอาหารโรคภูมิแพ้ต่อมไร้ท่อเดี๋ยวลองไปงานหมอฟันดูดีกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยน่าจะมีของกินที่อร่อยกว่านั้นแล้วก็ดีต่อสุขภาพช่องปากด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่ก็เบรกตามปกติขนม ตามปกติเหรอเออ ใช่อันนี้เป็นไหมถ้าใครไม่เคยไปงานประชุมพวกเนี้ยนะครับเขาจะไปเอาของฟรีกันนี่คืองานหลักเลยนะมันก็ไปเอาทันตแพของฟรีกัน ทย์ก็จะได้ยาสีฟันใช่แปรงสียาฟันฟรีสีฟันแปรงสีฟันปากกาอะไรเงี้ยแต่งานที่ดีที่สุดเนี่ยคืองานของหมอผิวหนังอืมอืมเขาได้อะไรมันฟรีอะคะเขาจะได้พวกผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่มันราคาแพงๆฟรีอย่างเยอะเลยอย่าง Galderma อะไรเงี้ยที่มันมีทุกอย่างที่แบบคนเราใช้กันนะครับก็แจกแบบเยอะอะ อืม Eucerin อะไรพวกผลิตภัณฑ์ที่แบบที่ใช้อย่างเงี้ยนะ La Roche-Posay ที่ตัวแพงๆอะไรเงี้ยเขาก็มาแจกกัน แจกไม่ใช่น้อยๆนะแจกเป็นกระบุงเลยเอาไปเท่าไรก็เอาไปเลยอะไรเงี้ยเพราะอย่างตอนอ๋นั้นที่อผมเป็นนิสิตแพทย์อะเขามีมาจัดงานที่จุฬาเอ่อเรายังไม่ใช่หมอเลยนะเราเป็นนิสิตแพทย์เราก็เดินไปยังได้มาเป็นถุงเลยถุงแบบถุงใหญ่ด้วยนะเอากลับไปใช้ไม่หมดด้วยเหลืออยู่เลยอะไรเงี้ยคืออืจะรู้เลยว่าแบบมเอ่อถ้าถ้าเราไปงานประชุมของหมอผิวหนังอะถ้าได้ยาที่พวกครีมที่มันทาหน้ามาแล้วคุณแบบได้มาเยอะใช่ไหมคุณเอามาทาตัวได้ทั้งตัวเลยนะ ไม่ต้องกลัวเปลืองเลยเพราะมันฟรีใช่ไหมครับฟรีแล้วเอาเท่าไรก็ได้คุณก็เอามาทาตัวทาเท้าทาหมดทุกอย่างไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเวลาอะไรเลยดีดีหมดทุกอย่างถ้าใครอยากลองไปก็ได้นะครับน่าจะสนุกดีอืมตอนนี้ก็น่าจะที่เหลือมันก็เป็นคำถามเล็กๆน้อยๆน่าจะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษแล้วเป็นไงคุณเพียวเหนื่อยหรือยัง2ชั่วโมงหรือจะไปตีแบดต่อไม่ตีแล้วค่ะเขาเลิกกันแล้วอ้าวเหรอแล้วเราจะไปเปิดคอร์ตแบดตีเองคนเดียวไม่ได้เหรอ ไม่ควรจะตีกับใครแบดมันต้องมีคนเล่นด้วยค่ะอ๋อเด็กๆผมก็ยังเคยนะตีแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาระหว่าง2ข้างเคยเล่นไหมครับมีแค่น็อกใส่กำแพงอ้าวเหรอใช่เหมือนอือตีสควอต นี่แสดงว่าเป็นเด็กที่ไม่ค่อยซนเลยผมอะสมัยก่อนตีแบดแบบเคยตีคนเดียวก็พอตีให้มันสูงๆแล้วเราก็วิ่งลอดใต้เน็ตไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็ไปตีแล้วก็ทำอย่างเงี้ยวนไปวนมาตีอยู่คนเดียวเออหรือบางทีลอดใต้เน็ตไม่ทันก็ไปวิ่งอ้อมๆอะไรเงี้ยก็ตีแต่ต้องตีให้มันสูงๆถ้าตีเตี้ยๆมันไม่ได้มันวิ่งมันจะไปไม่ทัน ตกเร็วอาใช่เราก็ซนนะชอบเล่นของแบบนี้อืมถ้าเหนื่อยแล้วถ้างั้นเราก็ไปกินกาแฟไหมจะได้อยู่ต่อไปจนถึงเช้าเลยมันอาจจะไม่ดีอาจจะทำให้ฟันมันเปลี่ยนสีก็ได้นะหมอฟันนี่กินกาแฟไหมครับกินกินค่ะกินเยกินอะด้วยกินเยอะด้วยเราต้องบ้วนปากหลังจากกินเสร็จไหมครับไม่ก็ใช้เหมือนคนปกติทั่วไปอืมตอนเรียนปโทอะกิน3-4แก้วเลยถ้าเรียนปอเอกสงสัยจะแบบ10แก้วเลยเนาะหนักกว่าเดิมใช่ค่ะ อืมใช่เลยนะครับก็มีแต่อย่างอื่นฮะมีคนบอกว่า เยอรมันก็เรียกว่าฟันแห่งภูมิปัญญาอย่างงี้ก็เหมือนกับอเมริกาเนาะแต่ผมอ่านไม่ออกนะว่าอ่านว่าอะไรฮะ Weisheitszähne ต้องทำแบบเสียงแบบ Hitler Weisheitszähne นะเพราะผมมีอาจารย์คนหนึ่งเขาเป็นคนเยอรมันแต่ว่าเขาโตที่อเมริกาเขาก็จะมีสำเนียงเยอรมันติดพ่อแม่เขามาอยู่ก็ตลกดีเหมือนกันเวลาคุยกับเขาอา โอเคน่าจะหมดทุกอย่างที่อยากจะคุยแล้ว มีอะไรที่คุณเพียวอยากจะเสริมให้คนฟังหลายๆคนรู้ไหมครับการดูแลสุขภาพช่องปากเริ่มได้ที่ตัวคุณค่ะแค่แปรงฟันวันละ2 ครั้งเช้ากับก่อนนอนแล้วก็เป็นการดูแลที่ถูกที่สุดดีกว่าไปเสียตังค์อุดฟันหรือว่ารักษารากหรือถอนฟันทำฟันปลอมเงี้ยการเริ่มต้นอยู่ที่การป้องกันสำคัญที่สุดแล้วก็หาทันแพทย์อย่างน้อย6เดือนครั้งก็ดีค่ะอันนี้คือจะเป็นคำตอบตำแหน่งนางสาวไทยหรือเปล่าครับเวลาที่เราได้ตำแหน่งไปแล้วเราต้องไปดูแลชุมชนเราก็ต้องโบกไม้โบกมืออย่างงี้ใช่ไหมคำตอบสำเร็จรูปแบบนี้แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงนั่นแหละนะครับที่เราต้องทำใช่นะครับดูแลสุขภาพช่องปากตัวเองอย่าให้มันมีปัญหาจะดีกว่านะครับ
ใช่โอเคราก็คาถูกที่สุด ของผมไม่มีอะไรฝากครับมันก็เจอกันทุกวันอยู่แล้ว เดี๋ยวไว้อยากรู้อะไรก็ไว้ค่อยเราเอามาพูดกันนะอืมโอเคงั้นวันนี้ก็เท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะคุณเพียวจะได้ไปนอนพักผ่อนถ้าไม่นอนก็เดี๋ยวกินกาแฟแล้วก็ค่อยมาต่อก็ได้นะครับ เออ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเท่านี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาร่วมคุยเลยนะครับก็ได้ความรู้ความสนุกเกี่ยวข้องกับเรื่องของฟันพอสมควรเลยเดี๋ยวถ้าคราวหน้ามีใครถามอีกเนี่ยก็ให้คุณเพียวมาตอบนะถ้าเรื่องฟันเนี่ยก็ในเนี้ยเวลาที่ผมไลฟ์ใครถามอะไรมาก็จะมีคุณเพียวมาตอบให้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวคราวหน้าก็เจอกันใหม่แล้วครับสวัสดีนะคได้รับค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย